พระสมุอำนวยศิลศิลสังวโรท่านจะได้ขึ้นมาแทนพระพรชัยวิมโรซึ่งพระอาจารย์พรชัยวิมโรนั้นเดิมทีเป็นจะต้องได้เทศกันอันนี้ส่งผังวัติแต่พระพรชัยจะได้ไปเทศชักฉัตรแทนครับอันนี้เป็นการที่ได้เปลี่ยนแปลงปัจจุบันทันด่วนนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังต้องรอความพร้อมจากท่านเจ้าคุณเดี๋ยวเพิ่นจะได้เข้ามาดำเนินพิธีการถ้าจะได้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับบุญรักษาเราจะทำพิธีจุดประทีปบูชาเนาะแล้วก็องค์เทศคือท่านอาจารย์พระท่านสมุอำนวยศิลป์จะเป็นผู้แสดงธรรมอานิสงส์จุดพางประทีปนะอานิสงส์การจุดประทีปบูชาขณะที่พระท่านเทศเราก็จุดประทีปกันนะวันนี้ตอนนี้เราเป็นเวลาที่สมควรแล้วนะเราจะทำพิธีเทศและจุดประทีปบูชานะขอเอาเทียนทัชนวนมาหน่อยเทียนชนวนมาจุดตีหน้าองค์พระประธานนะเราจะบูชาดอกบัวรอยพระบาทนะเราจะเอาเอาน้ำใส่บนรอยพระบาท
400นะแล้วก็ใครมีดอกบัวก็เด็ดดอกบัวลอยบูชา เอาดอกบัวบอกบัวจริงนะบูชา100 พระบาทขอเชิญสาธุชนทุกท่านได้เข้ามาในพระวิหารแก้ว ตอนนี้องค์เพชรจะได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์แก้วองค์เทศที่จะได้ขึ้นมานี้ก็คือพระสมุหะอำนวยศีลศิลสังวโร พระวิปัสสนาจารย์ จะได้ขึ้นมาในกันอานิสงส์ผังปฏิบซึ่งมีรายชื่อรายนามมีรายชื่อรายนามที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ สมณสัทธาพระภวินฐานิสโร 1,000 บาท พันเอกหญิง แพทย์หญิง นิพาพันธ์ธรรมเดชศักดิ์ 1,000 บาทพลตรีอภินันท์ด็อกเตอร์ชดาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้ง 1,000 บาทขุนแพแก้วกิติยานุกุล 1,000 บาทพลเอกธารินทร์และคุณบงกฎวรรณสุตพหะ 1,000 บาทครับ
ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้เข้านอบน้อมจุดเทียนทรงธรรมณบัดนี้ครับ ที่กระผมอ่านไปตะกี้ท่านอยู่ก่อครับอืม มาไม่ถึงเลยว่า ก็ ไม่ไปแดงเลย เอาตัวแทนได้ครับ เชิญครับ ต่อไปขอเชิญทุกท่านได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนากับผมจะได้อาราธนาธรรมเจ้าหน้าที่ตีเด้งครับ โอมมาเลยต้นอกแห่นภาพต้องเต้นกระดานตองทำอันใดกวงทาลาดทางลองเป็นกองแห่งนักพาเจ้าขอนิมนต์ท่านพระอาจารย์เจ้าจงเมตตาเตสนาธรรมบอดใจว่าผู้ข้ามอนน้อยมอนนาน้อยแกล้งขนาบครับจำขอท่านพระอาจารย์จงเมตตาเตสนาธรรมผู้ข้าศรัทธาตั้งหลายตั้งยิ่งและใจได้เงียงฟังสาธุสาธุธัมมังอนุกัมปิมังปัจฉาอาราธนัง
ค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพร้อมทั้งพระสัทธรรมและพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายขอกราบถวายความเคารพแด่ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระภาวนาธรรมภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยความเคารพเจ้าวัดลำเปิงตะโปธารามเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่2ตลอดถึงพระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีโยคีพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้เรานำภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาพื้นเมืองเหนือเรื่องอานิสงส์แห่งประทีปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเป็นลำดับต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะทะโขภะคะวะสมาธิวัคคะตังสัพพัญญุตตัญญาโนหุตตุโลกะนุขะหัตตัวโลกังสะเทวกังปะวะรังสมะนาวังทะเปสีอาทาโขในการะเมื่อนั้นภักกาวาอันว่าพระพุทธแห่งเจ้าแห่งเราก็ได้ถึงยังสัพพัญญูตัญญาณเป็นครูแล้วเพื่อว่าจักอนุขะหะแก่คนและสัตตโลกหญิงใจทั้งหลายกับตั้งเตวาโลกพระพุทธเจ้าก็อยู่ในเมืองสาวัตถีเสียง7 ปีพระก็กะตามยมกะปาฏิหาริย์แทบเก่าไม้ม่วงอันมีจิ๋มไก่ประตูเวียงสาวัตถีพระก็เปล่งออกรัศมี6 ประการดูรุ่งเรืองงามใสสะอาดโดยเตชะอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าพระก็แผ่ไปทาราบถึงอากาศกลางแหวตัวหมื่นโลกจักรวาลตั้งมวลถ้าลาบต่อเต้าถึงพรหมโลกก็มีเมื่อนั่นแลนะส่วนอันว่าเทวดาตั้งหลายและคนตั้งหลายก็หูฤทธิแห่งพระพุทธเจ้าอันมากะตำยมกะปาฏิหาริย์ดังอันเขาก็ปากันสักการะบูชาไว้นบคบยังพระพุทธเจ้าแล้วเป่าแล้วก็ปากันมานั่งฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าตั้งจัด7 กัมปีมีอภิธรรมมาสังคีนีเป็นต้นก็มีแลเทวมนุษย์สานางส่วนอันว่าคนและเทวดาตั้งหลายล่างพ่องก็ได้ถึงโสตาล่างพ่องก็ได้ถึงสักกิตากาล่างพ่องก็ได้ถึงยังอรหันตาตามบุญสมปานแห่งเขาก็มีในกาละเมื่อนั้นแลภักกาวาอันว่าพระพุทธเจ้าการสำแดงยังมายากะมากะปาฏิหาริย์แก่คนและเทวดาตั้งหลายแล้วก็เสด็จลีลาขึ้นไป3 บาทย่างตีนก็เสด็จไปถึงเมืองตาวติงสาสวรรค์เทวโลกก็มีบัดเดียวนั่นแลยามนั่นอันว่าฝูงหมูเทวดาตั้งมวลอันอยู่ในหมื่นโลกจักรวาลธาตุจักรวาลตั้งมวลก็ปากันขึ้นไปพระสุมจุมนุมพร้อมกันแล้วส่วนอันว่าพระพุทธเจ้าก็เสด็จอยู่แตบ9 ไม้สปริกชัดตัด2 ตัด2 นางสรีมหามายาเตวิตนอินตาเป็นตนอันเป็นแม่แล้วพระพุทธเจ้าก็นั่งอยู่เทศนายังอภิธรรมสังคีนี
เจ็ดกัมปีเตเตแก่เทวบุตรและเทวดาตั้งหลายอันมีเทวดาตนหนึ่งชื่อว่าสริมหามายาเทวีเป็นเก้าเป็นประธานนับนับพระมันได้แสนโกฏตนก็มีวันนั่นแลนะตัทธาอันว่าสัพปัญญูพระพุทธเจ้าก็สำแดงอภิธรรมมา7 กัมปีแล้วลุกจากที่นั่นแล้วก็สั่งอำลายังพระยาอินตาปฏิทิราชตนเป็นใหญ่แก่เทวดาตั้งหลายว่าดังนี้อันว่าเราก็จักไปสู่จุมปูหลุมตายปุ่นก่อนแลสักโกสาธุพันเตติสัมปติชาติอัฏฐะในกาลยามนั้นส่วนอันว่าพระยาอินตาก็ไว้สาวะพันเตภักกวาคาแด่พระพุทธเจ้าสาธุดีนักแลว่าอันแล้วพระยาอินตาก็บังคับยังวิสุกรรมเตวบุตรว่าดูราวิสุกรรมเตวบุตรตวังอันว่าตันจงทะแหลงกายฮือเป็นคันบันดาคันได้ฮือแก่พระพุทธเจ้าตนจักเสด็จลงไปสู่จุมโปเมืองมนุษย์รีบเปิ้นแด่เตออว่าอันส่วนอันว่าวิสุกรรมเตวบุตรก็ทะแหลงกายบันได3 อันขันหัวคันใดตั้ง3นั่นก็กายยังเขาสิเนรุราชแล้วก็ไว้ยังตีนคันใดลงไปสู่เมืองสังกัสสะนครก็มีแลนะโสปาโนมาโสปาอันว่าคันใด3 อันริสนานำผุงใดอันจาเอกังโสปานังคันใดอันหนึ่งแล้วด้วยแก้ว7 กำจำพวกไว้ตำกลางอันหนึ่งแล้วด้วยคำไว้ข้างกำขวาอันหนึ่งแล้วด้วยเงินไว้ข้างกำซ้ายแลสัทธาอันว่าสัพพัญญูเจ้าก็เสด็จลงมาจากตาวิตาวติงสาสวรรค์เทวโลกโดยคันใดแก้ว7 กำจำพวกนั่นแลอันว่าหมู่พราหมณ์ตั้งหลายก็มากางกันยังชัดลางพ่องก็มาถือยังจ่อและตุงน้ำมาก่อนหน้าและ2 ทาลาบข้างต่างแห่งพระพุทธเจ้าแลส่วนว่าเทวดาตั้งหลายลางพ่องตบมือและดิดปินคำนำก่อนหน้าส่วนพระยาอินตาเจ้าฟ้าพร้อมกับตั้งหมู่เทวตักกัดเปตวกัญญาตั้งหลายก็ลงมาเป็นปริวารลางพ่องก็ถือเอาบาตรลางพ่องก็เป่าหอยสังเสพทรงเสพปูจาพระพุทธเจ้าปากันลงมาด้วยเครื่องปูจาพระพุทธเจ้าโดยสิ่งมีต้นว่าเขาตอกดอกไม้ลำเตียนต่างหลายก็ลงมาโดยคันใดเงินก็มีแลส่วนคันใดคำนั่นก็มีแลอันว่ากุมพันกันทับปะยักษ์ตั้งหลายมีเขียวอันแดงนุ่งผ้าอันเหลืองเขาก็มาถือเอายังอันว่าพระพุทธเจ้าก็เสด็จยืนอยู่ในระแวกหนทางยามนั่นพระอาทิตย์พระจันทร์ก็มาไวและปูจาพระพุทธเจ้าด้วยใจจมจื่นยินดีก็มีแลพระพุทธเจ้าก็เสด็จลงมาสู่เมืองสังกัสสะนครแล้วเขาก็เอากันมาตอนรับไว้นบคบยำพระพุทธเจ้าแล้วก็สักการะปูจาด้วยข้าวตอกดอกไม้แล้วก็ปากันนั่งแวดล้อมเฝ้าอมเป็นปริวารมีพระหมานว่าได้3 โยชนะก็มีวันนั่นแลพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปโดยลำดับหนต่างก็รอดไปถึงเมืองสาวัตถีส่วนอันว่าพญาสรีสุทโธธนะตนปอ
อันอยู่สาเวยเมืองสาวัตถีนันหันพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงเมืองดังอันแล้วพระยาตนป่อก็ไปตอนไปรับแล้วก็ปูจาโดยอันคบยบยำก็มีแลอาทะในกาละเมื่อนั้นในเมื่อเดือนยี่เปงมาถึงดังอันยังมีเตวบุตรตนหนึ่งชื่อว่าสุริยาเตวบุตรพร้อมกับโดยปริวารแห่งตนใดปั้นหนึ่งเป็นธาราก็มีใจมักให้ตามพระที่ปูจาพระพุทธเจ้าดังอันเตวบุตรตนนั้นก็เนรมิตตนเฮอเป็นนกตัวหนึ่งแล้วก็กีบเอาอย่างพระติบโดยตีนตั้งสองแล้วก็กาบปฏิบโดยซักก่อยปากอันงามเป็นดังแก้วเววาจิระเปกแล้วก็กะทำปีกทั้งสองเป็นดังแก้วพระลิกะแล้วแก้วก็บินไปสู่อากาศกลางหาวกับโดยปริวารใดปั้นหนึ่งบินปัทขีณแวดพระพุทธเจ้าสามรอบแล้วก็แผ่ไปยังเมืองสังกัสสะนครตั้งมวลแล้วก็แผ่ไปในจมพูทวีปตั้งมวลด้วยรัศมีแห่งปฏิบนั่นก็มิแลมหาจารย์นยามนั่นคนต่างหลายอันมากนักเขาก็ได้หันเป็นอัศจรรย์ยิ่งนัก เหตุว่าบอกเคยหันมาแต่ก่อนเขาก็มีใจจมชื่นยินดีสราบอาบเต็มตนตั้งมวลเขาจึงเอามาไหวสาถามพระพุทธเจ้ายามนั้นพระพุทธเจ้าจึงเทศนาธรรมเพื่อเฮือเป็นบันดลบันดาลใจเฮือได้เลื่อมใสศรัทธายินดีแก่คนและเทวดาทั้งหลายพระจึงสำแดงยังภาละอานิสงส์อันใดตามปฏิบว่าดังนี้โยจะปิติปะปูจังกัตถัวสีระตยะอภิโรวาสัตตาโหติตัสสะนิยามะโนดังนิโยปุกขะโลอันว่าปุกขะละหญิงใจฝูงใดได้ตามพระที่ปูจาพระพุทธเจ้าและเจติยะไมสริมหาโพธิ์ในกาละเมื่อเดือนยี่เปงเป็นต้นปุกขะละผู้ใดได้ปูจายังพระจาพระแก้วเจ้าสามประการดังอันโสปุกขะโลอันว่าปุกขะละผู้นั้นเกิดมาในภาวะอันใดเตียนย่อมมีลูกโสมนมพันวันนะอันงามเป็นตีรักแก่คนและเทวดาตั้งหลายทุกเมื่อแล ผู้กาละผู้ใดได้ตามนำมันงาอันบริสุทธิ์อันใสบริสุทธิ์หาเฝ้าและหามาระมนทินบ่อใดดังอันผู้กาละผู้นั้นเตียนย่อมเตียวตัวเตียวไปมาในเมืองฝ่าและเมืองคนเตียนย่อมเกิดในข้ากุลอันดีบริสุทธิ์มีเนื้อตนอันเล่างามประดุจนางงามประดังประดุจนางประภาวะดีนั่นแลโอการะผู้ใดได้ตามนำมันไขงัวไขควายดังอันปุกาละผู้นั้นเกิดมาในเมืองคนภาวะจัดใดก็จักใดเกิดเป็นพรานผู้ประเสริฐและผู้ใดได้ตามนำมันหมากเป้าก็จักใดเกิดเป็นฤาษีประเสริฐผู้ใดได้ตามนำมันแห่งลูกไม้ต่างหลายต่างๆก็จักได้เป็นพญาในประเทศสรัตตังมุ่นแลปุกาละหญิงชายต่างหลายฝูงใดได้ตามพระที่ปูจาแก้วตั้งสามประการมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นประธานดังอันเตียนย่อมประกอบไปด้วยองค์กะเนื้อตนงามล้วนหล่นพลจุพักการก็มีประกอบไปด้วยกำลังเตจะอานุภาพมากนักก็มีแล
โยปุกกาโลอันว่าหญิงใจฝูงใดได้เอาผ้าตีดมาตั้งเรียงกัน แล้วใส่นำมันตามปูจาดังอันหญิงใจฝูงนั่นก็จักมีบริโภค เข้าของสมบัติอันมากหนักอันเกิดมาจากใดเตียนย่อมมีจักมีภาชนะถวยคำใดปันใบ อันนี้ก็โดยอานิสงส์อันใดเอาผ้าตีบตั้งมาตั้งยายใส่นำมันตามปูจาพระยายพระแก้วเจ้าสามประการนั่นแลหญิงใจฝูงใดฟันสีสายตีนกาจิตามปูจาดังอันกันว่าเกิดมาจากใดก็ดีเตียนย่อมมีจักเขาจักมีค่าคนงัวควายจ้างมามากนักเกิดมาในจากใดก็บ่ตกบ่ไทยบ่จ้าคนแก่คนและเตวดาตั้งหลายสักคาบเลยนะ ปุคละผู้ใดตามพาติบฮือเป็นเปียวลุ่งเรืองสองแจงไปทั่วทิศะต่างมวลดังอันปุคละผู้นั้นจักมีเตจะอานุภาพมากนักจักประกอบโดยรัศมีรังสีพับไปต่างมวลเตียนย่อมเป็นตีหักแก่คนและเทวดาต่างหลายทุกเมื่อแลหญิงใจฝูงใดแป่งโกมไฟไปตามปูจาพระพุทธเจ้าเป็นตนปุคละผู้นั้นเตียนย่อมมีห้องต้องตีนอนอันพระเสริฐและปั๊มเปงเต็มไปด้วยหมู่นางฟ้าต่างหลายมากนักแลปุคละผู้ใดฟันเจือกโกงไฟจักขึ้นตามปูจาแก้วตั้งสามดังอันการจูตีตายจากเมืองคนกอดเตียนย่อมไปเกิดเมืองฟ้ามีภาษาทอันด้วยแก้วคันบันไดภาษาทตั้งมวลก็ด้วยอานิสงส์แห่งตนได้แป่งโกมไฟปูจานั่นแลโยปุกกะโลอันว่าปุกกะละผู้ใดได้แป่งเสาโกมไฟดังอันว่าปุคละผู้นั้นก็จักมีพยาปัญญาลวกแซวแหลมคมก็มีเตจะอานุภาพมักนักเสมอดังพยาจักรวัติราชตนผาผลผาบตาวีบตั้งสีมีตาวีบน้อยใดสองปันตาวีบก็มีและปุคละหญิงใจผู้ใดได้ตามพระติปูจาพระพุทธเจ้าดวงหนึ่งสองดวงสามดวงสี่ดวงห้าดวงด้วยศรัทธาแห่งตนอันแสวงหาใดก็ดีหญิงใจผู้นั้นก็จักเป็นตีหักตีหมแก่เทวดาตั้งหลายตุกเมื่ออันนี้เป็นภาละอานิสงส์แห่งปุคละผู้ใดตามพระที่ปูจาพระแก้วเจ้าตั้งสามภาคการนั่นแลเตียนเยี่ยมเตียนย่ำตัวเตียวไปมาในวัฏสงสารในเมืองฟ้าและเมืองคนก็จักประกอบไปด้วยรูปสมโนมพันอันงามมีหูมีตาก็แจ้งใสดังน้ำมันงาอันหาภาละมนทินบ่ได้แม้นว่าในจันฟ้าก็จักได้เกิดเป็นเทวบุตรเทวดาประกอบไปโดยตาทิพย์ทุกเมื่อนั่นแลอันนี้ก็โดยภาละอานิสงส์อันใดตามปฏิปูจาพระแก้วเจ้าตั้งสามประการก็มีแลนาปุคละหญิงใจฝูงใดมีตนว่าพ่อแม่ก็ดีญาติกาปงสาปีน้องก็ดีได้ตามปฏิตินกาปูจาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระและพระสังฆเจ้าดังอันแม้นว่าจักผาธานาเป็นพ่อพระเจ้าแม่พระเจ้าและอาราหันตาปัจเจกโพธิญาณและอักกาสาวกะเจ้าตั้งหลายฝูงนั้นก็หากจักได้ถึงเหตุภาละบุญอันใดตามปฏิตินกาปูจานั่นแลปุคละผู้ใดได้ตามปฏิไว้เหนือจอมดอยในธรรมในดอยและหินผาเหนือเป็ดก็ว่าแต่งดอย
ไม่ปูจาก็ดีก็จักปนจากทุกข์ในสงสารกันว่าเกิดมาก็มีรูปโสมนมพานวันนะอันงาม มีหูก็แจ้งใสอันนี้ก็ได้ด้วยอานิสงส์ภาละบุญอันตนได้ตามปฏิบปูจาพระพุทธเจ้าก็มิแลปุกาละผู้ใดจิบอกไฟดอกจิบอกไฟเตียนปูจาพระแก้วเจ้าตั้งสามพระการดังอันปุกาละผู้นั้นก็จักมีเตจาอานุภาพฤทธิแก่กาอันจักข่มแป้ยังสัตถูตังมวลและจักยังลูกกายอันงามหมักนักบ่อยากจะแลนาอันว่าพระพุทธเจ้าตนชื่อว่ามังกาละอันเตสนาอานิสงส์อันใดตามปฏิปุจจาเตติยะไม้สริมหาโพธิ์และในกาละเมื่อก่อนวันนั้นก็ได้ถึงยังสมบัติสมปัญญูอันตนหนึ่งแล้วและก็ด้วยอานิสงส์นิสันตะภาละบุญแห่งตนอันใดภาละอันใดตามปฏิปุจจาเจดีย์พระธาตุในกาละเมื่อนั่นก็มิแลนาเตสนาวาสเนปะหูโสตาปฏิภาลาตินิในเมื่อแล้วธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าอันนี้ส่วนปัญญสัตว์ต่างหลายมากนักลังพ่องก็ได้โสตาปฏิภาละตามบุญสมปานแห่งตนอันใดกาตาที่การมาแต่ก่อนก็มีวันนั่นแลปฏิโปอานิสังโสนิธิโตขิยาอันเตสนาอานิสงส์อันใดตามปฏิปูจาก็บังคมสมเด็จเสด็จทันธรรมยังสาธุการังกโรมาเสสาธุสาธุสาธุก็ผมจะได้อ่านรายชื่อรายนามสมณศรัทธาและมูลศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพอานิสงส์พังปฏิบสมณศรัทธาพระภวินฐานิสโร 1,000 บาทพันเอกหญิงแพทย์หญิงนิพาพรนิพาพันธ์ธรรมเดชศักดิ์ 1,000 บาทพลตรีอภินันท์ด็อกเตอร์ชดาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้ง 1,000 บาทคุณแพรกิติยานุกูล 1,000 บาทพลเอกทารินและคุณบงกฎสุวรรณสุตพหะ 1,000 บาทขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพที่ได้อยู่ในสถานที่นี้ได้เข้านอบน้อมประเคนกันเทศแด่องค์เทศณบัดนี้ครับสาธุครับเรียนเชิญครับก็คุณแพรก็มาเลยครับเชิญครับผมหลายท่านก็ได้ครับสาธุน้ำยาใจกรดน้ำอุทิศบุญกุศลนะยะถาวาริวาปุราปาริปุเรนติสากะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถาอายัญจะโคทักินนาทินนาสังคมิสุปฏิทิตาทีฆะรัตตังหิตายะทะทานาโสอุปกปติโสยติตโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานาปูชาจักตาอุนราราปรัญจะปิโกนมนุปตินังโตเมหิ
ปุญญังปสตังอนาปกันติสปีติโยวิวัชชันตุสภะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสะริจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวทันติอายุวโนสุขังพลังชยสิทธิตานังลาพังโสทิภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธีจะยสวาสัตวสาจะโยจะชิวสิทธิปวันโตเตอโรคยาปารมาราภาสันตุถีปรมังทนังวิสาสาปารมายาตินิปปานังอะระมังสุขัง หันธรรมยังสาธุการังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุครับขอบคุณท่านเจ้าภาพเป็นอย่างสูงครับขอเชิญกลับไปนั่งณที่รับรองเดิมครับ เป็นโอกาสที่ดีที่พวกเราได้มากระทำกิจกรรมจุดประทีปบูชาพระบรมธาตุเจ้าวัดลำเพิงราชวรารามแห่งนี้ก็มีการจุดประทีปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเราช่วยกันใจเอาประทีปในจุดดินรอบวิหารเราด้วยเนาะหรือว่าจุดรอบสาราบาทตัวขยายไปด้วยนะไปเจอว่าจุดในบนรอบท่าเจดีย์อย่างเดียวไว้ก่อกล่องนั่นน่ะมันบ่กระจายอ่ะจุดทั้งรอบพระธาตุเจดีย์รู้จุดรอบวิหารสาราบาทตัวมันจะเอาไปกองกอข้างวิหารเจดีย์อย่างเดียวพอให้เราได้จุดเพื่อบูชาในประวัติของพระพุทธเจ้าชื่อว่ามังกรพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าชื่อว่ามงคลพระพุทธเจ้ามังกรพุทธเจ้าพระองค์นั้นสมัยที่พระองค์ได้บำเพ็ญบารมีธรรมอยู่พระโพธิสัตว์มังกรพุทธนั่นแหละได้ทำการบูชาพระมหาธาตุเจดีย์ของพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนด้วยการเอาน้ำมันราดดวงท่วมหัวในเสื้อผ้าอาภรณ์ของตัวเองแล้วก็เอาไฟจุดแล้วก็มีความปีติอิ่มใจอย่างยิ่งเดินรอบพระบรมธาตุเจดีย์ของพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนนั้นด้วยความปีติยินดีนั่นแหละแม้แต่เสื้อผ้าเส้นขนยังบ่ไหม้เลยความหนักของบุญบารมีปิติธรรมนั้นเมื่อพระองค์นั้นได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระสัพพนรังสีของพระองค์นั้นแผ่ซ่านไปทั่วพระวรกายทั้งกลางวันและกลางคืนเห็นว่าพระรังสีของพระองค์นั้นกลบแสงจันทร์แสงอาทิตย์ได้แม้แต่นกหนูเข้าหลวงเข้าหลังก็เข้าไปตามวาระทางสัญชาตญาณของวัวควายนกหนูแต่บ่ได้เข้าไปเพราะว่าตะวันตกดินเพราะว่ารัศมีของพระพุทธเจ้านั้นแผ่ซ่านขอบไปถึงกระแสของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ได้บ่ฮู้กลางวันกลางคืนมันเหมือนกับอานุภาพนี่มันยิ่งใหญ่เพราะอำนาจของที่พระองค์ได้อุทิศชีวิตทั้งหมดนั้นถวายแก่พระพุทธเจ้าในอดีตนั้นโดยการจุดประทีปเพื่อเอาพระองค์เป็นไส้เตียนนั่นแหละก็เป็นการแสดงถึงอานุภาพของการบูชาแสงสว่างเนาะเมื่อเราบูชาแสงสว่างนี่บอกว่าพระพุทธเจ้าของเราพระองค์ก็ตรัสว่าให้แสงสว่างนี้หรือว่าให้ดวงตาถ้าเรามีแสงสว่างตาเขาก็เห็นนั่นเห็นนี่ได้
เพราะตาเขาบ่มีแสงสว่างแม้นว่าตาดีแค่ไหนเขาก็บ่สามารถจะเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ตาหันก็เพราะว่ามีแสงสว่างนะถ้าเขาบ่มีแสงสว่างตาเขาก็บ่หันเหมือนกับคนตามืดตาบอดเพราะการเฮือแสงสว่างเป็นเฮือดวงตานี่เราทั้งหลายการที่เขาเฮือดวงตาแก่คนอื่นนะก็ต้องเฮือแสงสว่างแสงไฟมันสว่างขึ้นมาทำให้เขาหันสิ่งนั้นสิ่งนี้ความมืดก็หมดไปเพราะว่าเขาได้มีแสงสว่างนั่นแหละส่องให้ตาเขาเห็นสิ่งต่างๆนี่คืออานิสงส์ของการให้แสงสว่างแต่พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงว่าแสงสว่างที่ประเสริฐสุดก็คือดวงปัญญานาทิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีนั่นแหละปัญญานี่เป็นแสงสว่างยิ่งอย่างยิ่งมนุษย์ที่เป็นปุถุชนอยู่นั้นชื่อว่าเป็นผู้มีความมืดเป็นผู้มีความมืดอยู่เมื่อได้แสงสว่างคือปัญญาของพระพุทธเจ้าแล้วก็เป็นผู้หมดความมืดเป็นผู้มีความสว่างแม้จะในเวลากลางคืนจิตใจของท่านผู้เป็นพระอริยะก็สว่างจิตสว่างจิตสว่างใจนะเราอยู่ในพระพุทธศาสนาในช่วงนี้แม้จะเป็นครึ่งพุทธกาลแล้วก็ตามเราอยู่ในท่ามกลางแสงสว่างแต่ตาเขายังมืดเนาะตาเขายังมืดก็เหมือนกับว่าเขาตาเขาบ่หันเนี่ยบ่หันพระอริยสัจธรรมเมื่อตาเขาบ่หันอริยสัจธรรมแม้จะมีแสงสว่างจากดวงไฟก็ตาเขาก็มืดนะพอบ่หันสัจธรรมเมื่อพอบ่หันสัจธรรมเนี่ยเขาบ่ได้หมายความว่าเขาบ่มีแสงสว่างถ้าเมื่อใดที่ตาเขาแจ้งขึ้นมานั่นแหละเขาให้ตาเขาก็สว่างตาเขาก็บ่มืดนั่นแหละอวิชชาคือโมหะเนี่ยเป็นความมืดปัญญาเนี่ยคือวิชชาทำให้เกิดความสว่างนะผู้ให้แสงสว่างเป็นผู้ให้ปัญญาเราทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติเพื่อความสว่างทางปัญญาบ่ได้อย่าทำให้เราพ้นจากความมืดบอดความมืดอันยิ่งก็คืออวิชชาและมิจฉาทิฏฐิอมิจฉาทิฏฐิและวิชชานี่เป็นความมืดอย่างยิ่งของสัตว์โลกถ้าเราเกิดปัญญาสมาธิก็ขจัดมิจฉาทิฏฐิและขจัดอวิชชาได้นั่นเองคือว่าเราได้พบแสงสว่างคือพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คือความดีงามที่เราได้กระทำบำเพ็ญความดีงามนี่จะเป็นอานิสงส์ผลแก่พวกเราทั้งหลายมันจึงโบราณอาจารย์เปิ่นจึงได้แต่งคำปีอานิสงส์จุดประทีปนะสมัยก่อนนะที่เราได้เวียนเทียนกันทำไมที่อาจารย์เป็นอ่อนอยู่เป็นเด็กอยู่เนี่ยไปเวียนเทียนที่วัดก็บ่มีไฟฟ้าเนาะไฟฟ้ามันบ่มีเขาจะต้องอาศัยเทียนดอกไม้ธูปเทียนเวียนเทียนในวันวิสาขะเนี่ยเมื่อเรามีไฟฟ้าแล้วเนี่ยในโอกาสที่เรามีไฟฟ้าเนี่ยเราจึงมีความสว่างทางด้านชีวิตสว่างทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองศาสนาวัฒนธรรมที่เป็นไปในทางที่ดีงามเพราะว่าเรามีแสงสว่างจากไฟฟ้าช่วยแต่ว่าเรายังทำกิจกรรมเกี่ยวกับแสงสว่างอยู่อย่างเนืองนิดทุกวันเข้าพรรษาเราก็ถวายเทียนพรรษากันนะแม้ว่าเราจะมีไฟฟ้าอาจารย์จะขอปรับทัศนคติกับพวกเราศรัทธาเล็กน้อยเป็นไปได้ไหมว่าทุกเข้าพรรษาจะยอมทำพระป่าไฟฟ้าพอไม่ป่าไฟฟ้าเนี่ยขอเครื่องทำพระป่ากับไฟฟ้าทั้งวันละเปิดสักเดือนเนาะเดือนก็ประมาณสัก200,000พอได้ละ
แต่ค่าไฟฟ้าค่าไฟฟ้าปันลำเปิงเนี่ยโยมทำบุญกับไฟฟ้าเดือนหนึ่งก็ประมาณ10,000-20,000มันบ่พอกับไฟฟ้า เราอาศัยกับไฟฟ้าอาศัยไฟฟ้าที่บ้านเรา1 เดือนประมาณสัก200,000เป็นค่าไฟฟ้า เดือนนี้เรามีการเสียค่าไฟฟ้าไป180,000 กว่าบาท ถ้าเดือนมีนาเมษาพฤษภาแล้วก็เราก็มีค่าไฟฟ้าสูงขึ้น ประมาณ200,000 กว่าบาท นี่คือเป็นค่าไฟฟ้า เราอาศัยไฟฟ้าอาศัยไฟเนี่ยทำให้เกิดเครื่องไฟฟ้าเดินไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์เครื่องแอร์อะไรต่างๆมันก็ต้องอาศัยไฟฟ้า นี่เราอาศัยการทำบุญการไฟฟ้านะวัดยังมีการไฟฟ้าและเราจะช่วยกันทำให้มีค่าไฟฟ้าได้อย่างไรล่ะนะเป็นพระป่าค่าไฟฟ้าเนี่ยอันนี้เป็นต้นนะเอาบ่ได้เอาเตียนนะเตียนแบบนี้เอาเป็นเตียนชั่วคราวเตียนประทีปประจุด2-3 ชั่วโมงก็หมดละเราเอาแต่เตียนใหญ่หน่อยนึงเตียนจุดเนี่ยก็จุดตามประเพณีจุดเพื่อการบูชาเขาบ่ได้จุดเพื่อแสงสว่างนะถ้าเราปิดไฟฟ้าทุกหลอดเราเดี๋ยวนี้มืดเนาะมืดก็เพราะเห็นนี้เราต้องอาศัยไฟฟ้าการที่เรามีไฟฟ้าใช้ก็ทำให้เกิดแสงสว่างแก่ชีวิตนะนี่คือความดีที่เกิดจากนักวิทยาศาสตร์ค้นพบทำให้เกิดไฟฟ้าตัวไฟฟ้าเนี่ยไฟที่เกิดจากฟ้าเรียกว่าไฟฟ้าที่เป็นไฟฟ้าที่มันเกิดจากไม่ก็ฟ้าผ่าเนาะมันแสงสว่างมันพระพุทธเจ้าตรัสถึงว่าวิชุธรรมะวิชูปมาธรรมะที่ดุจดังฟ้าแลบว่าชิรูปมาธรรมะที่ดุจดังฟ้าผ่าวิชูปมาธรรมะนี่คือแสงสว่างที่เกิดจากโสดาปฏิมักสกทาคามิมักอนาคามิมักเป็นแสงสว่างที่เกิดขึ้นแป๊บเดียวก็ดับไปว่าเชื่อรูปมาธรรมะแสงสว่างที่เกิดจากวชิระนั่นคือว่าฟ้าผ่าอย่างแรงกาเนี่ยวชิรูปมาธรรมานี่ว่าได้แก่ปัญญาที่เกิดขึ้นเพราะอรหันตมรรคนั่นแหละอรหันตมรรคก็ทำให้แสงสว่างเกิดขึ้นกับอริยะที่เป็นพระอรหันต์ตลอดชีวิตบ่เกิดความเป็นมืดมัวนี่คือวชิรธรรมในที่ชื่อของพระเจ้าอยู่หัววชิระเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวตั้งชื่อพระสงฆ์เป็นพระสมณะสังฆนะพระครูก็ตามเจ้าคุณก็ตามนี่มีชื่อของวชิระเนาะในยุคใหม่เนี่ยนะว่าเป็นพระครูวชิระนั่นวชิระนี่เจ้าคุณวชิระนั่นวชิระนี่เนี่ยวชิระนี่ว่าสายฟ้ามันเจิดจ้ามากเลยเนี่ยเป็นสายฟ้าเป็นเหมือนกับว่าเป็นธรรมะระดับอรหันตมรรคเป็นพระทำให้เข้าถึงอรหันตมรรคนะวชิระแบบวิชุเนี่ยสายฟ้าแลบวิชุธรรมเนี่ยเป็นดังฟ้าแลบได้แก่ปัญญาที่เกิดขึ้นในพระอริยเจ้าเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีนี่นะเป็นปัญญาชั่วขณะที่เกิดขึ้นแป๊บหนึ่งก็ดับไปแล้วแต่สำหรับวชิรธรรมก็ได้แก่ปัญญาอรหันตมรรคนั่นแหละนะวันนี้เราได้พระธรรมกันถึงมัตเตธรรมสีมาถึงแล้วนะท่านมาถึงแล้วไปมาเทศสงเคราะห์เราหน่อยนะวันก่อนเราโหดพระระเมธีวัดออนกลางตำบลออนกลางอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะจะเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาธรรมสีแก่พวกเราทั้งหลายนะขออนุโมทนาครับลูก
อจะนิมนต์ท่านบทสู่อัมปธรรมาเลยเนาะ 10 นิ้วไหว้สาขอนิมนต์อารัตนาองค์เทศขึ้นสู่ธรรมาสน์แก้ว องค์เทศในค่ำคืนวันนี้กันมัตสีพระกรพจน์ภัทรเมธีวัดออนกลางตำบลออนกลางอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ เป็นปีนักกษัตริย์ปีสันปีวอกปีลิงครับ ท่านเจ้าภาพทั้งสมณสถาและมูลสถาสมณสถาพระพวินฐานิสโร 1,000 บาท แม่ชีกานิกา อรุณรัตนา คุณเมธี คุณโชติมา วงประดิษฐ์ 1,000 บาท คุณปวีนาเครือนวล 1,000 บาท คุณนรัชยา ทิพย์สังวาน 1,000 บาท คุณมาริสากรนานันท์500 บาท คุณจินผงแซ่ต้วน500 บาท ต่อไปขอเชิญท่านเจ้าภาพได้เข้ามานอบน้อมจุดเทียนส่องธรรมณบัดนี้ครับก็เรียนเชิญครับด้านปุ้นครับผมด้านปุ้นครับ เสร็จแล้วขอเชิญกลับไปนั่งหน้าที่รับรองเดิมครับ ขอบคุณครับ ต่อไปขอเชิญทุกท่านได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนากันมัตสีกันทวนเก้ามีอยู่90พระคาถาบาลีกับผมจะได้อาราธนาธรรมเป็นลำดับต่อไปนะครับติเมมาทิราเมมาทิโศกเศร้าจะถึงนางนอนเนามารำวิงวอนยามเมื่อนางไปลาดงดอนหาหัวมันและลูกไม้แก้วแก่นไทยแม่ไปตานมาพระราชาจอมเจืองเงาได้มือลูกเต้าเป็นตานก่อนตีนางลงครานบ่อยู่ห้องจะเดินเตะต้องอารันยามเมื่อนางสาบหู
ร้องมาให้สอหาลูกแก้วแก่นนั้นเธอหนอสององค์นางปอยุกเต้าตัวลงตีจิมกลายพาบาทเธอเวทสันโดษนับคาถาวรมีบอกขาดเก้า10 บาทบาลีขอนิมนต์ลูกศิษย์พระมุนีตนพานแผ่วขึ้นนั่งธรรมาสแล้วเตศนาธรรมผู้ข้าขอใส่ระบำตั้งกาบสถาตังลายอมือก้มขาบดาฟังลาฟ้าลาอนุกัมปิมังพระชางอาราธนังกโรมา อนโทเมนะโทขอเอาพระพุทโธเป็นติจางพระธรรมพระสงฆ์เจ้าเป็นเตเปิงก่อนสิ่งนั้นโมลานสันธาตังลายลายจงฟังดีที่ทอยตั้งเด็กยิ่งใจใหญ่น้อยเท่าแก่
ฉันลาชอบดังพระกล่าวไว้แจ้งบอกใครสันว่าเมืองนิพพานบ่มีน้ำขวดเสียนบ่ได้ดามจานเมเหมือนโลกโยมปอาลามาโกญาณและอุดรโหวิเตหาแห่งห้องตั้งสามติมานาบ่เต้าเต็บมืลาวอันโลกเฮานี้หากดีหลายเต้าผู้ใดกินต้านเอาปฏิบัติไปใจใจยอมบ่ตรงอะไรตรงสิ่งตั้งโลกนี้โลกหน้าเหมือนกันยอมบ่ไล่ยังสมบัติอย่างมาขีญาเราปั๊มเป็นจากตามโตไปตันปั๊มเป็นแล้วอย่าได้สงสัยพระภูวาในตันได้กล่าวแก้หากแม่นนาแท้บทอยู่หลอกลวงพังตันพระองค์นั้น
อินโดสัตว์หลายภาคพระองค์จึงประทานทะไหลดวงแก้วเพื่อสำเร็จนั้นแล้วแก่ผู้ปั๊มเป็นตันประธานไว้บ่ได้คำคปั๊มเป่งมาทุกคนแต่สายตันได้กล่าวไว้แล้วแต่เจตนาเลยเมื่อเราพบมาแล้วบอกกวนเพิกเฉยขัดใจไว้ปั๊มเป่งไปใจจ้ายอมมาบอกกวนละศาสนาว่าเปล่ามองได้บอกกวนเสียเปล่าว่าปุกกะละยิ่งใจจำจือได้แล้วบอกกวนละว่าและนะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังปานาตังรัญญามังหามปานังวิงอุณาเตตวาพระมานันสัมปิญญาปุนเตสุทิเนสุญาวาพระมโลกาเอกโกลาลังจะตังอโหสิลัมดับธรรมเทศนามาถึงมัทธิกันทวนเก่าอันพระพุทธเจ้าแห่งเทศนามาส่วนว่าปัญญาสัพพัญญูตัญญา
อันพระเสริฐอันพระโพธิสัตว์เจ้าตนลำเลิศห่างผ่านธนาเป็ญญาปนเตสุในเมื่อพญาเวสสันตละละตนผ่านแพ้อันพระสัตว์เงอลูกแก้วเป็นตานแผ่นดินดานอานันนาสังขญาวาดาย240,000ก็มาลงกองไว้วันไปมาโกลาหลเป็นอันหนึ่งอันเดียวทรามต่อเต้าถึงพรหมาโลกอโงสีคงเกิดมีปัทวีไว้วาวาดโดยงานโลกหักลาดเป็นตานะแก่พระมานาจารย์โปรดเท้าอันนะคมเต้าเข้ามาขอนั้นแลเทวดาตั้งหลายมวลหมู่ตวนนายโยงหิมมาปานได้ยินเสียงสารแหบหายแห่งแก้วแก่นไทยแม่สองสันลีอันพรามบุกตีจำกว่าเข้าป่าไม้ดงดานน้ำเทวดามีหัวใจปันดังจังแตกลอนลายแรงกังวลโกลาหลนะมีมากจริงออกปางเจียนจามพิว่านางมัทเทหนุ่มเนาเข้าสู่ศาลานางพญากดจังให้ทำหันเล่ากันนางรู้ข่าวว่าพญาเจ้าลูกเต้าเป็นตานะก็จากเล่นไปอาทำลอยตีนอันใหญ่น้อยข้าคอยเล่นไปหานางพญากดจังลำบางเสวยทุกข์ยากเลือดใจเทวดาภาษาไลกันดังนี้แล้วจริงบังคับเทวบุตร3 ตนวิเศษว่าสู่เจ้าจงไปไก่กำเป็ดเป็นเนื้อเนตร3 ตัวมีรูปเพิ่งกว่าข้างคาบอย่าเป็นดังจังกันกับแต่เดียวนี้ตนหนึ่งเป็นดังราชสีมีอำนาจตนหนึ่งเป็นดังเสือคงอาจเอาคนและตนหนึ่งเป็นดังเสือเหลืองโยนเปล่าปรามตัวกระหยาบเลือนเลืองไปนอนเนืองไขว่ควางตันตีนางหนตานางมัทธิจักดันกิเลสเตียวตองอย่างนางอาตายงเตียวมาเด็ดอันทาเตตัญโยเตวะบุตตาส่วนว่าเทวบุตร3 ตนนะสังส่วนก็ลำเอาโอวาทปริยายแห่งเทวดาตั้งหลายมวลหมู่อันทวนนาโยงหิมมาปานได้ยินเสียงสารพิลาบสะอื้นอาบน้ำตาควนบ่ใจน้อยแห่งยอดซอยสองสาลีคือใจ
จารีงามเลิศแล้วกำตั้งนางนอกแก้วกันหาเทวดามีหัวใจจมเจือนเทวบุญสามนาทุนตื่นใจบานก็มาเนลมิตรเป็นเนื้อจางขันสามสิ่งใหญ่ลำยิ่งเปิงกว่านังหัวปองเครื่องคาบเป็นดังจังกันกับแต่เดียนลิมมาทีปิโคส่วนว่านางมัททียาวายอดนางก็มากะนิ่งโลดกำฟันปูนาสะจันเป็นโลดฟันไล่โสดแต่ดีลีกวนกูนางมัททีห่างได้ยังลูกไม่แลหัวมันยามเมื่อตะวันบอดตกต่ำสู่คำลับตากูจังแสวงหาได้ยังลูกไม่แลหัวมันก็จักพลันเมื่อสู่ในแก้วกูสาลาลิบเตอมัททีเมียโนอันสันลอนไหลปั่นไปมาเจตนามาตาอยู่ใจนางก็ลองล่ำให้ไปมาเข้าสู่ศาลายศยิ่งนางจริงปงตรงรงกระเจ้าอันใส่โลกไม้ห้อยบ่าไว้เปื้อจักชานนางก็มาเล็งหันพระนักธรรมตนปอเบาไว้นาหลอดเจียนจาบองหันนาสองบุตรตาลูกแก้วนางมัททีผ่านแพ้วก็ซ้ำมาร้องให้ถนัดใจน้ำตาไหลอาบนาพระโสภาเฮยเจ้าฟ้าพิตังบ่ปากจิ้มขาเมื่อยามวานกันปอลอยที่คืนนี้แลลุงสายฟ้าปุ้งรังไหลขาดเตียงจังไตมอละนาดใจข้าขาดเป็นที่ยามพอดีพวกเจ้าพลาจัดเจ้าก็ห่างจังหันบ่หยาดเจอและนาอันทามมหาสนาโนในกาลนั้นพระมหาสัจเจ้าก็กะนิ่งในใจว่านางมัททีสาลีนอนเนาลักลูกเต่าเหลือขนาดจังตันขานโศกาอันยามจังกำลับนางพญาหือหายสิเนอันใหญ่น้อยตั้นก็ถอยใส่ไหลกำว่ามึงนั่งจุงมานี่โกนจังเก่าจี้งือมึงฟังกำไปหลังอันคนเล่าไว้ว่าจังปังไปจักนี่เสียเถือนก็เพราะว่าจังปูเพื่อนบ่มีลายแก้วคนใจรวมรู้เมียเลนนาจูก็เพราะว่าผัวใจดีลาจันสีจังนี่เสียดอยก็เพราะว่าดอยอานันนั้นบ่มีลูกเปียวปากทำป่าจังนี่เสียน้ำก็เพราะว่าน้ำอันนั้นบ่มีปอต
ตมสลมจากนี้เสียคู่ก็เพราะว่าคู่นั้นบ้ายนกจากนี้เสียจากต้นน้ำไม้ก็เพราะว่าต้นไม้บ่มีลูกหลวงลายกวางตันลายจังนี้เสียเหล่าก็เพราะว่าเสือคงเท่าไตเตียวจงลาจางหงจางนี้เสียสลาก็เพราะว่าสลานั้นบ่มีบัวแม่ยิงจักนี้เสียหัวก็เพราะว่าผัวขี้ไรหาเขาของบ่ได้ยิงไล่หักโดแฟนเมียใกล้แกนแน่งในก็เพราะว่าผัวบดจังเบี่ยงใบคงควายกำโบราณคนตั้งไหลเก่าไว้ก็แหกมาได้แก่ตนกูนี้และนางเฮยเพียงเก้าเวดูกันลาพี่คูตั้งไหลจากเล่าห้องเหตุนางมัดที่แก่นไทยมาล้ำให้พอเล่งหาก็บอกหันสองบุตรตาพี่น้องในแห่งงองอาสาลมมานางย่อมือพระน้อมพระบาทมรณะติ้งตายตั้งต้นปันเป็นพียามนั้นพาลือสีใสสันใจเจ้าปันไปมาส่วนพระเวสสันดรตานาตาก็รีพุดลุกไปยอมเอาหัวนางพญาคืนมาปัดไว้เหนือตักล่ำให้หาเมียรักยิ่งมากึดกูสิ่งถนอมใจก็เอามือนางวางไว้เหนืออกมือนางพญาก็ยังอุ่นละมุนต้องมือตนนะส่วนพระตันสะพนตานาตาก็ถือเอาน้ำต้นกันตีมาพระภายลบนาเมียกำพามิ่งใจญาว่าโอยอันน้อนางมาไตลาปีไว้นิจากันนางมาไตในบ้านนครหลวงใหญ่กวางกูปีจักสางวิมานปราสาทงามวิลาศเบาวอนแต่งแม่เรือนนอนเนื้อแผ่นแต้มต้องปันเทวีปองโลจีสันลนใส่ตรงสอนคัดขวางเจือเป็นวังสะอาดเลือนบองคนนาคายเลื่อนไปมาอันว่าจังไม่ห่างกันลานนาตกแต่งตรงที่แห่งกลางตีนนะเชื่อเป็นวังตั้งเหตุงามปานิชสุพรรณขาบานใบขันแนวเนินจากเงิดจังเขตลายลวงลายดองแก้วกอดอีเบอร์สอดบินต่อมเสาคอมยอมอันประดับไปโดยแก้วเรืองลามโดยกำแดงป่องไปแสงโดยโกดงามสารโลดลังสีประดำโดยแก้วมานีตั้งแต่งสีแจงจัตุรารูปนางฟ้าหยาดกลางรูปนางสาวใส่ซ้อยคล้ายหิ่งห้อยประตูโคง
ย้อยแควนไข่ซอยใบลายมีตั้งตุงใจและจอดยั้งใหญ่แหลมจันคำเข้าเขียวคำแดงดังเหลื่อมยะหยาบรูปนักลาดบวงบาทแก้วตีนลงเกลือดองแก้วไก่สิ่งมอบไม่มามีตั้งเกลีเถื่อนทำขูดหนักน้ำและมังกรลูกมานสานดอนตัวองค์อาจลูบจังแก้วลาดกุญจรงาเงยงอนเงาเงื่อนใหญ่น้อยเปื้อนปังไปงัวควายอาสุพลาดลูบนกกาฝากและหงสาลูกมีกาเตียวตีนไก่ลูกจังน้ำไก่งวงงานลูกปัญญาคาตัวองค์อาจลูกเสือคงหยาดยังใหญ่ลูกนกเสียนไม้และนกฮัดสดีลิงลูกไฟยิ่งไหลสิ่งแต่งแล้วยิ่งงามดีเป็นประมาณดังนี้แล้วไฟมาแก้วแยงเป็นเปลวควันไฟเขียวติดจอฟ้าปานดังท่าปิงบินบนลมเกนางเกวเกวเกวก้อยปั่นก้าวปั่นดังจากยกเอาพระศาสตร์แม่เจ้าหอเหินมือบนปีกะตำกันดังนี้แล้วก็เป็นโบราณอันทรงสากานางพญามาแต่ก่อนและนาเอเตมัทเทแม่มาเทราดูกาลานางสายใจปีเฮยกูปีผู้เป็นผัวก็ออกมาก้มเอาหัวเรียกร้องเอาขวัญว่า32ขวัญมาเทนุนจะนาอาจน้องจุงเล็บแล้วมาว่าขวัญนางอย่าไปอยู่ป่าไม้ดองนาง
อย่าไปอยู่ที่เสือสิงกระทิงและนัดยาและฝูงหมูแดงควันนางอย่าไปแอวสาแวภาสักแกงเงื่อมทำขวัญนางอย่าไปอยู่ที่แม่น้ำซึบซึมหินผาอภิลัมมาแต่งต้องที่ผาดย่อผาดย่อและเหลือบลาวดอยแก้มพี่ตามอยและหมูเสื้อโหยมีตั้งพี่คอยและพี่โพดงขวัญนางอย่าไปอยู่ที่งูเริ่มหลวงตัวดำลายกันป้องขวัญนางอย่าไปแอวให้แอวล้องที่กลางดงลีลูกมาตายอดสิเนหาเฮยมีลักยิงเสมอตาอันว่าสองกุมารนั้นนากูปีก็ได้เงือเป็นตานะแก่พระมานาจอันโปเท้าอันโคมเต้าเข้ามาขอในวันนี้แหละนะในกาลนั้นนางมาทีเสียเกลือเนื้อเกี้ยงอ่อนสมสายนางสยมไตไปหน่อยหนึ่งแล้วนางนอกแก้วก็ได้สติตื่นขึ้นมา นางพญาก็มากว่าเป็นบาปบ่สุภาพควันหลายจริงขอขมาขับไว้นมพาบาทให้ผู้ตอนว่าข้าแด่พระเวสสันดรนะเจ้าข้ามอนน้อย
เอาลูกน้อยไปสุขสันต์ไว้อยู่ตั้งใดนี้จ้าอันธรรมหาสนาโตในกาลนั้นพระมหาสัจเจ้าก็บอกเล่าตามมีว่าพันเตดูกาลาลาจมาเทอันว่าสองสาลีนอนเนาปีก็ได้เงือลูกเต้าเป็นตานะแก่พระมานาจารย์ผู้เท่าอันลูกเจ้าจากบ้านมันมาลอดศาลาพี่น้องเอาแก้วร่วมต้องแม่นี่ไปในวันนี้แหละนะเอ็นเตวุตตาปากาเลนะก็มีโดยภาการดังกล่าวมันนี่แหละนะมาเทปะปังเนติตังกิญาสังวัลนาวิเศษจางห้องเหตุยังมัทธิกันทวนเก่าอันประดับประดาไปโดยการดาวดาเก้าสิบพระกาถาก็บังกรมสมเลศสาเดหันธรรมยังสาธุการังกโรมาเสสาธุสาธุสาธุ ประวัติของนางมัตสีเด็กหญิงกวิศราสายศรีวิเริศอายุ12 ปีอยู่ชั้นป .6 โรงเรียนสันทรายมูลเป็นบุตรสาวของคุณพ่อชัยวัฒน์คุณแม่พิมพ์ชนกบุญสูงมีน้องชายอยู่1 คนชื่อเด็กชายพีรวิทย์บุญสูงเป็นหลานของคุณย่าอัมภัยบุญสูงหลานป้าไพลินลุงสิทธิชัยผาทองประวัติชาลีเด็กชายปิณพัฒน์กิติโกมุลเกิดวันที่18 มกราคม 2566อายุ2 ปี 10 เดือนอยู่โรงเรียนเตรียมอนุบาลโรงเรียนพัทธิรา เป็นบุตรชายของคุณพ่ออัธสิทธิ์คุณแม่ยวดีกิติโกมลเป็นหลานของคุณยายพัทรกรแคนาดีเด็กหญิงทรัพย์สิริริมลังสรรค์เป็นบุตรสาวของนายสินทรัพย์นางสิริพรริมลังสรรค์ เกิดวันจันทร์ที่10 กรกฎาคมพุทธศักราช 2566 อายุได้2 ปี 3 เดือน คุณหลานของคุณย่าธันรัศมีย่าของคุณรัศมีทวีวัฒมงคลศักดิ์อันนี้ก็คือประวัติของทั้งมัตสีและก็ทั้งปัญหาและชาลีที่ได้ผมได้กล่าวนำเรียนไปธัญรัตน์ทวัฒน์มงคลศักดิ์ส่วนรายชื่อรายนามคันเจ้าภาพครับเดี๋ยวขอน้องมัตสีกันหาชาลีเข้าไปที่พระองค์พระเจ้าตากด้วยนะครับ ขอไปรับรางวัลที่พระเจ้าตา เอาขนมให้ฉันกันหาชาลีน่ารักเนอะ
เอาใบไม้เงินใบไม้ทองกันหาชาลีน้ำหนักน้อยหนึ่งนะขอบคุณมากนะลูกนะ ต่อไปครับผมจะได้อ่านรายชื่อรายนามท่านเจ้าภาพนะครับท่านเจ้าภาพที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ก็เตรียมตัวที่จะเพื่อที่จะเข้านอบน้อมประเคนกันเทศแด่องค์เทศนะครับแต่เตรียมไว้ก่อนนะครับรอสัญญาณสมณสถาพระวินฐานนิสโร 1,000 บาท แม่ชีกันิกาอรุณรัตนาคุณเมธีคุณโชติมาวงประดิษฐ์ 1,000 บาท คุณปวีนาเครือนวล 1,000 บาท คุณนรัชยาทิพย์สังวาน 1,000 บาท คุณมาริสากรนานันท์500 บาท คุณจินผงแซ่ต้วน 500 บาทพลตรีอภินันท์ด็อกเตอร์ชดาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้ง 1,000 บาท คุณวิรินทร์พิมลธรรมสิริ คุณธีรวัตรปิยะธนสิริกุลทั้งหมด 1,000 บาทอิสนิจังวุธาปัจจยิโนยตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังคุณรักษาลูกนะอายุมันคนยืนสุขภาพดีสติปัญญาดีนะลูกนะประสบความชีวิตในการศึกษาเราเรียนด้วยกันทำงานต่อไปในใครข้างหน้าเนาะอนุโมทนานะมันยกมือไหว้เฉยๆลูกเอาครับปอนจากหลวงจากองค์เทศหลวงพ่อหลวงพี่เทศมาสีวันนี้นะเราให้พรต่อไป
ก็เรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้เข้ามานอบน้อมประเคนกันเทศแด่องค์เทศณบัดนี้ครับขอเรียนเชิญครับ เรารับพรจากองค์เทศเสร็จแล้วเราจะเวียนเทียนเนาะทำพิธีเวียนเทียนก่อนเวียนเทียนเดี๋ยวก็เขาจะได้มาเทศมาฟังเทศต่อนะ สาธุ องค์เทศได้ทำให้เราปลื้มปิติใจในวันนี้ เตรียมน้ำยาด้วยครับ อยู่ด้านในแล้วครับ องค์เทศก็คือท่าน ด้านในก็ ก ได้ ร ครับ พจน์พัทรเมธีมาจากวัดออนกลางตำบลออนกลางอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ได้มาแสดงธรรมเทศทำให้เราทั้งหลายได้รับฟังในเสียงที่ไพเราะอ่อนแล้วก็ขอให้เกิดความสุขความปลื้มใจแก่พวกเราทั้งหลายนะยะถาวะริวหาปุลาปลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิสันโตสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติละโสยะถาเอวังหุนตุบัดนี้ไม่มีสมณะสัทธาพระพนาวินทานิสโลบ่เต้าแต่นานใหม่มีมูลศรัทธาแม่ชีกนิกาอรุณรัตนาคุณเมเทคุณโชติมาวงประดิษฐ์คุณปวินาเครือนวลคุณรัชยาทิพย์สังวานคุณมาลิสากรนานันท์คุณจินพงษ์จินพงษ์แท่ต้วนพลตรีอภินันท์ด็อกเตอร์สดาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้งบ่เต้าแต่นั่นหมายมีมูลราชธาคุณวิลินพิมลธรรมศิริคุณละวิวัฒน์ปิยะทนะศิริกุลพร้อมกับคณะศรัทธาจุคู่จุคนก็ได้สรนงคงควายตกแต่งแปลงห้อมน้อมนำมายังมีมัตุบุภามาลาดงดอกข้อตอกดอกไม้ลำเตียนไตยวัตถุตานตั้งหลายและทำผูกหนึ่งจิวธรรมมาเทเพื่อจักมาถวายเป็นตานแม่นกรรมกรรมผาธนาแห่งเจ้ามูลศรัทธามิโดยประการชันใดสมิสันตุจงอุดมสมฤทธิจูเนียงจุประการนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีเลสยสิทธิธานังลาพังสุติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจญาสวาสาตวาสาจะอายุจะสีวสิทธิภวันตุเตสปปีติโยวิวัชชันโตสัพพะโลโควินาสตุมาเตภวัตุตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลา หันธรรมยังสาธุกรังกโรมา
เราทั้งหลาย เวลานี้เป็นเวลาที่สมควรแล้วเราจะได้ทำพิธีเวียนเทียนนะบูชาพระรัตนตรัยตามวาระวันพระของวัดเราทุกคนจะได้เวียนเทียนบูชาพระรัตนตรัยในวันวิสาในวันยี่เปงวันเพ็ญเดือน12หรือว่าเพ็ญเดือนยี่เหนือที่เราได้กระทำบำเพ็ญกุศลในการเทศน์มหาชาติกันเวสสันตรชาดกให้เราทั้งหลายได้รู้ถึงอานิสงส์ของการบำเพ็ญทานของพระโพธิสัตว์ในชาติที่พระองค์ได้เป็นพระเวสสันดรได้ทำมหาทานสัตตทานสัตตมหาทานแล้วก็ทำบุญทานที่ยิ่งใหญ่ก็คือบุตรบริจาคและภรรยาบริจาคบุญสละลูกสละมเหสีออกเป็นทานพลังบุญกุศลนี้ก็จะทำให้เราได้เห็นคุณค่าของการเสียสละวัตถุภายนอกและวัตถุที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราในการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ก็คือการเสียสละกิเลสสละอัตตาสละความคิดความเห็นในทางที่เป็นอกุศลออกจากจิตจากใจเรานะ It's special day for in full moon day a special day for Buddhist people for worship the for Tibetan Gem by doing something special worship for the Buddha, Dhamma and Sangha. But now we have ceremony for Vientian ceremony, Rakina ceremony for worship the Tibetan Gem, for get the good merit for our mind, for our life by Vientian ceremony. And after Vientian ceremony, we start for ceremony for Dhamma talk again until we finish about maybe after midnight. If we want to stay with our ceremony, you possible you practice it and doing something for develop insight by practicing knowing in present moment. Now we start for ceremony Vientian together. ตอนนี้ไปเราจะได้กล่าวคำบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะยะมัมหะโขมะยังยะมังหะโขมะยัง ภะคะวันตัง ภะคะวันตัง สารนังคตา สารนังคตา เราเป็นผู้ถึง เราเป็นผู้ถึง พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด พระองค์ใด ว่าเป็นสรณะ ว่าเป็นสารณะ โยโนภควาสัทธา โยโนภควาสัทธา พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด พระองค์ใด เป็นศาสดาของเรา เป็นศาสดาของเรา ยัสสจะมายัง ยัสสจะมะยัง ภควโตธัมมัง ภควโตธัมมัง โปรเจมะ โปรเจมะ แลเราชอบใจ แลเราชอบใจ ธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด พระองค์ใด อิเมหิ อิเมหิ สักการเรหิ สักการิหิ ตังภควันตัง ตังภควันตัง สัทธัมมัง สัทธัมมัง สัสังฆัง สัสังฆัง อภิปู
ชยามะ อภิปูชยามะ เราตั้งใจบูชา เราตั้งใจบูชา พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น พระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรม พร้อมทั้งพระธรรม พร้อมทั้งพระสงฆ์ พร้อมทั้งพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังฆังนามามิ กราบ อันธรรมยังพุทธัสสะภควโตปุพพภาคะนมการังกะโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันธรรมยังพุทธานุสตินยังกะโร ภะคะวะติ กาก าย เย เยนะวาจายวเจตสาวาพุทเทกุกมังปะกตังมยายังพุทโธปริคันหตุอัจฉยันทังการันตะเรสังวริตุงวะพุทเท อันธรรมยังธรรมานุสตินยังกะโรมาเส สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปันนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโกวินโยหิติ กายเยนะวาจายวเจตสาวาเมหุกัมมังปะกตังมายายังธัมโมปฏิคันหตุอัจฉยันตังการันตะเรสังวริตุงวัฏัมเม อันธรรมยังสังขานุสตินยังกะโรมาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคลาเอตภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริการณิโยอนุตตรังบุญญาเปตังโลกัสสาติกายเยนะวาจายวเจตสาวาสังเค
กุกมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตุวัจจยันตังการันตะเรสังวริตุงวสังเค ค่ะตอนนี้ขออนุญาตใช้เสียงนะคะ ขอให้โยคีนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เดินมาฝั่งด้านซ้ายมือด้านหน้าวิหารหลวงพ่อตะโปค่ะโยคีมาเลยลูกมาค่ะ เราโยคีทุกท่านนะคะ เดินแถวมาฝั่งด้านซ้ายมือไม่ชี้เลยค่ะ มาทางนี้ค่ะ ตรงนู้นจะเป็นของชาวต่างชาติลูกมาทางนี้โยคีมาฝั่งนี้เลยค่ะ จัดแถวเรียงสี่เว้นระยะห่างนะคะ พระภิกษุสงฆ์ท่านจะเดินนำหน้าโดยมีท่านเจ้าคุณพระอาจารย์นะคะแล้วก็อาจจะเป็นสามเณรนะคะแล้วก็จะเป็นแม่ชีแล้วก็โยคีนะคะแล้วก็คณะศรัทธานะคะวัดลำเปิงนะคะคณะอุโบสถศีลนะคะเดินไปเลยค่ะจัดแถวเรียงสี่เว้นระยะห่างนะคะไปเลยลูกไปเลยต่อท้ายโยคีหญิงก็จะเป็นโยคีชายนะคะโยคีชายเสร็จแล้วก็จะเป็นญาติโยมนะคะญาติโยมที่มาร่วม
สำหรับทีมถ้าดับแล้วไม่ต้องหยุดจุดนะครับเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะถ้าท่านหยุดจุดเทียนขบวนจะหยุดตามไปด้วยนะครับ
สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะดอกไม้เปรียบเสมือนถวายคุณความดีของคุณของพระสงฆ์นะคะตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ต่อไปญาติโยมทั้งหลายนะคะก็โยคีทุกท่านนะคะก็อธิษฐานนะคะจุดเทียนจุดธูปนะคะปักตรงบริเวณรอบพระเจดีย์นะคะหลังจากที่ทุกท่านอธิษฐานเสร็จแล้วนะคะอย่าเพิ่งกลับนะคะเราจะมีการเทศกันต่อนะคะเราจะมีเทศมหาชาติกันต่อนะคะอย่าเพิ่งกลับนะคะสำหรับกลวยธูปเทียนนะคะเจ้าหน้าที่ได้วางตะกร้านะคะทางขึ้นพระธาตุนะคะทางฝั่งซ้ายมือของเรานะคะใครที่ถือกลวยธูปเทียนนะคะจะมีตะกร้าวางให้นะคะฝั่งด้านซ้ายคุณโยมฝั่งด้านนู้นเลยค่ะฝั่งด้านนู้นได้ชันไหม
ญาติโยมท่านไหนที่เวียนเทียนเสร็จแล้วนะเราจะมีเทศกันต่ออีกถึง5 กันนะคะอย่าเพิ่งกลับนะคะ หลังจากที่ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ข้างนอกได้อธิษฐานจิตจุดเทียน เสร็จเรียบร้อยแล้วกระผมก็เรียนเชิญเข้ามาสู่ในพระวิหารแก้ว เพื่อที่จะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนากันที่10สักกบันเป็นลำดับต่อไปนะครับ นิมนต์องค์แสดงธรรมขึ้นธรรมาเลยนิมนต์ครับ ตอนนี้มนต์องค์เทศขึ้นสู่ธรรมาสน์แก้ว ธรรมเทศนาสักกบันกันที่10พระราวิน สันตกายโย ประจำปีนักษัตริย์ปีเราปีรากาปีไก่ ในกันนี้จะมีอยู่43บาทบาลี34พระคาถา ดังมีรายชื่อรายนามสมณศรัทธาและมูลศรัทธาดังต่อไปนี้นะครับ สมณศรัทธาพระพวินฐานิสโร 1,000 บาท คุณจินผงแซ่ต้วน 1,000 บาท พลตรีอภินันท์ด็อกเตอร์ชดาพร เรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้ง 2,000 บาท คุณแพรแก้วกิติยานุกุล 1,000 บาท ต่อไปจะได้นิมนต์พระพวินฐานิสโรได้เป็นองค์เมตตาในการจุดเทียนบูชาส่องธรรมทราบว่าเป็นการวันเกิดวันประจำปีเกิดของท่านตัวยสาธุอนุโมทนาด้วยครับผมขอบคุณพวกเราทุกรูปทุกคนที่ร่วมกิจกรรมนะ Thank you very much for join with us tonight for ceremony and for develop the insight for pocket for improve wholesome mind together continue from now until midnight or after midnight when we finish ceremony about maybe 1 p.m. 2 a.m. for joy with ceremony for worship for develop insight for worship to Tipper James นะ
อารัธนาธรรมเลยเนาะ ต่อไปกับผมจะได้อาราธนาธรรมกันที่10สักกะบันมี43 บาท43 บาลี ขอทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมเทศนากับผมจะได้อาราธนาธรรมณบัดนี้ครับสักกะบันใจเลยกันอันพระเสริฐปางเมื่อเต่าบังเกิดศรัทธาฮือใจยาเมียมิงเป็นตานแก่อินตาสากะพรามเต้ามีใจงามบ่น้อยลวดคืนนางยอดซอยมาทีราศีเจ้าเวสันดรเอาลวดถวายปอนแปดสิ่งแก่จอมมิ่งราชาถ้ามีบอกลา43 บาทบาลี ขอนิมนต์ลูกศิษย์พระมุนีโตนศักดิ์สิทธิ์ขึ้นนั่งธรรมาสแล้วเทศนาธรรมอนุกรรมปีมังปะชังอาราธนังกโรมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะทุเอวันเตสุเอมันยังสัมโมทานิยังกะทังกะเทนะเตสุสักโกเตวะราชาจินเตสิทาวิสุทาวิคติเยสุในเมื่อคติยาตั้งสองถือว่าเวสสันตาลาสีและลาจามาติลาสินียังพังปัจจันเจียเชิญกันไปมาในอุตตมาตานและโอตามาตานว่าขียาอันเราได้สาละลูกตั้งสองเป็นตานอันอุดมเอจังเป็ดปันใจฮือได้สับปันอยู่ตันยานอันพระเสริฐแห่งเหล่านี้เตอส่วนลาจามาติจึงกล่าวว่าเตวะข้าแต่พระราชาเจ้าผู้ข้าขออนุโมทนาอันสาละปุณตาลูกหลักฮือเป็นอุตตมาตานอันประเสริฐแต่และสักโกส่วนอินตาสักกาพรมตนได้ครบตาแล้วในเมื่อปรากฏในชื่อว่าสักโกจึงลำเปิงว่าอินตานีในกาลบัดนี้จักมีใจผู้ใดผู้หนึ่งมีจาดอันต่อยจ้าเข้าไปสู่พระยาเวสสันตะแล้วก็เอานางแก้วมาตีผู้ประกอบด้วยอิทธิลักษณะงามจุงแง่มีวัดปฏิบัติแก่ผัวตนก็เตียงจากละหนอพระตะปะอยู่ในแก้วกูดองเขียว
แต่คนเดียวในป่าไม่กันได้นางนาคไทยราชมัตติจักนำเอาหนีไปจากพญาเวสสันตราชก็บาจากมีผู้อุปถากด้วยลูกหมากหัวมันกูอินอันลงหลุมฟ้ากายกับเป็นนาเป็นพรหมเข้าสู่อารามพระราศีแล้วขอเอานางแก้วมัตติยังยอดตาปาละมีอันเต้าตนนั้นแค่คิงเอาแล้วบอกควรหือนางแก้วนุ่งขานเป็นสาทานแก่ใจผู้ใดผู้หนึ่งจักเอานางแก้วมัตติคือแก่พระราศีดังเก่าเยะแล้วควรคือเราเมืองสวรรค์หากเปิงแต่แลพระยาอินล่ำเปิงดังนี้แล้วจึงลงมาสู่แก้วดงลำพระบาทยามขึ้นละวานแห่งลัสสามีพระสุริยะเรื่องสีเรื่องหลอดวงกฎยอดเขายุคันธรวันนั้นแลตะมัดทางปากาเตนะโตสัทธาอะหะพระพุทธเจ้าจักสำแดงอัตตะอันมาหือแจ้งพระจึงแสงเตสนาว่าตะโตรัตติยาวิสาเนสุริยุตขมานัสสัมปติสักโกภัมมะเนนะวันเนนะปะโตเนสังอาทิตตาสะภิกขเวดุราภิกขุทั้งหลายส่วนราชมัตติราศีนีอันยังจะเดินไปแอวหาลูกทั้งสองด้วยอันลักลูกอันทั้งสองบ่หันในที่ใดที่หนึ่งสักแห่งดุจวิสัยอันจักไปแสวงหาขึ้นมาแล้วนางยังมีภาละวะโศกทุกข์หากมาข้องามก็สยบต่างเต้าลืมชิงตัดสองนาแห่งพระยาเวสสันตะตนสามีกาในอันใดวิสาเนในเมื่อเสียงแห่งกลางคืนอันนั้นและลุงแจงอินตาติลาจักมีเป็ดดังพรมก็เอามาพากฏตีสองหน้าแห่งคัตติยะราศีทั้งสองในกาละเมื่อยามเจ้าเต้าจึงทำมาปฏิสันทานกันด้วยเวสสันตะว่ากินจินุโพโตกุลังกินจินุโพโตอะนามายังกินจิอุนเชนะยาเปทากินจิมูละภาลาภะหูข้าแต่พระมหาราศีเป็นเจ้าสาภาวะอันหาเปรียบบ่ได้แห่งพระราศีเจ้ายังมีอันจะลือสาภาวะอันหาทุกข์ลำบากแห่งพระเจ้าราศียังมีอันจะลือท่านยังก่อยหืออัตตาตนเป็นด้วยมูละภาลาอันเปิงแสวงหาอันจะลือมูละภาลาน้อยใหญ่ยังมีมากได้บ่อยากยังเป็นไปด้วยอันจารือเลือกและยุงต่างหลายมีงูเป็นต้นบ่มีอันจาลือการลำบากบิดเบือนแห่งเนื้อตั้งหลายบ่มีแก่ภาษีอันจารือพระมหาสัจจกธรรมปฏิสันทานกันด้วยอินตาสักกะผมจึงกล่าวกาตาว่ากุตลัดเจวะโน
ลัมมาเนอะโทพัมเมอะนามายังอุนเจนะเยเปทะอะโทมูละภาลาดูราตันพรมสภาวะเปรียบบ่ได้สภาวะทุกบ่ได้ก็ดีก็บ่มีแก่เราและเราก็ยังก่อยฮืออัตตภาวะตนเป็นไปด้วยมูละภาลาอันควรแสวงหามูละภาลาก็มีมากให้บ่อยากเป็นไปเลือกและยุงตั้งหลายมีงูเป็นต้นก็ยังมีแม่นดังอันก็ดีก็บ่มาบิดเบือนหือลำบากแก่เราการอันลำบากด้วยเนื้อกาข้านองตั้งหลายก็บ่มาบิดเบือนและเรามาอยู่ปาตินีอันอาเกียงเต็มไปด้วยสีหะมิกาลาดเป็นต้นดูกาลาพมอันสุขได้ก็ดีอันมาอยู่ในปาตินีอันเป็นมีชีวิตติดกับด้วยโศกทุกข์เหตุปิยาวิปโยคบอกกาจากตนสักยามแต่อันใดปัดปากจากเมืองมาอยู่ในป่าดานได้7 เดือนทุกเป็นนิรันดรบอกขาดสักยามหาความสุขใจบ่ได้สักอันและเราหันตานพรหมมีเป็ดอันพาเสริฐเกิดเป็นราศีมีตัดปะอันกามีอินทรีย์ใจพาจนแปรดังนี้นุ่งนางเสือถือไม่เต้ามีวันนะเรืองงามเหมือนดังดอกไม้ไผ่และเข้ามาสันนีกิยาอันมาหันตานพรมมาปางนี้เป็นคนทวน2 อันตานพรมผู้หนึ่งในวันนี้แลดูกาลาตานพรมกิยาอันมาแห่งตานจักเป็นเหตุคือบังเกิดโศกทุกข์ก็บ่มีสักอันควรสวัสดีจงมีแก่ท่านเตอท่านจึงเข้าไปสู่โลงน้ำและจำละป่าตาตังกูแห่งท่านเตออันว่าลูกไม้ตั้งหลายก็ว่าหมากกับตองกินฟาดหมากสร้างหมากม่วงมือฝูงนี้ประกอบด้วยรสอันหวานเป็นดังเจือจานด้วยน้ำพึ่งน้ำมินต่างจุนเลือกกินลูกอันสุกแม่นว่าน้ำกินอันนี้ใส่เย็นยิ่งนักอันมัตติลาสีนีตักติวมาแต่ต้องดอยมาไว้พิว่าตานอิดผักมักไข่กินไข่ดูดดังอันจุงดูดกินแต่ล้างน้ำเล้าขุนเตอพามหาสัตว์เจ้ากาตัมปฏิสันทานกับด้วยวาละวินโตสักกาพรมแล้วจักถามหาเหตุอันมาแห่งพรมเราจึงกล่าวกาถาว่าอะทาตะวังเกนะวาลยันเตนะปันนาเหตุนาอนุปัตโตภัมมะเนลักยังตังเมอาคาหิพุชิโตดูกาลาตานพรมเราถามตานพรมมาหลอดนี้มักจักด้วยกุลอันใดเป็นเหตุถือบังเกิดปรมัตถะสุขอันกว้างขวางไปหน้าอันจารึกอาการหนึ่งด้วยเหตุและปัจจัยอันใดถือจักเอายังเข้าของสมบัติอันใด
ท่านจุงบอกเหตุและปัจจัยเยื่องนั้นฮือแจ้งแก่เราเตอในกาละยามนั้นเตวินตาสักกะผมได้โอกาสอันขอแล้วจักกะตำลาจะศรัทธาแห่งมหาสัจเจ้าฮือเป็นอุปาไมยแล้วสั่งเสริญไปด้วยอุปามาอันจอบประกอบด้วยมหาสัจเจ้าฮือใจลงเปิงฮือโป่งไพลิยาอันกะละชาตานด้วยแต่บ่หันแก่ตนเป็นมันจึงกล่าวคาถาวายะถาวาลิวะโหปูโลสัพพะกาลังดังนี้ข้าแต่พระราศีเจ้าหมู่ลำนามอันมีในปัญจมหานาทีอันกงกายมมุนาอาจิวะลีดีสาระภูมาหิอันสัตว์ทั้งหลายมาแต่ตะต่างๆลงมาอาบลงกินหาผิวไปพอแรงด้วยภาชนะอันน้อยอันใหญ่เท่าใดก็ดีก็ยังปั้มเปิงเต็มไปบ่ขาดบ่หูแห้งขาดเสียวังตั้งอยู่กับต่อเต้าเสียกับอุปามาสันใดก็ศรัทธาธรรมชาติแห่งมหาสีเจ้าก็อุปาไม่ดังอันแม่นดังอันก็ดีญาติจะกล่าววานีปกตั้งหลายมาแต่ติสาต่างๆหากมาขอเยี่ยงใดก็ดีศรัทธาธรรมจาดดวงนั้นก็บ่หดย่อยต่อวันไว้ยังบัวละบำเป็นเต็มในมหาบริจาคหาประการเสียกาละตั้งมวลบ่ฮอนแห่งสักเตือมหาลาจาเจ้าตนพระเสริฐอันประกอบด้วยศรัทธามีมากหาที่สุดบ่ได้ก็อุปาไม่ดังอันเข้ามาอยู่สำนักแห่งมหาลาจาเจ้าก็เพื่อเหตุขอเอาพระลิยาแห่งการมหาลาจาเจ้าตนประกอบด้วยลาจาศรัทธาอันมากเสมอดังปัจจามหานาทีอันคาหาขอจุกตันอากาพิริยาผู้มีวัดปฏิบัติอันดีแก่ข้าพระเจ้าอันข่มเต่าเขามาขอลาจะมาตีลาจีนีเซิงเหล่าสันนีเราก็ฮือมาตีเป็นตานแก่ตานดังอันเต้าจักรอแต่เราผู้เดียวกลางปาตีนี้จักถึงภาวะอันลำบากจักเหตุหาผู้ปั๊มเลือนอุปตากบ่ได้แล้วก็บ่ฮือตานแก่ตานใดแลมหาสัจเจ้าก็บ่กล่าวสันนี้คือผมน้อยใจสักอันเหมือนดังจักตังไว้ยังคงคำปันหนึ่งเหนือมือพรมอันเหยียดยืนมาขอนั้นด้วยฮือผมยินดีและในพิริยาตานแห่งตนบ่มีใจหดย่อยสักอันเหมือนดังจักปันพาตากีลีลองกองสะนันวันไหวด้วยพิริยาตานแห่งตนก็กล่าวว่าดูกาลาตานพรหมตานมาขอลาจะมัตติลาสินีเจิงเล่าดังอันเราก็ฮือบัดนี้ยังละจะมัตติตนเป็นตานแก่ตานแลเรายังบ่หวั่นไหวกันบังเอาไว้อย่างแต่ยังผู้มีอันควร
ตานด้วยกำลังเราใจแห่งเราเต้ายินดีในอันนี้ตานทุกเมื่อนั้นแลมหาสัจเจ้ากล่าวดังนี้แล้วก็เอายังน้ำต้นกันตีมาปนก็ฮือตักขี้โนตะกาตกเหนือมือผมแล้วก็สาลาฮือลาจะมาตีเป็นตานแก่อินตาสักกาพรหมด้วยอันอัศจรรย์ต่างมวลมีพระกาดังใดกล่าวมาแล้วในภายหลังก็พากฏเกิดในขณะนั้นสิ่งเดียวแลตะมัดทางปากาเตนะโตสัทธาอันว่าพระพุทธเจ้าตนเป็นคู่เต้าแก่คนเทวดาทั้งหลายจากสำแดงอัตถะอันนั้นมาแจ้งก็เตสนาว่ามัตติทัตเถคะเตตาวาดังนี้ภิกขเวดุราภิกขุทั้งหลายเวสสันตตนเป็นเจ้าแก่บ้านเมืองจักมือบุตรจำเลินแก่เจ้าสิปิลัดทั้งหลายมาแล้วยังนามตนกันที่อันเต็มด้วยน้ำยาตกเหนือจากมือผมแล้วก็ฮือลาจะมัตติเป็นตานแก่อินตาสักกาพรหมวันนั้นแลเวสันตาพุทธังกุลาตนพาเสดกันได้ฮือลาจะมัตติเป็นตานแก่อินตาสักกาพรหมดังอันลวดได้ถือเอายอดตาหน้าปาละมีธรรมอันเป็นที่สุดเมียนแห่งอันสากสมปานและดูการาภิกขุต่างหลายเวสันตสีเจ้าสะละยังละจามาตีเป็นตานในกาละเมื่อใดอาจาริยังปูนกว่านางหัวปองสายยองเส้นก็มีในกาละเมื่อนั้นแลเป็นพระสุธาล่วงหน้าได้240,000 โยชนะบ่อาจจักตั้งอยู่ตามปกติใดก็ลองกองสานั้นวันไหวไปมาด้วยเตจะพิริยาตานอุตตมาตานแห่งพยาเวสันตาลาดและนางจาลามัตติจอบตั้งตามก้อยน้อยใจและห้องให้ก็บ่มีเต้าอยู่เป็นปกติบ่ปากเล่งดูหน้าแห่งมหาสัจเจ้าด้วยอันล่ำเปิงว่ากรรมอันใดอันพระเสริฐจักเอาบังเกิดในอนาคตการดังอันพระยาเวสันตะเจ้าวาลาสามีแห่งกูก็รู้ยังกรรมอันนั้นแจ้งแล้วจึงหูกูมัตติเป็นตานเจ้าลำเปิงสันนีแล้วอยู่หันแลมหาสัตโตส่วนมหาสัตเจ้าก็จะด้วยกับอินตาสักกาพรหมว่าดูลาผมเต้ามีทรัพย์ปัญญูตัญญาณสิ่งเดียวเป็นอันกันจำเริญใจแก่เรายิ่งกว่าลาจะมัตติเตวีด้วยอันลอยเต้าปันเต้าปูนเหตุดังอันปิยะภาลิยาตานอันนี้ขอจุงฮือเป็นปกติอุปนิสัยปัจจัยอันจักหลอดแห่งสัพพัญญูตัญญาณแก่เราเตอส่วนราชามัตถิผู้นั้นปราศจากอิทธิโตตั้งมวลเป็นอิทธินางแก้วผู้ประเสริฐเกิดกับบุญแต่สุขาสีอยู่กินกันสุขสำราญบานใจ
เหตุดังอันบ่มีกรรมควันนายกันบ่มีกรรมพิษเถียงกันไปมา วันหักลูกอินดูคุกหน้าจูเจือนเจือกันพาการจักหาผู้หญิงเสมอและพิเตียนบ่มีใดแล ดูกาลาสาลีบุตรคัตติยาตังสามแม่ลูกก็เป็นผู้จักเลินใจ เหตุพระตาถาตามากนักดังนี้ดังพรหมพระจริงสาลาฮือตานเป็นก็เพื่อแลกเอาพระญาทรัพย์ปันอยู่ตันยานดวงพาเสดนั้นและอาทะมหาสัตโกกิตติสามัตถิในกาลยามนั้น มหาสัตว์เจ้าเล็งดูนางนาวมัตทีอากาตาเวทีด้วยกำลังเฟิงว่าลาจามัตทีเป็นหลังลือจะเกียรติแก่กูว่าบาเกียรติอันจาลือสาปิส่วนลาจามัตทีก็กล่าวว่ามหาลาจาเจ้าเล็งดูนาคาเจ้าดังเรื่องอันจะกล่าวดังนี้แล้วก็กล่าวสีหัดดาองค์อาจบอกเข่งขามว่าข้าแต่มหาลาจาเจ้าเมื่อข้าเป็นผู้มาลีอายุได้16 ปีว่าเขาก็ได้มาเป็นปาตะบริจาคแห่งพระมหาลาจาเจ้าตนใดมหาลาจาเจ้าตนนั้นก็ได้เป็นผัวข้าแห่งยามเมื่อเป็นกุมาลีก็หากเป็นอิสระแก่ข้ามหาลาจาเจ้ามักหือตานข้าแก่บุคคาละผู้ใดจึงหือตานแก่บุคคาละผู้นั้นเติบอิสโลนามาชื่อว่าบุคคาละผู้เป็นเจ้าเป็นใหญ่นี้มีประโยชน์จานะด้วยเขาของก็เปิงขายคายังยิงแห่งตนกันพระโยชน์จานะด้วยจินเลือดไขมันก็เปิงคายังคาตนยิงแม่นคายิงก็บ่ควรคาดคืนใจเหตุดังอันกำเยี่ยงใดเปิงใจมหาลาจาเจ้าดังอันจึงกาตามยังกำเยี่ยงนั้นข้าก่อบัดเกียรติคาดคืนใจแก่มหาลาจาเจ้าสักอันจึงบำเป็นมโนลดคือแล้วบัวละมวลเตอลาจะมัตติจากำองค์อาจตามสภาวะอันมีแต่จิตใจอันบริสุทธิ์ใจงามกรรมจะเป็นสันใดใจก็เป็นดังอันแต่สิ่งยามนั้นอินตาทีลาดอันทะลงเป็นพรหมอยู่ในตีนั้นรู้อย่างปณิธานอัสสามาสยะแห่งกัตติยะตังสองอันเป็นอัจจาริยะหายากยังสรรเสริญมากนักต่อสองนาคติยะตังสองปันนั้นแลพิกาเวดุราภิกขุต่างหลายอินตาที่ลาดตนเป็นใหญ่แก่เทวตาต่างหลายรู้สภาวะหัวใจแห่งคัตติยาตังสองก็สรรเสริญว่าข้าแต่ละสะสีข้าศึกต่างหลายฝูงได้ถือเอาอากุศลธรรมอันเป็นลามกามีโภพามาเชรธรรมเป็นต้นจักห้ามเสียยังสมบัติในเทวโลกดังอันข้าศึกอันนั้นมหาลาจาเจ้าก็ได้สาละหือปิยาบุตรตานก็พระจนแต่จุกอันแต่ละ
เป็นพระสุธาอันนาได้240,000โยจานาก็ลองกองสะนันวันไหวไปมากนักเสียงลือสาธุการเชิงตานอันพระเสริฐแห่งมหาราชาเจ้าก็เกิดแต่ต้องปืนทอลานีซึ่งไปถึงพรหมมาโลกปุณก็มีลาวิชุลตาสายฟ้าอันมานักใจกะละอันควันแมบก็มาแมบมาเมืองเรื่องหลอดจุกลำจุกปลายในพระเตต้องหิมาปานอันปูนกว่าเหมือนจักเกือนจักปังไปแห่งดอยหิมาวันตั้งหลายก็เกิดพากฏมีแลอุโพเทวานิกายามูเตวดาตั้งสองจำพวกคือนาละตาเทวดามีวิมานตั้งอยู่อากาศปัพพะตาเทวดามีวิมานเนื้อจอมดอยก็ยืนอยู่ที่ป่าวิมานแห่งตนก็อนุโมทนาเสริงตุตามาตานแห่งมหาสีเจ้าจุหมู่เจ้าเทวดามีและอินตาติลาดก็ดีมหาพรหมก็ดีลาชาทีละตนเป็นใหญ่แก่พระจาตั้งหลายในกาละชาติก็ดีพระยายมพระยาเวสสุวรรณตนเป็นใหญ่แก่ยักษ์ตั้งหลายก็อนุโมทนาเสริงอุตตมาตานแห่งมหาราชาเจ้าก็ลวดสรรเสริญว่าเวสันตราชาเจ้าอยู่ในป่าหือตานไพลียาแก่ผมแล้วหากอยู่ป่าได้กะตำกรรมอันกะตามกรรมยักแต่แลต่างคนก็ต่างอนุโมทนาตานสันนีเสียงนี้อินตาทีละจักไว้ยังตานแห่งบุกาลาไว้เป็นสองตือว่าใจปุริสะและบาใจปุริสะก็เก่าคาแต่มหาราชาเจ้าอันว่าอาสัพปุริสะพุงบ่มีปัญญาเข้าอำนาจป่าประธรรมโลภะมัจเฉธรรมเป็นต้นบ่อาจจะกะตามได้ตามกรรมแห่งสัพปุริสะตั้งหลายฝูงพาทนาเอาสัพปัญญูตัญญาณอันหันมาปางดังมหาราชาเจ้าสันนีอันหือลูกหลักเมียแปลงเป็นตานได้ชื่อว่าบุพภกาลังควันหือตานอยากหนักสัพปุริสะตั้งหลายพุงพาทานาเอาสัพปัญญูตัญญาณหือตานเอานั่นตานบ่ได้หากเต้าดำได้อัสตันโตสัพปุริสะตั้งหลายก็อาจจะกะตามได้ยังกรรมแห่งสัพปุริสะตั้งหลายอันกะตามกรรมอันกะตามยากแต่ละ การอันสละลูกเมียเป็นตาลด้วยบาอะไรใจของได้ชื่อว่าทุกกาลังก็ตามยากนักแต่แลสัพปุริสะตั้งหลายพุงพาทานาเอาสัพปัญญูตัญญาณก็ตามการอันนั้นอาสัพปุริสะตั้งหลายจะก็ตามการอันนั้นตามบ่ได้หากเต้าดูได้สะตังธรรมโมปาละมีอันเป็นสภาวะแห่งสัพปุริสะตั้งหลายพุงเป็นบุญตาภาณนาสัพปัญญูนันโยอันบาคนอันนาเนืดมืดด้วยป่าปะธรรมจักตัดลูอยากหากบ่อาจจักลูได้ดังอัน
พระยาเจ้าอันจักจุติจากภาวะอันนี้แล้วไปเอาปฏิสันธิในโลกภายหน้าแห่งสัพปุริสะและอาสัพปุริสะทั้งหลายเป็นอันต่างกันไกลกันนักอาสัพปุริสะทั้งหลายบ่ฮือตานบ่หักษาศีลบ่ปาวานาเต้ากะตามบาปไว้กับตนฮือแน่นหนาทุกวันยามกะตามทุจาริตตามใจมากนักกันจุติตายก็ได้ไปสู่นิยานาโลกส่วนสัพปุริสะผู้ดีมีพระญาหือตานรักษาศีลภาวนาปั้มเปิงสุจาริตตามกันจุติก็มีสวรรค์เทวาโลกเป็นที่แลอินตาติลาดกล่าวดังนี้แล้วก็กล่าวกับตนแก้วว่ามหาราชาเจ้ามาอยู่ในป่าใหญ่ตีนี้ก็ฮือกุมารทั้งสองเป็นทานแก่พรหมในวันวานนี้แล้ววันนี้ปล่อยได้ฮือพิริยาเป็นทานแก่มหาสักกะสันนี้เล่าลำบุตตาตานและพิริยาตานสองภาการพิริยาตานในวันนี้เป็นพรหมยานอันพระเสริฐจุกนำเอามหาราชาเจ้าข้ามพ้นจากอาบายตั้งสี่แล้วหือแก่กายังวิบากาละจึงหูได้พระญาสัพพัญญูตัญญาณในภาวะอันสุดซอยแต่เตออินตาที่บอดีก็ตากรรมอนุโมทนาเสิงตานแห่งมหาสัจเจ้าดังนี้บัดนี้กูอยากจ้านานควันเปียดพื้นคืนนางมัตติเตวีไว้แก่เวสสันตะลาดสะสีอย่างเก่าสิ่งเดียวแล้วคืนไปสู่สวรรค์เปิงจะแลล้ำเปิงสันนี้แล้วก็กล่าวแก่มหาราชาเจ้าว่าข้าแต่พระราศีเจ้าข้าก็คืนยังพิริยาก็มัตติเตวีผู้ประกอบด้วยอิทธิลักขะอันงามไว้แก่มหาราชาเจ้าก็สมควรแก่มัตติเตวีและมัตติเตวีก็สมควรแก่มหาราชาเจ้าอันเป็นสามีอันว่านำนมหัวใหม่และหอยสังอันคัดพัดดีและวัตถุสองยังมีวันณะขาวบริสุทธิ์เสมอกันสันใดมหาราชาเจ้าและมัตติก็มีใจบริสุทธิ์เสมอกันและมหาราชาเจ้าทั้งสองอันตันหากขับหนีจากเมืองมาอยู่ในป่าไม่ตีนี้มหาราชาเจ้าทั้งสองเป็นนอเต้ากษัตริย์เป็นใหญ่ไล่นากามาเขตประเทศด้วยโคตามะวิเศษคุตะกุลอันงามเกิดมาดีแต่พ่อแม่เสมอกันจุงก่อยเอากันอุตสาหะเปิงเป็นทานนะสกุลกรรมไปใจอย่าขาดอย่าพระมาทละแวงขียาอันตะกรรมบุญนั้นว่าเมียนเต่านี้ก่อนเตออย่าว่าอันนั้นจึงหูยังว่าเก่าเล่าเตออินตานที่ลัดมหาสัจเจ้าเอานางมัตติเตวีจักบอกตนฮือรู้ว่าเป็นอินตาจักกล่าวกาถาว่าสักโกมหัสมัสสามิงดังนี้ข้าแต่เราชาสีส่วนตนผู้ข้าก่อปั้มเปิงวัด
7 ประการก็มาตาปิตุอุปทานังเลี้ยงดูพ่อแม่ด้วยกาละภาคบยำกุเชถ้าปัจจายานังหือคบยำผู้เฒ่าผู้แก่ในข้ากูลสัจจาภาวนาเก่าวกรรมมันเตียงแต่มุทุภาชะนางปากมวลจาวานปิสุนาวาจาก่าวต้อยคำบ่สนสอหือตานพิษกันมาเจละนาอย่างสะละอย่างความตะนีอาโกทางบาเกียรติวัด7 ภาการหุงนี้ข้าก็ได้ปั๊มเปิงมาบ่ขาดเป็นบางเป็นทอนในกาละเมื่อก่อนได้เกิดเป็นอินตาเป็นใหญ่แก่เทวดาตั้งหลายในสองสวรรค์จันทร์ฟ้าพามาสู่สำนักแห่งมหาราชาเจ้าก็เพื่อจักจูปาละเมแห่งมหาราชาเจ้าฮือถึงจอมดอยที่สุดติเมียนเห็นมาพุทธพาทานาคาจักคือพร8 ภาการแก่มหาราชาเจ้าอินตาติลาจาเยี่ยงจากก็ยะลุงเลืองด้วยติปะสายองขึ้นสู่อากาศดูวิลาศดังสุริยะอันปุ่งขึ้นมาเมื่อยามเจ้าเมื่อดังอันมหาสัจเจ้ารู้แจ้งว่าเป็นอินแต่ดังอันจะขอเอาพรจึงกล่าวกาถาว่าวะลันเจเมอะโทสักกาสัพปุตาดูกาลาพยาอินตาทีลาตนเป็นใหญ่แก่เทวดาตั้งหลายที่ว่ามหาราชาเจ้าจะคือพรแก่เราอันนั้นปิตามังอนุโมเตยะว่าขอสัจจะใจราชาตนป่อแห่งเราเปิงยินดีกับเฮาแล้วมาอัญเชิญเฮาจากปาตินีอาราตนาไปนั่งแต่นแก้วเราสองตีเตอปุริสะว่าขังหน้าเจยยังปางเมื่อเรายังเป็นเต้าพระยาอย่าได้เปิงใจอันจักขาคนเหมือนดังเต้าพระยาฝูงอื่นเตอแม่นข้าอันตกรรมกรรมอันนักเป็นราชาปาริกาพิจาชายาเต่าพายาอันควรคานั้นจึงหือปล่อยผู้นั้นพ้นจากกรรมอันนั้นได้อยู่สวัสดีแต่เตออันหนึ่งกันคามาสู่บุรีลอดในเมืองแก้วใหญ่สิปิยาฮือข้ามีใจให้ข้าทวนนามูยิงใจได้ผิดหลายแต่เต่าบวกเต่านาวไปปันพอฮือข้าได้ปันได้โปรดปล่อยฮือปนโตต่างตายกันนั่งพุงคนใจยิงเนานาแถวเท่าเด็กงามฮือมีความยินดีบ่หยาบจ้าได้เปิงบุญแห่งข้าเลี้ยงชีวิตอันหนึ่งอย่าฮือข้ามีใจง่ายเล่นจูใจเมียไผ่รักษาศีลฮือหลอดอย่าได้จอดอิทธิเห็นอินทรีย์อย่าขาดอย่าได้อำนาจมาตุกามพร้อมอันงามทวนทีขอใยตีนี้เห็นใจลาดตีใดอันองอาจอันภาษาฮือเป็นตานแก่ผมมานาจารย์ผู้เท่าลูกเต่ายินดีจุกฮือมีฤทธิ์แด่พระจนแปรแก่ฝูงคนด้วยบุญตนเต่านาวภาพตัวเต้าเหนือดินของอุ่นอินเจ้าฟ้าพรทัวหาของดีไว้ปัญจาลีลูกปอ
อันเป็นนอจาละแต่เตอในเมื่อข้าไปหลอดแล้วแต่นนางแต่นแก้วบุหรีในละวายที่จักไก่ลุงกันข้ากีดคุณลำเปิงตาลขออินบันดาลผาดแผ่แก้วฟ้าขอฮือเต่าฟ้าช่วยข้าวางลงตกเต็มคงเมื่อเตดของวิเศษนำตะวายฝ่ายลงมาแต่ฟ้าแถวหน้าสู่ต่อละนีอันหนึ่งข้าฮือตาลน้อยใหญ่อย่าฮือข้าพิษกินแหน่งอันเป็นตาลไปใจอย่าฮือได้บกบางข้าฮือได้เสิงตาลปานใจพร้อมไปได้อันเจ็ดสิ่งขอเจ้าฟ้าจริงปันตานแต่เตอกันข้าตายจากจาดกาลาจาดอันเป็นคนจึงหูเอาตนเกิดในห้องเลิศดุสิตากันตายกาจากเมืองฟ้าจึงได้ถวายนาลงมาฮือได้ตัดพระญาสัพปัญญูเยิดแล้วดังเต้นแก้วเตสนาธรรมพรอันดีงามทวนแปดข้าขอแค่สงสารก่อนและนาตัดสะว่าจะนางสุดตัวพระยาอินนอแก้วได้ยินแล้วเสิงกำจากำพาท่านาแห่งพระยายศยิงเต่าไทยจริงเจียนจาว่าข้าแต่มหาราชาเจ้ายศตัวเต้าเวียงใจบ่เหินเต้าใดเต้าไทยตนป่อใจดีต่อสมปานจักเอาปะลาบโยธาหารอเนกมาอาภิเษกเจ้าและนำเมืองมาสมบัติเรื่องตั้งไว้ตกแต่งฮือเป็นพระยากรรมพระยาอินฮือโอวาทแก่พระบาทเจ้าบุญเหลือก็เสด็จเมื่อภาสัตที่นางแก้วอาจวิไลยนต์อันเป็นที่อยู่แห่งตนก็มีวันนี้แลตะมัตถังปะกาเตโตสัทธาหาอิทังวันวามาคาวาเทวราชาสุจัมปติเวสันตะสะวะลังทัตวากาสักกายังอปักกามีปิกาเวดูลาปิกุตังลายตนท่าลงสินใสบัวลิยาตอันจัดไทยลัดอินตาจึงกล่าวข้าวาจาดก่อนใจน้อมอันชัตตาศาลาหลังใหญ่ตัดไม้ใส่คาดียังจองปี้และกาบจัวตั้งจัวฟ้าใส่บัวคำเป็นลำนำใส่สูงมุ้งเมฆาพระเตศหนต่างบริวารพร้อมกูใจน้อมสู่กองกุศลดังต่างหลายเสียงหนอิดลำบากยังพกหาเย็นใจพุงคนใดจอดแล้วสุขบ่อแก้วเจ้าข้าว่ากับตนตายกาจาดตากอายุภาคเป็นคนจึกเอาตนไปเกิดจันฟ้าเลิศเต้าติงสาจึงไปเอาเป็นพระยาอินเลิศแล้วจอมเขาแก้วเกิดเป็นเมืองภาษาเรื่องหลอดแล้วก็มีแต่นแก้วเป็นศิลามีนางกัญญาแวดล้อมเห็นแห่นอนแฝงเต้าทะแหลงลงมาสู่ยังตีอยู่เวสสันดรมางอนสองนานางเนาเป็นผมเท่าแก่จะลากันขอเอานางพระยาใดแล้วคืนนางแก้วแก่พระเวสสันดรลวดถาวายปอนต่างแปดเต้าก็แขดฮือเพียงใจตาวันใสส่องหน้าก็ขึ้นสู่จันฟ้าแก้วเมืองบนอันเป็นที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแล
สักกะปัดพังนิติตังขียาอันเก่ายังสักกะบันทวนสิบอันปาดาไปด้วยกาถาได้43กาถาก็บังคมสมเสด็จเสด็จ อันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุกันที่10สักกบันมีสมณศัทธาพระวินฐานสโร คุณจินผงแซ่ต้วนพลตรีอภินันท์ดอกเตอรชดาพร เรืออากาศโทธนพล แจ่มแจ้ง คุณแพร แก้วกิติยานุกุล ขอนิมนต์พระภวินฐานสโร เป็นองค์พระประเคนกันเทศได้องค์เทศครับ สาธุ ขอนิมนต์อ่านรายชื่อรายนามตัวเองครับ ขอเอ่อรายนามผู้เป็นเจ้าภาพแก่การสักบันคุณจินผงแซ่ต้วน พระพวินฐานิสโลพลตรีอภินันท์เด็กชายชดาพรเรืองอากาศโท ธนพล แจ่มแจ้ง คุณแพร แก้วกิติยานุกูล วัดน้ำละพร ยะถาวาลีวหาปูลาปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยะถามณิโชติลสโสยะถาสพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโลกโควินาศสันตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจาจิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุ ต่อไปจะได้เป็นกันที่11กันมหาราช กัน11กันมหาราชมีทั้งหมด69บาทบาลี แสดงธรรมโดยท่านพระครูปรัชนพพันธ์หิตธรรมโมครับปีเซตปีจอปีสุนัขครับตอนนี้องค์เทศเปิ้นยังไม่ได้ขึ้นมาเตื้อขอรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ขอเชิญสาธุชนทุกท่านได้อยู่ในความสงบตอนนี้ท่านพระครูปรัตนพันธ์ทิตธรรมโม จะได้เข้ามาสู่ในพระวิหารหลังนี้แล้วครับ ตอนนี้ทั้งหมดถ้ารวมทั้งกันนี้ตัวเองก็ทั้งหมดก็จะได้อยู่867พระคาถาก็ยังเหลือแฮมบัถึง100แล้วครับ เพราะว่าก็จะครบ1,000พระคาถาขอรัตนานิมนต์ขึ้นสู่ธรรมาสน์แก้วครับกระผมจะอ่านรายชื่อรายนามท่านเจ้าภาพทั้งสมณศรัทธาและมูลศรัทธาสมณศรัทธาพระพวินอานิสโร แม่ชี รัตนา สุรวุฒิกุล คุณสวรักษ์อภิรักษ์ธนนากุล 1,000 บาท แม่ชี เพ็ญแขสภคิดจำนง 1,000 บาท คุณเนตรนภาวงสุวรรณ 1,000 บาทพลตรีอภินันท์ด็อกเตอร์ชนาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้ง 1,000 บาท คุณปูลดาพระวลานนท์ 1,000 บาท ส่วนพระภวินฐานิสโมท่านจะรับทุกกัน 1,000 บาท สาธุครับต่อไปกับผมจะได้อาราธนาธรรมนคร ขอทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจสำหรับรับฟังพระธรรมเทศนากับผมจะได้อาราธนาธรรมณบัดนี้ครับ สากติปาพังโกนิทิตังไปแล้วก็มารอดกันผ่องแผ้วคือนครกันบางเมื่อพระจอมทำลาสิกขาแล้วขี่ช้างแก้วมาเมืองอินตาเรืองหากรู้เหตุฝนติบเตตกลงสักกะบันฟังกันมาบอกขาดบัดนี้ก็มารอดมหาราชกันใหญ่กว้างปางเมื่อพรามนำลูกพระเจ้าจางชื่อกันหาและชาลี มาสู่พรึงเมืองสีพลีแห่งเต้าราสันใจเต้ามีใจจุ่มเจยบานก็ไทยเอาหลานสองนกแก้วไทยออกแล้วได้เป็นไตน้ำ16ให้สงเกตกล้าวสองโนเนาหากดูงามลำดับตามคาถามีบอกขาด69 บาทบาลีขอนิมนต์ลูก
สิทธิพระมุนีขึ้นนั่งธรรมาสแก้วแล้วเทศนาธรรมผู้ข้าขอใส่ระบำใส่กาบเก่าหมู่ข้าเจ้าได้มัสสาไข่ขี้ยามันแห้งเพื่อแจ้งใจแก่มุลลาศรัทธาและนาอนุกรรมปิมังปะชังอาราธนังกโรมา ต่อไปจะได้เตดการมหาราชเนาะวันนี้ยาวหน่อยเนอะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโพธิสัตโตจามวัตถิจาสัมโมตัมมานาสังกาขันติเยอาสัมเมวะสิงสุ โจจากโกภิกขุมาเลกาเหตวาสันติโยจันนามัคขังปฏิปัจจิเตวตากุมาลานังอาลาคังกาลิงสุลำดับธรรมเทศนาส่วนนาวาพามหากษัตริย์และนางนาจามัตถีก็มีใจอาภิลมจมมาชื่นนายินดีเสิงกันไปมาแล้วก่อนอยู่ในกูแก้วนาศาลาอันอินตาทีลาดหากแต่งไว้หือแก่ตนนาวันนั้นนาแล จูจักโกปีเบื้องบานนาจูจักาพามาก็เอาสองกุมารงามพี่น้องเข้าสู่ห้องพันนาลายเสียงหนตั้งไก่ลิวโลดได้60 โยชน์กันนาเทวดาก็ตามรักษาบ่ขาดยังสองน้อยลานาจะกุมารเมื่อปาสุลิญาอาทิตย์ลงต่ำมากับรับเข้าสู่เหลี่ยมขาวพามก็เอาสองกุมารหนอไทยผูกกับพุ่มไม้หืนอนเหนือดินทรายตัวมันกลัวตายแต่เนื้อเบื่อมันบ่เอื้อสองลูกผู้ทอนก็ขึ้นนอนเหนือง่าไม้มาไขว้สุมกันวันนั้นแหละนาตัสสามิงกันเนในการยามนั้นมีเทวบุตรตนหนึ่งงามวิเศษเนลมิตเปตเหมือนดีโดดดังพาลาสีตนพ่อก็อ่อยนาล่อเข้ามากับเทวดาตนหนึ่งวิเศษเนลมิตเปตเหมือนนางมัทธีก็เข้าแก้ปล่อยยัง2-4 พี่น้องฮือปนจากบวงก้องเครือเขาก็เอากันนวดฟันยังหัตถบาติเจ็บตีเมื่อยหึงหายเหนื่อยอันพามาตีทาลงเกสีหมวดเก้าเข้าเครื่องติดเหล้าหลายภาการฮือกินอาหารมีรสหลายหลากแล้วฮือนอนเหนืออาสนะ
เป็นอันผาสุกมากยิ่งบ่คอนคิงสวัสดีในลอยที่ขึ้นนั้นและลุ่งสายฟ้าพุ่งขึ้นมาเทวดาก็ฮือสองปีน้องเข้าสู่บ่วงก้องเครือเขาสองนงเล่านอนดังเก่าดังพามาเท่าผูกว่าไว้เทพะไทยก็โอนตาลายกับหายไปวันนั้นแลอันนาว่าสองกุมาลาอันเทวดาตามหักษาบ่ขาดบ่มีพยาธิอันนาใดก็ไปตามมาพามานั่นแลส่วนจุจักะพามอันนาเทวดาหักบันนาดานหัวใจว่าจักไปเมืองกาลิงกาลาดอันนาเป็นอาวาสแห่งตนก็ลงหนไปสู่เมืองเจตุตาลานครน้อยอันนอนหนทางได้15 วันในคืนอันนาพามาจักไปลอดเต้าไทยยอดสนใจนอนสำลานในปราสาทในเมืองแก้วลาจะปุรีในลอยที่จักไกลุ่งเท้าก็มุ่งฟันหันนิมิตฟันมีดังนี้ว่าตนนั่งอยู่ที่พิจารณากรรมหันสาเห็นหันใจผู้นึ่งดำนำเอาดอกบัว2 ดอกมาทูลตั้งไว้ในพระหัตถ์พระกษัตริย์ตนนั่นทัดทรงในหูตั้ง2 ฝันว่าละอองไก่สอนพุ่งขึ้นเหนืออกตกลงมาเหนือตักก็มีแลโสภาปุจิตัวเต้าสนใจสะดุงตื่นตั้งฝันกันลุ่งเจ้าก็ฮือพามาหลายอันหูตำน้อยต้อยนิมิตมาสู่ลงติพิจารณากรรมจึงถามดูยังเหตุเพื่อฮือแจ้งเจตกรรมฟันฟุงพามอันจบเป็ดจึงบอกเหตุถวายสารว่าเตวะข้าแต่พระผู้บานเป็นเจ้าญาติเผ่าวงศาแห่งพระราชาตนบุญมากอันปัดปากไปนานบ่มีหลานก็ลูกเต้าจักไต่เต้ามาถึงวันนี้จะแลเต้าสนใจตนวิเศษก็ทรงเข้าเกตเกสีโดยนามมุทธาดีอาบแล้วเต้าตนแก้วก็เสวยอาหารอันมีรสหลายประการต่างแล้วก็ยกอย่างสู่ลงพิจารณากรรมเทวดาก็นำเอา2 เจ้ากับพามาเท่าจะลาไปผากฏแก่เต้าไทยในติไกขวงหลวงตัดที่ดวงเนตรแห่งเต้าสนใจเต้าจักวันนาไขยังหูบจึงแสงสาลูปกาถาว่ากัจเชตังมุขมาภาติเหมังเอวะวุตตันตามิกินาดังนี้เป็นตนโพนโตอามันจาดุลาเสนาอามาตอันมาเต็มห้องลาจะสิงสันนามอันนาว่าข้าเบ็ดนางามลุ่งโลดงามมาแต่สดใสงามดังตอมคำมาจ้างหลอมหล่อเบาเลืองเลือเล่าโดยฟองไฟจักเป็นกุมารน้อยยิ่งใดนั่นจ้าผู้มารตั้ง2 ประกอบไปโดยองค์กะน้อยใหญ่เสมอกันกุมารน้อยใจใดอันมาก่อนหน้าสั่งมาเหมือนลานแก้วกำพาพ่อจารีเจนแหละนา
ยิ่งได้มาตามหลังปี้เทงเล็งที่แต่เหมือนนางแก้วกันหาลานากูมาจิ้นและนาเอวังลาจาปัญญาสนใจลาจากาวันนาสองกูมารด้วยคาถาสามประการสันนี้แล้วตนแก้วจริงโป่งอาจะยาอานัตตัญญาฮืออามาตนาแก้วว่าตั้นจุงลุกแล้วไปปันก็กุมพันเอาพามเท่ากับสองนอนเนากูมารมาสู่สถานลงหลวงลิดเตอะที่นันนักการอามาดุกโดยอาสยาปันไปยับยังพามาเท่ากับสองเจ้านอกุมารมาสู่สถานลงลาจะจึงมีสุภาษานจงโจดาไขพระโอษเย็นจาวากุโตนุตะวังภาละทวาโชอิเมอาเนสิตาตาละเกดังนี้ดูลาตั้นนาพามาตั้นใดสองกุมารนาพี่น้องแต่แห่งห้องเมืองใดเมืองเล่าไก่บ่ใจไกลพามาแขกใดมาถึงหลอดเติงตีนี้แล้วจักเอาหลานแก้วกูไปตีได้จาจุจักกะพามได้ยินพระองค์กานาเท้าใหญ่นาใกล้มานาตุนสารว่าไม่หังเตตาลกานาเตวะตาตินนาจินนาเตดังนี้เตวะคาพานาคาแด่พระเทพินสนใจนาลินเจ้าเจื้องแผ่นดินฟ้าเฟื่องเขาลบคาขอนบพระบาทอันว่าสองเจ้าลาจะกุมารอันนาเป็นวงวานพี่น้องเกิดร่วมท้องแม่เดียวมาอันนาพระนาลาธิเบตตาเวสันตาละลาจะลาสียังอยู่กิลีป่าไม้ได้หือลูกแก้วแก่นไทยเป็นตาน้อยใจบานจมชื่นหอมหืนโดยศรัทธาสองกุมารนี่นาคาได้จากป่าไม้เมื่อเดือนเพ็ญมานับแต่นั้นมาดูนานสลัม15 ค่ำเดือนดับนี่แลพญาสลีสนใจจะไขสู่ปาสานาโอวาดเพื่อบ่ฮือพามากาดกรรมจาจริงกล่าวคาถาว่าเกนะว่าจายาปันเยนะสัมมามายาเนนะสัตตะเหดังนี้ดูลาตั้นพามาหินนาจาดดังกูลาจะปิดจารณาลอยตั้นมีกรรมจ่าพ่อพอยกล่าวกำกิ่วละลอยลมเอายังสองนงเราเดินเตดเดินดันเขตเตียวโหนบ่ออันนาตั้นมีมนดนอันหนึ่งเป่าแต่ไปเป่าแก่กุมณีกรรมใดดีเชื่อแต่เจอนาตั้นแก่กูฟังอันคนใดในโลกยังหวังวายโอคะสงสารจักผ่านตานโดยง่ายฮือลูกลักใจเป็นตานนั่นจาจูจะกะพามได้ยินกรรมพระผู้บานจงโจดเยียวว่าเป็นโทษแก่ตัวทิงกรมหัวกาบไว้พระบาทไทยผู้ทอนว่าโยญาจิตังปฏิทาหิสุภูตังทรณีลิวะคาแดสมมุตนะลินเป็นเจ้าอันนาว่าแผ่นดินหลวงใหญ่กว้างเป็นที่อ้างอาศัยแห่งสัตว์ตั้งหลายโกดอันนั้นสดมีสันใดพระบัวไข่นอละนาดประกอบโดยลาจะศรัทธาเป็นที่เข้าไปหาแห่งยาจกวันนี้พกเข็นใจก็มีอุปมาดังอัน
ภาการนึ่งดังน้ำมหาสมุทรสากรใหญ่กว้างเป็นตาตั้งที่ไหลไปแห่งน้ำน้อยตั้งหลายดังอันนาแลมีสันใดพระยาเวสันตลาลาสีใสใจกว้างเป็นตาตั้งไหลไปแห่งคนเข็นใจก็ดังอันพระละสีมาไข่ในสร้างโปธิญาณจึงฮือสองกุมารแก่ข้าเท่าวันข่มเต้าเข้าไปขอตั้นยกยอฮือโดยง่ายสละจ่ายโดยศรัทธาดีหลีนิกรมกรรมมีบอกกาดข้าพระบาทขอถวายอันจุลีใส่เกาไว้พระบาทเจ้าสาธุการฮือปฏิญาณสุภาพมาย้อนสุขย้อนละจะสมปานขอพระผู้บานอย่ามีมโนปโตดแก่ข้าอันอ่อยนาเข้ามาหานี่เตอปังสู้ตัวอามันจาตินันเสนาอามาตกับตังฝูงราชมนถีอันมาเฝ้าพระภูมินรนาถในห้องอาวาสนาได้ยินกรรมมาพามากล่าวแก่เขาก็ว่ากรรมอันนี้เตียงแต่ดีหลีจักติเตียนพระละสีตันเต้าจริงกล่าวคาถาว่าตุกกะถังวัตโพรัญญาคละเมสินาดังนี้เป็นต้นดูแลเจ้าเราตั้งหลายเฮยกรรมอันบดีพญาเวสันตลาลสีปล่อยกระตำเล่าครับเจ้าออกจากปุรีก็ปูนดีล้างหลาบใจเจ้านั้นหยาบในบุญเราตั้งหลายมาจุมนุมมากันตีนี้ตัดตีนี้มีเต่าใดจุงฟังข่าวไข่อันนี้หือหูที่กรรมมีเต้าอยู่กิลีป่าไม้ยังฮือลูกแก่นไทยเป็นตานาแก่พามานาจานาจินนาเป็ดอันเดินเตศสันทีตาสาตาสีจ่วยใจเปิงเต้าตนนั้นโปดไปฮือเป็นตาแม่เตรียมอ่านแดเลิศกงแก้วเปิงแต่งแล้วฮือเป็นตาจ้างปังปายสารตัวใหญ่เปิงเต้าตนนั้นยกฮือเป็นตานลูกลักป่านปันหล่อดังลือเต้าตนป่อฮือตานนั่นจ้าจาลีกุมาโลเจ้าจาลีตนองค์อาจได้ยินกรรมอามาตและปุโลหิตอันติเตียนปิตาทิลาดเจ้าบ่อาจจักอกยังกรรมบ่หมดนั่นได้จักกังกรรมนั้นไว้บ่ฮือนาคนจะเหมือนเทวดาตนสักสวัสดกังเขาสิเนลุลาจะปัปปตาเมื่อลมหลวงปัดมาบ่ย่อนบ่ฮือดอยอ่อนไปมาเอาแขวนขวากังไว้ก่อนเพื่อบ่ฮือลมอ่อนหายไปเจ้าจริงภายสีหานาฏกล่าวกรรมองค์อาจกังสนามวายาสนาสะคาเลตาโสอโสวาสาตาลีละโทปิตามหาข้าแต่พัญญาเป็นเจ้าอาคาจักกล่าวถึงพระปิตาเมื่อเจ้าเมืองมาสนสอขับพระป้อใส่นีไปอยู่เป็นจีในป่าไม้ตกยากไรเหลือตายชื่อว่าข้ายิงใจช่วยใจก็หาบ่ได้สักคนแม่มงคลกวนขีแม่ตัวตีเตรียมมาอ่านจ้างไปสารตัวโสดพ่อเพื่อข้าไล่โหดตุกอ่านเมื่อพามาลูกไก่มาพันยองเหนียวเข้าขอทานจักใดอันใดมาฮือใดหันแต่ลานแก่นไทยตั้งสองเต้าบ่อปองเอาไว้จริงจกใจเป็นตานาบ่ใจป้อบ่ลักลานปู่พญาเจ้าหากจนแต่เล่าสุดขะนิง
และปู่พญาเฮยเมื่อนั้นพญาสนใจนลินได้ยินเจ้าจารีกุมารกราบทูลสารไข่ข่าวจริงได้กล่าวเป็นถ้อยก็ถามว่าดูแลเจ้าจารีกุมารลานลักแก่ผู้คนตั้งหลายมวลมากย่อมออกปากยกยอสักเสริญป่อเจ้าอภัยบ่ได้เล่าติเตียนก็เจ้าตนมีเพียรบุญมากปู่จักกระทำบางกอกปู่จักออกปากขอถามเมื่อป้อฮือตาเขือเจ้ายังความโศกเศร้าสันใดเจ้าจารีไข่กำพะไอยิกาธิราชจึงสวาดเป็นคาถาว่าทุกขสะหะทายังอาสิคาแด่ปู่พญาเป็นเจ้าป้อพญาเผื่อข้าเมื่อฮือเผื่อข้าตั้งสองมีโศกหมองตุกฮ้อนหายใจคอนไปมาพระจาลเนตาเต้าตั้งกู้ปะแดงผู้ดังดวงไฟน้ำตาไหลบ่ใจน้อยปางเมื่อฮือข้าคอยภาคเป็นตาเจ้าจารีสำแดงอาการเป็นตุกแห่งป่อตีนีจักสอคำมีอันนางน้องสีแก้วกันหาได้เอิญจะสั่งป่อไว้ในป่าไม้ดงนาแก่ปู่พญาเป็นเจ้าจริงกล่าวคาถาว่ายันมาตั้งกันหาจินะโวจะยังมังตาตะพัมมโนข้าแด่ป่อพัญญาเป็นเจ้าพามาเท่าผู้หยาบจ้าตีเพื่อข้าด้วยเงื่อนเชื่อเครือลีเครือเขาพงมียางหยาดสังขางลำสันลังคาขาดเป็นลายเหมือนดังตียิงใจปล่อยไว้เกิดเก่าใจกลางเฮือนมันนั่นแลข้าแด่ป่อพัญญาเป็นเจ้าเฮาคนนี้บ่ใจพามาดีบ่มีใจพานีสักคาบใจกาหยาบเหมือนผีจาดพามดีแต่ก่อนยอมมีใจอ่อนกุนนายังตาละกาเด็กน้อยเหมือนดังคาคอยลานปูพญาพามผู้นี้นาลอยเป็นยักษ์เป็ดกายกับเป็ดเปิงเข่งขามเข้ามาต่อมาตามขอต่อเอาลูกน้อยป้อไปกินพระนาลินยังอยู่จะกวยบ่ยินหลายโศกเศร้าโศกะยังกวายตาพอดูได้ลูกน้อยน้อยให้ป้อก็บอกกุณนี่จ้าอาทาในกาลยามนันเต้าทนใจเล็งหันส่องใส่ใจกรรมพาบอกพ้นจากคาจีพามาจักเอากรรมงามมาลมมาเล่าส่องนอเจ้าหลานโตนจริงนิพนธ์กาถาว่าลาจาปุตติจะโวมาตาลาจาปุตโตจะโวปิตาบุเพมังเมอังคามาลุยหากิงนุทะทะทะตาละกาดูลาเจ้าจารีลานาลักแก่ปู่เหยแม่เขือเจ้าว่าตนองค์อาจก็เป็นเจือจาดนางเมืองพระบุญเลืองตนป้อก็เป็นเจือเต้านอกษัตตาอันเกิดมาแต่อกปู่เจ้าเคยนั่งอยู่เหนือตักจักปาเอาใจปู่ดีหลีบัดนี่สองเจ้าเอากันนี่หลีกนั่งพ้นปีกแดนไก่นั่นจ้าเจ้าจารีขานกรรมปู่ว่าข้าแด่ปู่พญาเป็นเจ้าอันว่าพระมารดาเผื่อข้าก็เป็นเชื้อเจ้าฟ้านางพญาส่วนพระพิธาธิราชก็เป็นเจือจาดกษัตริย์เต้าว่าบัดนี้สองล้านนอลาได้เป็นข้าต่างวงศา
สายตาตกต่ำไตอยู่เพไวยืนยงถวายยินละหายมีมากมานั่งนี้ก็หากตั้งขามเสียแล้วและปูพญาเฮยที่นั้นเต้าพญาสนใจนาลินทรได้ยินลานตนกล่าวจริงใครข่าวกรรมเกิงว่ามานาสัมเมวังเอาบะจุดทะดูลาเจ้าจารีลานลักแก่ปูเฮยเจ้าอย่าข่าวกรรมมาฟ้องฮือถูกต้องหัวใจหอละไทยกูปูร้อนว่าวู่เหมือนขึ้นนั่งกองไฟการอันใดเป็นเต้าละจะนั่งเหนืออาสนะหาความมาผาสุขบ่ได้และลานเฮยกี่มักกี่ยังโดยมีแต่สองลานเป็นก้านักน้อยว่าเต่าใดจุงบอกไปฮือแจงปูจักแสงฟังดูพระบุญจูตนป้อแหกลูกแห่งลูกน้อยนอสองลานเมื่อจักฮือตานาเขือแก่นไทยยังกดก้าไว้สันใดเจ้าอย่าคำใจปูจุงกล่าวฮือหูจุอันมีเข้าของเรามีบ่อไหลจักแต่งฮือจีพามาและนากุมาโลปีเจ้าจารีกุมารได้ยินพระองค์การตนปูเต้าจมจื่นยาวบานใจจริงตุนสารกับไว้ว่าข้าแด่ปู่พญาเป็นเจ้าข้าน้อยผู้เดียวเป็นก้าป้อข้ากดกะไว้เป็นสัจจะว่าปันคำนิข้านักใหญ่ปดไปแก่จีพามส่วนกันหางามน้องคาลานกำผ้าปูนันก้าแควนแปงจ้างมาแสงอ่านปลอยคายิ่งใจใหญ่น้อยงัวดีคำมาสิ่งกี่ร้อยนึ่งเป็นขนาดเป็นข้านางนาดกันหาพระปิตาสั่งไว้แล้วจึงลูกแก้วเป็นตาลแก่พามนาจารแก่เท่าอันนาคมเต้าเข้ามาขอนั่นแลโตเมื่อนั้นเต้าสนใจละจะจริงปุ่งอาชยานัดอามาตผู้ฉลาดในราชการปุ่งละจะทานลงเล่าแก่เท่าจูจักรพามจริงกล่าวกำงามว่าดูลานายนักการอามาตผู้ฉลาดแต่งดาตั้นจุงไปพิจารณาของรางวัลพามาแขกจ้างมาสู่แต่งและอันและลอยยิงใจใหญ่น้อยและงัวลามาคำแดงงามปันร้อยนึ่งไทยเอาหลานกูมารีบเตอที่นั้นนายนักการอามาตลับพลาจะอาญาไปพิจารณาจ้างมาตั้งหมู่คาใจยิงและสิ่งและร้อยบอกกาตั้งงัวอุสุพลาดและงัวโนมคำมาแดงอุดมมาปันร้อยนึ่งเป็นขนาดไทยเอาว่าสองละจะออกเป็นไตรีบหันแลที่นั้นพญาสนใจละจะก็ฮือภาษาหลังนึ่งเจ็ดจันตกแต่งตั้งอาสนะพามนาพามสมพามนาจารสมบัติมากผู้ภาคเมืองมาพามปลายามหนุ่มนั้นสายตุกยากไรนักหนาจะเดินหาต่างเตศถึงจันมัดนาสิมมะไวโจกใจมีมวลมากนางใจหลากยิงใจจ้างมายายเป็นทอยบ่หูกี่ร้อยกี่พันประมาณยศบริวารมีเหลือแลพามาแก่เท่าเป็นดี
ก็มีใจเย็นดีจมชื่นทงนักมืนจุอันได้ผ่านดังฟังคุมได้จริงลำดับไว้เป็นอันดีเลี้ยวลีลาขึ้นสู่ภาษาอันเต้าปงราชทานกินอาหารหลายหลากก็ต้องมากเวทนานอนเหนืออาสนามะมุ่นเป็นสุขอุ่นอารมณ์เต้าสนใจบรมบนาฏกันนายหลานลักราชวงศ์ก็อาบองค์สลงเกตพาวิเศษฮือทรงฮือกินอาหารต่างๆแล้วตนแก้วก็เอาเจ้าจารีนางพุทธดีตนย่าก็เอานางหนอลากันหาย่าพญาจมไปตันแล้วปู่พญาแก้วลูกจริงจมก็มีวันนั่นแลตามาทางปังกาเสโตสัทธาอาหานิกามีตัวนาหาเปตวาโพจยิตัวนาตาละเกสัมมาลังกาลิตัวพันเดนะอุจจังเกอุปเวสยุงเพคาเวดูลาภิกขุตังหลายอันนาว่าสองกษัตริย์ตาผู้บานกันถ่ายลานตนออกแล้วก็ฮือหลานแก้วราชวงศ์อาบองค์สลงเกตเก้าอาบน้ำวิเศษมุทธาดีฮือกินอาหารหลายหลากกินป่ามากงัวควายเข้าหนุ่มหลายอันหลายเยื่องนับว่าใดเครื่องกินดีเพื่อเข้าเครื่องสีต่างเตศย่อมของวิเศษอุดมอภิลมตัวเต้าหดสองเจ้าสลงสีกล่าวว่ามังกละดีมวลหมู่ฮือหลานแก้วอยู่ตีคาได้เป็นพญาเอกอ้างเป็นเจ้าจ้างสืบแตนเมืองพระบุญเรืองตนปู่เอาหลานแก้วอยู่เหนือตักกันว่าสองกุมารสาลงเกตภาวิเศษฮือทรงกุลดลคำประดับต่างแก้วซุปสอดแล้วใบหูทะลงมงกุฎเพดีขโจมลมสอดเก้าเข้ามานั่งอยู่เหนือตักเท้าตนปู่ลักบ่แล้วจริงถามหาข่าวลูกแก้วอันภาคไปนานจริงไข่สารพระโอษฐ์เย้มย้อยโจดเย็นจ๋าว่าดูแลเจ้าจารีสีลานลักแก่ปู่เฮยอันว่าโป้เม่สองลานยังอยู่สำลานในป่าไม้บ่เจ็บเมื่อยไข่โลกายังแสวงหาหัวไม้และลูกไม้ก็ยังได้ปอชันสัตว์ตัวอันน้อยคือเหลือบและยุงจักเข็บและแมงป่องงูน้อยและงูใหญ่ยังบ่มาตอมไตคบตนในไพศาลป่ากว้างมีต่างแลดจ้างเสือมีบ่เข้ามาลาวีกะตำมาโตดแก่พ่อแม่เจ้าสร้างสอดสมปานอันจะลือจาลีกุมาโลอาหารเจ้าจาลีกุมานก็ขานกรรมพญาตนปูว่าคานาแด่ปูพญาเป็นเจ้าพ่อแม่เผื่อข้ายังอยู่สัมมาลานในป่าไม้หาพญาธิบ่ได้อยู่สวัสดียังเลี้ยงชีวิตอินทรีย์ไปใจโดยอันแสวงหาลูกไม้และหัวมันก็ยังปอสานปอปากบ่ตุกยากปานใดสัตว์ตั้งหลายน้อยคือว่าเหลือบและยุงยังมีสาน้อยเขาบ่ก้อยเบียดเบียนละในดงนาโลกเลือเต็มไปโดยเนื้อเบื่อขนองเขาก็บ่ปองกะตำมาโตดแก่ผู้ค้าอันสร้างโปติสมปาน
ขานันตาลูกาลัมปานิจาคาแด่ปูพญาเป็นเจ้าส่วนแม่มัททีสีสะไปปูพญาเจ้าการลูกเจ้ากวาดเที่ยวศาลาแล้วก็แต่งดาน้ำกินน้ำใจตั้งน้ำสวยนาและไม้สีฟันแก่พระนักธรรมนั่งเก่าเอาแม่เป็นเจ้าก็ถือเอายังเสียมกันเล่าจอดบองดาแต่งต้องหัวมันแม่ก็พันไปขุดเอาเงาบัวหัวปานตั้งมันแดงแฝงฟักลากตั้งอ่อนจวากและมันคือมันมือเสือหัวใหญ่มันตีนไก่และตีนนกมันเข่าหัวนกงาบงางมันตีนจ้างมากเรือลายตั้งมันลายและมันไข่แม่ขุดได้แล้วก็นำมาจุวันตั้งหมากกะตันและหมากกอกหมากแหนมอกและนมงัวตั้งฝักบัวและม่วงไข่ธนาคารนุนใหญ่และสิทธิสอหมากสร้างดอและหมากม่วงสวยกันแม่บ่ค้านบ่เศร้าก็ไปหักเอาหน่อไม้ไผ่ตั้งหน่อไล่และบงสร้างตั้งหมากผางและแต่งเต้าแม่เป็นเจ้าได้แล้วก็ปามาสู่ศาลาตั้งค่ำแม่จึงได้ย่ำศาลาผู้ข้าเอากันมานั่งล้อม3-4พร้อมเปียงกันกลางคืนสันลูกไม้บ่หอนได้กินเมื่อยามวันสักเตื้อแหละนาแม่มัดทีเมื่อก่อนมีผิวอ่อนเกียงงามนักหนาบัดนี้แม่เดินหาลูกไม้ในแหล่งไหลดงเขียวตัวต้องเปียวแดดผิวแม่ก็ดูแก่ดูหมองคือดังดอกบัวตองผิวอ่อนผิวพันผ่อนเสียวันนะซ้ำบ่หันเพื่อค่าแถมเล่าอกแม่เป่าถนอมใจอยู่อะไรวางว่าอินดูแม่ข้าเหลือใจอยู่กลางภัยลำบากเพราะว่าเลี้ยงตนยากนักหนาพระเกศาเมื่อก่อนมีปลายกองเกี่ยวทวัดขึ้นบนจุเซนดีลีบัดนี้แม่มาทีเพื่อข้าเป็นกำพร้าอยู่กลางดงน้ำก็มาจงจองขอดเก่าสะไปปูพญาเจ้าก็เสียสีในกิลีดาวป่าเนื้อลายล่าเนืองนั้นเสือเหลืองพันพกล่าเล็ดจ้างลิงล่ามามีไก่สอนลาดจะสีเสือโค้งร้องเสียงกงข้างกายแม่ก็ถึงปางตายนักหนอข้าเกิดใจต่อแม่ทุกวันมาแม่พัญญาอยู่ป่าไม้ขอดเก่าไว้เป็นจะดาจักเดินหาลูกไม้เหือและไข่ไหลยะยวงทางเต็มเก้าแห่แม่ออกมาแม่พัญญานั่งนุ่งนางเสือนอนอยู่เหนือเฟยไม้ไว้จัดเปี่ยวไฟตุกคำเจ้าเป็นตุกโดยสะไปปูพญาเจ้าเหลือลายจิ้นแลนาเอวังจาลีกุมาโลเจ้าจาลีกุมารสำแดงอาการเป็นตุกแห่งเจ้าแม่เจ้าใครแผ่โจตนายุยงปูพญาเจ้ายังลักลูกเต่าอันอยู่ในภัยหูว่าบ่อะไรเสียแล้วว่าเจ้าหนอแก้วกล่าวกาถาว่าปุตตาปิยามนุษย์สานังโลกัสสมิงอุปจิตุง
ข้าแด่ปู่พญาเป็นเจ้าชื่อว่าลูกยิงใจสายสืบเจือเตียนย่อมเป็นตีหักเอื้ออะไรแห่งคนตั้งหลายในโลกดังผู้ข้าโพกลำเปิงมาควันสีเนหาในลูกปู่พญาบ่ผูกใจติดยังพระบ่ผิดพ่อแม่ข้าอันเจ้าเมืองว่าร้ายบ่ดีครับใส่หนีไปอยู่ป่าไม้เต้ากินหัวไม้และหัวมันเอามาสั่นต่างเขาว่าลอยปู่พญาเจ้าบ่บังเกิดสีเนหาจะแหลนาที่นันเต้าบอลลมสนใจได้ยินจำมาเจ้าจาลีกูมันอันไขสารแจงโจทย์จะแก้โตดอันตนกระทำผิดในอดีตติดแต่ตนเพื่อหือปนอันตนกระทำผิดอันบ่ผิดบ่ได้ปิดจารณาจริงกล่าวคาถาว่าทุกอันจะอิโนโปตาภูนาหัจจังกะตังมะญาโยหังสิวินังว่าจันนาปปะเจสุงอาทุสะกังดูลาเจ้าจาลีลานาละแก่ปูเหยส่วนปูอันเติงมัดจิมมะไวลงตัมจินะข้ามชันลาเข้าตันอำนาจโตดโมหะกะทำอันใดบ่ได้พิจารณาท่องทัดหูยังกุลและโตดมีใจเกียวโกรธโกธาครับพ่อแม่ปัญญาลานแก่นไทยผู้หาโตดบ่ได้หือนีพ่อฟังกรรมเจ้า4 ปีมาสนสอว่าพ่อเจ้าจักล่มหล่อเมืองเสียปู่ก็มาอาเคียใจฟังครับพ่อเจ้านี่ตั้งคืนแล่นนาโหนะหัจจังวุติคาตะกัมมังมักบ้ากรรมอันนาบ่ได้บำบัดตัดเสียยังสียศลาบพ่อเจ้าปู่ผู้เฒ่าก็ได้กระทำมาแต่ดีลีเป็นกรรมบดดีบดยอบเหตุบ่ประกอบโดยลาจะศรัทธาดูลาเจ้าจาลีข้าวของเงินทองของเลือกตั้งเข้าเปลือกและเข้าสารตั้งลายตั้งวัวควายและจ้างแม่ตั้งหมู่ค่ายิงใจอันมีในอาณารัฐไข่เขตประเทศต้องสีพีผู้ผู้นี้จากเวนเกณฑ์ฮือป่อเจ้ามาเสวยเล่าป่อ2ขอเจิญเจ้าบัวตองลานนอไปนิมนต์เจ้าป่อมาเสวยเมืองยศลอยเรืองดังเก่าสอนเจ้า4 ปีเล่า2 ทีเตอเมื่อเจ้าสนใจไขสู่ภาษานเจ้ากจาลีกุมารยศใหญ่พิจารณาเลี้ยวไปควันไปปู่เจ้าก็ไขกรรมตนว่านะเทวะไม่หังวะจันนาเอหิติข้าแด่พระไอญิกาที่ลาดผู้ข้าบ่อาจปฏิบัติตามภาลาจะองค์การที่ต้อยดังผู้ข้าน้อยจากกรรมเมืองเงียวบ่เปลืองบ่ถูกหากใจข้าผู้ลูกไปอาลาธนาบ่เป็นธรรมดาอันจอบเป็นกรรมต่ำยอบเบาบางบ่เป็นปางนักใหญ่ลูกเต้าไปจักขึ้นมาเจิญปู่พญาเสด็จยาทลาไปลางแล้วอุตสาพิเศษลูกแก้วตนแล้วลวดนำมาเหมือนจักวันจะแหลนนา
ตาโตพญาสีสนใจนะลินยินกรรมเจ้าจาลีไข่ขาวมาตานาเต้าลานเต้าเก่ากรรมควันก็ฮือเต้าฮือเป่าเสนามวลตั้งหลายตั้งสีจำพวกจริงไขพระโอษฐ์องค์การปงราชสารสิทธิวาดว่าดุลเสนาอามาตย์ตั้งหลายอันผากฏยายทะลงยศแต่จ้าตั้นจุงใจราชสารไปอย่านานตุกแข่งฮือรีบแต่งพลมาคือเสนาจางและเสนามาเตียวบ่จ้าตันใจเสนาลดไว้วะแวนเสนาตีนแว่นแควนไว้เสนาในตุกแห่งฮือเขาแต่งห้างตามกูไปนิกรมไก่เมืองขอกฮือเขาออกมาปันพามท่าลงทำมาจบตะไหลเป็ดตั้งเต้าเต้ดและหมอดตวายโยธาหลาย60,000นาจอยจื้นสมงามเกิดมาวันยามตันลูกเราเจ้าพญาเวสันตลาลาจะฮือเขามาประดับอาจดูงามฮือรีบไปตามกูอย่าขาดโยธาหลวงลาจะลางพ่องเขาแต่งยองเครื่องอาจพื้นดำลางพ่องเขาเครื่องเหลืองงามสะพังดุดดังดอกกันนิกาลางพ่องฮือเขาเครื่องแดงแสงงามดุดดังกลางวันจริงออกมาโยธาลางพ่องงามลำเลิศฮือเขานุ่งผ้าเผือกพื้นขาวดุดดังดาวยังฟ้าฮือเขามาก่อนหน้าและตามหลังกูปันนักเตอเขาหิมมาวันปากกวางมีตังน้ำค้างและหมอกเมยลงเป็นที่ทรงแห่งหมู่กันทักกันทะตั้งหลายต่างๆนานาดาเต็มไปด้วยไม้สองจำพวกคือพงเป็นดอกและดอกบานงามเป็นที่อยู่แห่งผีเสือกับตังนกเนื้อลายอย่างนานาอบทะลบไปโดยยาติบภายเพิดงามลำเลิศในติสะตังหลายและมีสันใดโยธาตั้งหลายเฮือเข้าเครื่องงามองค์อาจดูวิราชแก่ตาในติสาภายเพิดเสื้อผ้าเกิดทะลบโดยกันทะอบต่างๆก็อุปมาดังอันแลจงไปตามกูเตอทัดนันฮัดทาจานกวานจ้างจุงฮือเขาแต่งห้างจ้าง44,000 ตัวจ้างพายสารตัวใหญ่กำลังไฟสัตตันจ้างฝูงอันเกิดมาจากองค์กะตัวแม่หนุ่มบ่แก่ทานมัดจิมมาไว้มีสายขปัดเลี้ยวโดยคำคาดมีพาลวดหัวจ้างแล้วโดยคำกวานจ้างมือถือยังขอและคอนขึ้นขี่พร้อมจุตัวเลี้ยวดาไปตามกูเตอหัดนั่นสาละที่นายแม่จุงฮือห่างแม่14,000อันหู้ยังเหตุอันเป็นมงคลแก่เจ้าตนงามลำเลิศอันเกิดมาแต่ข้างแม่น้ำสินทุวาสิงกาวาหานาฏอาจนำเจ้าตนไปปานสาละที่ฝูงนั้นมีมือถือแสและธนูสิ่งยิงแม่นเป็นนายม้าแก้วแก่นอาสาขึ้นขี่อาจามาแก้วมงคลสำแดงตัวตนเหนือหลังม้าแล้วจุงดามาก่อนหน้าและตามหลังกูเตอหาการนึ่งสาละที่นายลด
จุงหางรถ14,000รถฝูงนั้นมีกีบกงกอบครอบโดยแผ่นเหล็กดี มีข้างผัดจิตแล้วโดยคำมีจ้อกังกลางหัวรถจุเล่มลวดเจือไปด้วยหนังเสือโค้งและเกาะข่ายตั้งหลายนายสารทีมีมือถือธนูแข่งเข้าเนื้อปาดปึดเงื้องาดเอาตายแม่นห่างทลายตั้งแต่งทองแทงแหล่งเถื่อไปห่างลดไว้อย่าจ้าจุงก่อนหน้าตามมากูปันนักเตอข้าเวดูลาปิกูตั้งหลายตนท่านลงสินใสเสพสร้างกิเลสมั่งกระจัดกระจายศัตรูหลายวันหมู่ลำดับอยู่เสวยผลจุงฟังตำพลนอละนาดแปงเมื่อเจ้าบรมมานาเจ้าสีสนใจไทยเอาลานไตกินแก้วเบิกบายแล้วสมฤทธีใครหือบ่อพิษตนลูกมานั่งเมืองผูกกว่าไว้เป็นทลาเจ้าเต้าจริงป่งจะยาที่ทวนราชการล้วนสนิทแก่ราชโนจิตจมสวัสดิ์ผู้เป็นอามาตย์ต่างตาว่าดูแลเสนาผู้สลาดจุงมาลับลาจะอาญามีไปตีกองเกาะกองเปล่าหูข่าวราชการเส้นการหรือสถานตัวเมืองเสนาเนืองจุดาวตั้งลูกเท้าและลานไทยตั้งเสนาในและเสนานอกเปล่าทุกสลอกตุกภายปีนทานล่อลายลาบไม่อาสมใส่เข้าใจนายแถวไก่และไก่เลี้ยวรีบใดพร้อมซับไตแองเครื่องประดับสีหมูคบกู้ตั้งกูมเสนาจุมมาแสนจ้างจุงแต่งห้ามเติมตามมาสายสนักมาถ่ายหือมันสายกับจ้างและสายหางปวงคำงามยั่วหยาดเอาธงกลางกังคาดหมูตุงใจหอกลามาไหลกันไม่หวกง้าวจ้างควักแควนแปงขอคำแควนสักใหญ่ขอเงินใต้เติมตามขอท้องงามยั่วหยาดขอเล็กปาดเปล่าเปิงจ้างใจเติงผ่านถอก6 วันศอกเมื่อบนซุปเป่าปมปุกเป่าเปิงถ่อมท่าถอดความนายิงใจวิตุนนายถ่อมทายตีนซ้ายบ่หอนถอยดีไก่จุมจ้างใจเข็มคืนสั่งขยาว่าได้16,000 ปานมีชื่ออานันต์อเนกวันสังเกตไว้เป็นทลาตัวหนึ่งชื่อว่าปราบต้องเต้นจักรวาลตัวหนึ่งชื่อว่าสัตตุวานาขอกาบตัวหนึ่งชื่อว่าปราบทลาทะลิงปืนไฟยิงบ่อเฟื่องตัวหนึ่งชื่อว่าเอละวันเนื่องพิมานตัวหนึ่งชื่อว่าทะลงสมปานเจือจานตัวหนึ่งชื่อว่าปานปนแสนตัวหนึ่งชื่อว่าตาแล้วแมนจนแม่นตัวหนึ่งชื่อว่าเป็กนาลายแก้วแก่นสงครามตัวหนึ่งชื่อว่าใจยาขานเล็กก้านตัวหนึ่งชื่อว่าทลายจักแก้วอากาตัวหนึ่งชื่อว่าเปียวป่องฟ้าใจวายตัวหนึ่งชื่อว่าใจยาฟ้าเลื่อนปาการจ้างไปสารหานบ่ยานและตัวถูกทานเอาลุ่มสาวงางอนยาวสอดเลี้ยวจำลองเลี้ยวทลาทะลิงกันผงเมามันปนเป็กแก้วกาเอกสงคราม
จ้างปังตามเตรียมมาออกกระทางใส่ครอบครัวหลวงจ้างปังปวงคำหยาดจุงมือนางนาดทรงไปเตอะเปื้อนเฮ้ยทัดนั้นจุมเสนาแม่ใจนับว่าได้14,000ตัวเป็นขนาดย่อมอาจารย์ในจาดจมขวัญมีหลายพันต่างผิวซ้อสว่างแซมซ้อนกาแก่ปอนแม่เผือกแม่ฮอเลิกปานเกิงดาวเสด็จเจิงผิวกำผิวดังดำพั่มผิวสอผิวก็ลอตีนเต้ามามณีกากเจ้าสุนธนูแม่ดีดูลำเลิศแม่ฮอเกิดนองแสแม่แก้วแก่ตีนขายแม่หอไม้มาเมนแคมคำแควนจักใหญ่ขนันใส่ไม่คำอกต่อตามมอนมาดจักคำคาดติดหางอ่านคำวางจามเสียวอ่านเงินเสียวต่อตำแถบลายคำแห่งห้อยดาวเสด็จย้อยจามมะลีนายม้าดีสักสวัสดขี่ม้ากวาดกองแลขี่ม้าแน่ยิงแม่นม้าเล่นแกว่นฮักนายม้าใจตังกวัดแกว่งสลับสะเลียวเล่นไปคืนขี่แม่ยืนยองเตี้ยเงี่ยบิดเบี่ยงเมื่อบนแม่เซึกสนเจิงหอกอันหนึ่งชื่อว่าแม่มอดเกี้ยวเสาลงตองเป็นดวงกองหมากเต้าสามสุ่มเศร้ากระเจิงจิตจ้องนางยำป่องลงแตงฝ่าฟองแรงรีบลอนฟองเฟื่องลงสนเก้ากลางปนสักสวัสจะดาแมนมาดทรงสู่200,000ตาแล้วแมนเจิงตีจ้องนางคุยกะเจคำปนจำจ้างมาคุณใหม่มาเสกค่ายคุณแสนตั้นหือลางวันอมสมเสียนางกินเมืองควางแข่งฟ้าสักใหญ่มาผากดเมื่อนั้นแหละนาถัดนั้นเสนาลดใจจุมแต่งหางเล่มใหญ่กว้างเท่าพิมานตุมตาลเป๊กปาดข่มคางปาดวายทะโลงดุมคำกงเล็กแคบตีเปิงแก้บใจจมถ่ายเผาดุมไม่ใหม่เครื่องลดใส่เหลือเลยนางเสือลายหุ้มห่อนนางลาดจะสีปอกอีสานเล่นปูนปานที่ภาวาดตั้งภาษาคงคายกลางตุงใจวะวาดจอใหญ่กวาดลงโซนเครื่องซกข้ามคนขึ้นใส่หน้าไม้ใหม่และธนูสิงปืนปิดยิงและสีนาดหมอกอาจทลาจุงดากว่าจูใจโจกเครื่องบริโภคสัพพทะลดตั้งหลายมีมากลางเล็มจรโดยอุสุภราชตัวใหญ่ลางเล็มก็มาใส่กวางคำลางลำก็มาใส่แปะปูลากสุยสายลดตั้งหลายสัพพเลศกวนสังเกตไว้เป็นทลาเล่มหนึ่งชื่อว่าสุริยาทันทันลาดเล่มหนึ่งชื่อว่าจันทมาสมานเล่มหนึ่งชื่อว่าอังการปนวิเศษเล่มหนึ่งชื่อว่าพุทธเปตเป่าสีเล่มหนึ่งชื่อว่าภัสวดีคูโลกเล่มหนึ่งชื่อว่าสุกะโจกเป่าพิมานเล่มหนึ่งชื่อว่าโสลีสถานสังโสดเล่มหนึ่งชื่อว่าลาหูโคตรผิวเขียว
เล่มหนึ่งชื่อว่าเปียวปองฟ้าเล่มหนึ่งชื่อว่าอัศวดีมาห่างหอนเล่มหนึ่งชื่อว่าพลานีวอนใจโลกเล่มหนึ่งชื่อว่ากิตติโจกจุมสีเล่มหนึ่งชื่อว่าโลหิดีแดงเผิดเล่มหนึ่งชื่อว่ามิกะลาสิละเลิศลือใจเล่มหนึ่งชื่อว่าอัฏฐพิจัยภาษาสเล่มหนึ่งชื่อว่าปุณณสุลาจะพิมานเล่มหนึ่งชื่อว่าปุษะบัวบานตุมลาดเจริญหุมกะกัดเล่มหนึ่งชื่อว่าหัดสเลดมาคะวิเศษสลายลุมบุพกุลกามยศยิ่งอุตระพระทะลงกุลสิ่งใสสีเล่มหนึ่งชื่อว่าหัดสวัสดีจมชื่นจิตละเหินหอสานสาสะทละมานในดูวิลาศวิสาขาสุจนาตาวิคาดเล่มหนึ่งชื่อว่าอนุลาศนาจาเศรษฐาวดีแถวทางธรณีสัพพะกักกั้งถวายถึงสัตตปิดเปิงกวนนาคาดบุปผาดเปิงปออุตตะละพัทลงตนยศยิ่งเล่มหนึ่งชื่อว่าเลวติมิ่งไข่สีเล่มหนึ่งชื่อว่ามาตุลีไข่โลกลาขึ้นขี่ฟ้าเสวยผลเล่มหนึ่งชื่อว่าเวใจยนยศสลาพญาอินขี่ปราบไอสวนลดตั้งมวลยศเยี่ยงเงียบิดเบี่ยงพาจูใจจริงกันไปเงียสะสาดสะสาวเงียอาดอ้าวตือเสียงดังลือนันคะคุมคือเข่งควันเสียงละลดละลาดล้วนลือนันเยะตะตุมตะตาบเสียงคะคุมคะคามคะคาดเยะอาดตือเสียงนั้นเดินนั้นกองอากาศหกห้องฟ้าฟาดถึงพรมมาต่างเมื่อบอลมมาสนใจย่อยเยื่องปอเลิดติบเฟื่องเปิงพิมานอาสาการบ่ออ่างลังวันกว้างกินเมืองทัดนั่นคนตินเนืองไว้เว้นใจสวยแกว่นลางวันเล่งจัดสันสุลาปางเสนาห่างเศรษฐีห่างเมืองมูลคุณกินเมืองฮือเปล่าเจ้าบ้านจ้างเส้นการข้างยามังใครใดยังหวังกินเมืองกว้างเครื่องซึกห่างอาสาซุบวอมนังแน่และวอมเยี่ยวกากัดเขียวตะลันปืนธนูกันยะหยาดไม่ปาดปิดยาสิโลกะลาต่างดาบดามกัดกาบไปสองพาลาตองไวเว้นเสนาแกว่นกับปืนหอกยิงย่อยยดหยอกหอกเจ้าหอกลอนครดาบกับลากูนี่ถือเอาหอกดาบมาดามยาวศอกสามฟูเจิงจริงดูไววะวาดขะกุบขาบเยะตะลิงตะลายจะเลยได้เจิงจานแม่สีด้านเลยไปเจิงใจไว้ทัดลงเตบเจิงหอกอันหนึ่งชื่อว่าแม่มัดนอนเก็บกองวางแม่เสือลากห่างเห็นนอกจางงาตกตวงเตกกำแปงเป็กดินตายปาดปิกเวทไวเวียนอินตือเตียนถ่อมทาเกยการเกินกันฟ้าเอาปัญญาอิน
นางเจียวเก่าจิตจินเจิงทีนางจ้องนางคุยเวียนวนอีปิกใจสนกินยาใจเครื่องขาปันไฟตินมือไว้เตียงเต่าเขานั้นละเล่าจากการว่าจักบินเบี่ยงฟ้าเอาอินคนหันมากินจดจำสี่หมู่ปันมาเป็นจุมมานายสิให้หมู่ในสาวอยู่กันเดียวคนสารพัดเร็วแต่งเลือกโกเล็กเล่นนายลูกงาใจอยู่ก่อนแม่หมู่ตามีหายเจ้าเอ็กใจมาหาเจ้านาจักจุดเอ้ยมันทำได้หาการมันมาโคตรมันมาขอตอนรับชาการวันเดือดน้อยตาตรงแต่นางนมแน่ตุนเอื้อนใหญ่เงื่อนปีประมาณพระบรมศักดิ์สวาเต้าลีลาสนใจลองรีบปนไปวันนั้นเลยเทวราชาเจ้าเป็นใจนายตะลันนายจักรวงนายเสนาสีจะมาพวกนางนี้แล้วนะเต่าเป็นแก้วปงอาจารย์พัดดับพัดราชมักกะตันในอ่านกว้างได้เดินกุศลกันนานับใดนะฮะสิบนาคณาแต่ขึ้นน้อยจะยังมาใจจะลุกจะตุละนาครไปยอดต่อต้องมาเขียนเอาวงกดปัตตากิรีมีประมาณ60 โลอย่างนากันนานันคือพัดดับพัดดาสิ่งเต่าจริงปงว่าจะปงอาจารย์ยาสันจะเกิดหูธรรมะเบิกบ่อระบัดมาถึงรับเอาละจะยาสันเอาคนการมาวันมากคือเพียวถากจากตังไปเหมือนหน้ากล่องใจเรียบลาบบ่ลับกว่านาอามาจักกะทำแต่ดีลีจริงกล่าวสาวานีกาถาว่าลาจะโอโลกิญามาบุปผามาลากันทะวิเลปนาดังนี้พรโตอามันนาจาดุลาอามาตอันมาเต็มมาลาจะสิงสนามาจุงปฏิบัติตามฮือวิเศษลูกกูเจ้าพญาเวสสันดรจักเดินจรไต่เต้ายาทลาเข้ามาเมืองสู่จุงผัดดับผัดดาเรื่องลอดหนตังยอดลาจามักกาปัญจมาลา5 สิ่งดอกไม้ยิ่ง5 ประการคือดอกตายหานดอกพุดดอกซ้อนดอกยาแฝกคอนเขียวเย็นดอกพักกาดเป็นทวนพันเข้าตอกทาดาภายจวงจันมันตายายไว้จุมนุมดอกไม้ยายต่างน้ำอ่างและไหอย่าฮือขาดให้เล่าเป็นขนาดและหายเต็มมาแบกไปยายไก่หันให้ฝูงนั่นเต็มไปด้วยเมลัยเข้มแข็งจุให้จุแห่งตอกและแป้งเมาสะเลสะลำอันนึ่งตั้นตั้งหลายจุงแป้งข้าวนมถั่วข้าวต้มอัวจิ้นยำมาข้าวนมแดงงาลำและจิ้นป่าตุกอย่างยายไว้ซองทลาบคางมักกะตังน้ำตาทิน้ำมันงาใหม่สับปิใส่นมงัวเข้านมนัวและเข้าเอาปางแก่กองเต้าแข้งจ้างเจ้าให้สร้างยาเมาตั้งเต็มเราไว้ตอน
คนฟ้อนร้อนหลุมมากินไปพ่อควรในและพ่อควรนอกคือเขาออกมาไวคนตั้งหลายฟุงขับจ้างและจ้างฟ้อนสั่งสลืดย้อนตีนมือไวคนฝูงจ้างตีกองให้หุมปากมีรถลายหลากยังยายจ้างขับนิยายลวงโลกเงือหายโศกมายาอาหายันตุสปาวินโยนพวกปินทาลาจำมานิดเหือเขาดีดเป็นจุมมาคนฝูงหุมตีกองหลวงและกองน้อยเสียงละหอยเป่าหวยสังเสียงโด่งดังดิสีตีเป่ามือนับเล่าสอนใจเพลีใดดังด่วนนาใดม้วนผู้ตีไปคนฝูงดังฟงคุณฝูงใดจ้างเป่าวุ้นและบันเดาะและตีสังติงจักเคทะลอจุงตีต่อตังเตียวจ้างตีกองคำกองเงินและจ้างหุมจุงตีแต่หุ้มเล่าไปเตอดูลาเสนามาตั้งหลายจุงมาดิดปินเหล่าอันมีสาวหกสายอันมีแซวหลายกงมีตังรูปคนและลาดจะหงองแอนมีตังรูปม้าแก้วแก่นจะในมีตังรูปไก่สอนกุดจะลาดปินแก้วอาจเจจัดแสนกษัตริย์ไข่หูปินสายนึ่งนันเสียงเนืองนันสะสวาปานดังฟ้าผ่าต้องสมุทรสากรสายหนึ่งชื่อว่ามาทุรสหวานยิ่งกว่าอ้อยสายหนึ่งชื่อว่าสาวน้อยให้แม่หาผัวสายหนึ่งชื่อว่าสาวไข่หัวเมื่อเจ้าสายหนึ่งชื่อว่านาเทาเหี่ยวแล้วป้อยจื่นเจยบานสายหนึ่งชื่อว่าเต้าไปอื่นนางกองสายหนึ่งชื่อว่าลุดตองแต่งตั้งแต่งสายหนึ่งชื่อว่าแต่งเอาใจสายหนึ่งชื่อว่าแสนตาสาวไหลเยี่ยมมาป่องหอสายหนึ่งชื่อว่าปอสมบัติสายหนึ่งชื่อว่าปัดคำเต็มแขนนางสนทีนางสายหนึ่งชื่อว่านางจ้องควีจัดานสายหนึ่งชื่อว่าต้านสมบัติในเมืองฟ้าสายหนึ่งชื่อว่าอยู่ทาเมืองโพมสายหนึ่งชื่อว่าจมสมบัติในโลกสายหนึ่งชื่อว่าอยู่ทาเนลปานเป็นตี้แล้วสายหนึ่งสู่จุงดีดไปนำเอาลูกแก้วพ่อมาเมืองเตอะเปื้อนเฮยเต้าบอลลมสนใจพิจารณาห้องละจะมักกะตังลังการโดยประการดังนี้ก็มีวันนั่นแลจูจากโกปีส่วนจูจากะพามาปู่เท่าอันเดินมาฮือตั้งภาศาสนาปื้นเจ็ดจันตั้งอาสนาอันเจยจมอภิลมพระโหดเข้าน้ำโสดโปจนาหารมีรถหลายยิ่งกินเสียงตุกสิ่งเหลือประมาณตามอันกันอันอยากต้องพามาภาคมานานมากินอาหารตามอันมักอาหารกัดกั้งในสายไฟต้องไม่บ่ตันต้องเต็มตันอนยนป้นปากพามาความอันอยากจักกินจุอันเมื่อมันอยู่เฮือนบ้านเก่าเต้ากินผักบุงใส่กุ้งและตัว
หามเท่ากินตั้งหัวเมียมันนะกลัวเท่าแล้วอยากมันก็หากินตั้งห่างตั้มกลางคาไว้กินเมื่อแรงบัดนี่ได้ปุ๊บของกินแป้งต่างๆจิ้นส้มกลางกับมันหมูสองมือถือเข้าปากเนี่ยจะจุบจะจับสะซุยสะสายกินตั้งลาบควายและแกงแค่เป็ดนะแกงแค่เห็ดเผ็ดบะวีกินตั้งปิงจีและป่าเผาแคบหมูมันเอาใส่ละลันเท่ามันยินมันก้อยเกี้ยวปากพามาเบียวเมื่อบนกินตั้งแกงอ่อมต้มมาจนดังสู้มายิงปิ้งไก่หูดตั้งตัวกินหน้าตั้งขางัวและห่านต้มมากินหน้าตั้งจีนส้มและปลาเจียวแกงนางเหนียวใส่ส้มปล่อยเกี้ยวบ่ย่อยสักอันพามามันเยอะมืนตาอยู่พามาเท่าปูก้อยเกี้ยวงะงันนะกินตั้งแมงมันและอึ่งยางกินตั้งกลางและดูกตั้งมวนกินตั้งหมากไฟและลูกส้มมากินตั้งจินส้มและปลาจืนเยี่ยมะมืนมะเมากินตั้งหมากเป้าหมากตาลกินตั้งน้ำหวานและหัวเผือกกินบ่เลือกบ่แยงกินตั้งแตงและเต้ากินตั้งข้าวสาลีของกินมีหลายหลากปูมากนางสาวใจถวายนางตั้งหลายพร้อมกันเข้าไก่เหยาะหยอกย้อยสำแดงองค์ฮือพามาหลงอำนาจเข้าบังบาดพุงยิงเขาเป้าปิงปอนปากพามาเท่าอยากละลอนกินมะมอนมามัดสองแกมมากัดมะไม่ต้องมาพามเท่าใหญ่เต้าไห้ตาลตั้นพามายินลำบากมาต้องร้องปากตั้งคืนกิ่งพับปืนอยู่บนศาสตร์ทะลุทลาดเรือไปเอาไฟมาส่องคดหาจ้องอยู่ละวานคดหาจานก็บ่ออกวางจักถอกเบาใจกินยาปัจจุในก็บ่แพ้กินยาแก่ก็บ่ลงกินยาผงก็เสียงสามใต้ต้องพามาใกล้ปมปิงฝูงเด็กหญิงใจตั้งหลายจิงจุงลุกจุงจิงจุงแขนปุกลุกเล่าเราหายใจเศร้าอยู่ยันยกวางจักตกไว้ซ้ำมาปองมาแถมเล่าซ้ำหลายกลัวเก่าแถมแล่นนาถ้าเอายามาลูบไหลวางจักใดเป่าใจพามหายใจสะอื่นสะเลดขึ้นหูคอป่านงัวมอสะสาวหายใจเศร้ากลางกับตาบ่ลับเลือกขึ้นตาเลือกฟื้นเมื่อบนตากวนตีนมือเป็นเกลียวหัดบิดเบลลางงางฟุงเขาหักษาอยู่เฝ้าหันหน้าพามาเท่าดังจักตายเขาตั้งลายพัมพร้อมใจลิงน้อมเป็นเกี่ยวเดียวเขาจริงเตี้ยวไปหาหมอจุแห่งเพื่อจักแต่งพามหายไปสู่หมอหัวฝ่ายก็ว่าคิดกวางไปสู่หมอหัวหลวงก็ว่าบ่ได้อยู่ไปหาเท่าปู่ก็ว่ายามยังอยู่กรรมบ่ออกไปสู่หมอหัวงอกก็ว่าสู่แม่เตอะลานไปสู่หมอจ้างตาลก็ว่าตายเสียแล้วไปสู่หมอปากมากก็ว่ายาสู้มาถามไปสู่หมอสานภัยก็ว่าบ่หูตี้ไปสู่หมอยี่ก็ว่าจักลายไปสู่หมออายก็ว่ามันตายแล้วไปสู่หมอจ้างแก้วก็ว่าผิดเมียมันไปสู่หมอคำปาน
ก็ว่าไปการแขกไปสู่หมอหัวแตกก็ว่าไปสร้างส่วนมันไปสู่หมอขวัญก็ว่าเป็นพยาธิไปสู่หมอหัวกาดก็ว่าอายไปสู่หมอคำใบก็ว่าไปล้อมหัวบ่มาไปสู่หมอกุลาก็หนีไปให้ไปสู่หมอใส่ก็ว่าหนีไปนะไปสู่หมอโหลาก็ว่าลมโปงไปสู่หมอส่วนหงหมาก็ว่าไล่คบเขาจริงลบคืนมาดังเก่าเขามาแปลงยาประจุต่างๆฮือกินมากทางก็เสียงสามทงกินยาพงก็เสียงสามใต้ต้องพามเท่าใกล้แตกเสียงดังตูมฝูงคนนั้นอยู่งะงมงะเงานั้นอยู่สะสาวเสียงสาวว่าพามเราตายเสียแล้วบางพ่องก็เบี้ยวปากแล้วไข้หัวพ่องก็เงี่ยกัวบอกเข้าไกลพ่องก็ห้องให้ละวานละวานพ่องก็ดาทานนำใจพ่องตีกองสะบัดใจไปตะตาตะตาตีพามขาดใจตายเขาตั้งหลายจริงหามพามไว้เหนือเต้นเขาก็ว่าเราจักได้พาแผ่นนานพื้นในมาปกห้องก็ปกเอาเบียร์ไปซื้อยังกาดได้พาขาดผืนหนึ่งดังยองงัวเอามาปกหัวก็บ่กุมหน้าบ่หุ้มเขาก็บ่หนาเกินสองตาลับเดียวพ่องก็ว่าอิ่วเลี้ยวกูนี่ยินกูดังหัวป้องแยะละลายเด็กน้อยไปหน้านุนเขากลัวปุ่มพามแตกเท่าใบแบกกินพิษเลี้ยงชีวิตอินทรีย์กินข้าวในละจะมนเทียนพระเจ้ายอดสนใจโสดและนาเต้าบอลมสนใจก็ฮือรีบส่งสะการพามาปูบ่ฮืออยู่ปอยามฟุงขาหักฮือมาหามไปนาฟุงขาหานย่างจ้าฮือหามไปลังผู้ตาฟังตีกองผู้ตาปองตีกองผู้จ้างฟ้อนตีแสงผู้ปากแหวงเป่าปีแต่ทะเลมือผู้แขนซื่อถือละเอสัดกังห้องว่ายังพ้องว่าไปหันหัวไว้อยู่นะนุ่มผู้ตาจุ่มมานำตางผู้ตาฟังมาแบกไม่ไตผู้หูหนวกใบมาตีกองผู้เป็นปองมาตีป้าบนุ่งผ้าขาดสุยสายผู้แขนลายฟ้อนลบหลังผู้แขนหักตีแสงผู้ตีนแยงตบมือผู้เท่าถือวีกับศาสตร์ผู้ปากเดียวดังไฟเขาล่ำไล่โศกตองพ้องก็ฟ้อนลำสาพดลาฟุงลังคดถือตุงฟุงเป็นลุงถือย่อผู้ให้หม้อก้อยละวายไปเขาล่ำไล่โศกตองโศกเศร้าแหมพามมาเท่ากาละกินีเท่าบดีจ้างซับปลีพ้องว่าพามผู้นี้เอ็นนักพ้องว่ายังพักทาหมู่พ้องว่าอย่าเอาอยู่เต้าลู่ไปหันซากปูพามไว้อยู่ละลอกพ้องกลางศอกเหนือหัวพ้องก็มัวฟื้นบ่าพ้องร้องด่าว่าโวยโวยพ้องว่าเราเจ้าเราเหยกืนเก่าเราจักเสียพามเท่าตี้ได้จะจักเสียยังน้ำก็จักกินปลา
จักเสียยังนาก็จักกินเหนียวเหนียงและหวกจักเสียยังจอมปลวกก็ว่าจักไว้กินเห็ดจักเสียยังเก้าพักเพชรก็ว่าจักไว้กินดอกจักเสียยังป่าพักนอกก็ว่าจักไว้กินใบจักเสียตีไก่บานก็ว่ากิเลสวางจักเสียไก่ตางก็เยียวว่าจักกลัวจักเสียตีไก่หัวขวาก็ว่าจักเอาไว้ไตเตาจักเสียไก่ต้นเป้ากลัวเป้าเบาหวานจักเสียไก่เก้าตาลก็กลัวตาลบ่ใหญ่จักเสียตีไก่เก้าไผ่ก็เอาไว้กินหางจักเสียตีไก่เก้าสร้างก็จักเอาไว้กินนอจักเสียไก่น้ำบ่อก็จักเอาไว้ตักกินจักเสียตีไก่ส่วนพักก็ขี้เกียจเจ้าส่วนก็เกียจอยู่มะมงจักเสียตีไก่เก้าบงก็บ่นาจักเสียตีปัญญางัวก็จักกัดจักเสียตีวัดก็กลัวจักหลอกจักเสียตีไก่เก้าก็ว่าจักเป็นยาจักเสียที่ป่าคาก็ว่าจักเกี่ยวจักเสียที่ป่าเหี้ยวผีก็จักจางจักเสียยังวังน้ำก็จักหากินป่าเต้าว่าเสียที่แดนขอกปนไปนอกแคว้นกายพระเทศใดติดินโปรดที่นั้นโสดบดีกาละกินีปลายซ้ายดินจักง้อยห่างปลายป้างขวาดินจักไม่ติดสะหนไตดินก็จักเหลืองหนเหนือล่วงเมืองดินก็ว่ามานตั้งสีด้านก็ควรวางที่ตั้มกลางตกเสียเต้าดีเสียพามเท่าชื่อยังกวนเขาจริงจวนกันสู่สะสาวเต็มทุกด่านดาวข้าวตั้งถึงที่วางพามปูเขาจริงอยู่เจียนจากกันเพื่อจักพันหาเหล่านิมนต์สวาตุเจ้ามาบังสกุลเพื่อจักฮือเป็นกุลแก่พามเท้าเขาไปอาราธนาสวาตุเจ้าวัดน้อยก็ว่าคิดกวงไปนิมนต์พระวัดหลวงก็ว่าเราไปบ่ได้ไปนิมนต์พระวัดใดก็ว่าเราบอกเคยมือไปนิมนต์พระวัดเหนือก็ว่าเราเป็นตุ่มไปนิมนต์พระวัดลุ่มก็ว่าเราเก่งไปนิมนต์พระวัดเมงก็ว่าบ่ไปและตั้นไปนิมนต์พระวัดม่านก็ว่าตาว่าไปนิมนต์พระอโยธยาก็ว่าบ่อลางไปนิมนต์พระล้านจ้างก็ว่าเราต่างภาษาเข้าไปใดพระกุลาตนนึ่งดูหลากหันหน้าก็หากปูนไข่หัวตั้งตนตัวย่อมเป็นขี้เกียจขี้ขากหิมปากก็เศร้าเก้ากลางก็ยุบปุ่มก็แทบนังเกือบก็ดีถือสองมือก็โผกเงี่ยโศกโกกผิดกองสองตาปองลับลิ้วอกก็กิ้วแถวแนวแอวก็กดหลังก็โกงคดปูนกัวหัวก็ซ้ำมาเปิบหน้าเติบเยิบบ่ปูนดีดูสองหูก็หนวกกำจาก็สวกบ่เตรียมตัวเอาผ้ามาปกหัวคอมข้อเยี่ยบ่ปากล่อเจียนจาก้อยลีลาย่างหยาดตีแต่ผ้าย้อมฝาดหนูก็มากัด
ตาลปัดก็ขาดสายสนุกบาทก็เป็นเฮ็ดนาก็เป็นเกตบ่ฮอนกะมอมก็องก้นถงก็หัวเขาว่าจีจั่วบ่เจียงก็ยืนเสมียงสองตาไกวแควนไปมาแยะแยะยุยแยะย่างมายืนเตรียมปางข้างกองลัวปูนดีไข้หัวนักกว่าเจนเบนนาจีเนียจีเลิ่นว่าอุปาสกเราจักบังสุกุลสะน้อยเอาไม้เต้าต่อยกองลัวเนียกะปกกะกากำปากก่อนลวดสวดว่านโมตสนะโมตัสสังกุศลธรรมังอกุศลธรรมังปูหามตายกายังว่ากำลังทำซ้ำแถมเล่ากำเก่าไปมากุศลก็บ่ได้เสียงเมียงในปากก็บ่หยุดมูลีขีสุดก็บ่ขว้างทงขายางก็สบายแล้วก็ปันป้อนหลายฮือพามปู่ว่าฮือป้อออกไปอยู่อเวจีอย่าได้หนีไปเมืองฟ้าจุงกลมนารับกรรมบาปเวรฮือไปอยู่กับเทนเตวตัดลุ่มไตอย่าได้เกิดมาเป็นคนซ้ำปอสองว่าอันก็มีวันนั้นแลเมื่อนั้นพญาสีสนใจกันว่าทรงสาการพามแล้วตนแก้วก็คนตั้งหลายตีกองยายน้องห้องเปล่าถามหาข่าวยาติวงศาแห่งพามานาหัวงอกทุกสลอกทุกกองคนตั้งหลายตีกองปานนากองจักขาดก็บ่หันเจือจาดมาพามาเมื่อนั้นของนาบ่มีคนเฝ้าเจือพามาเท่าเป่าเสียสูญก็คนคืนมานำก็คนคืนมามูลมั่งในละโจในละจะโกธาคารเล่มมาสร้างแห่งเต้าสนใจดังเก่าก็มีวันนั้นแลส่วนว่าเสนาโยธามวลหมู่เขาก็มาสู่จุมนุมกันในวันทวน7บ่ขาดเต้าไทยละจะสนใจผู้มีก็กระทำเจ้าจารีกุมารนั้นเป็นลานแห่งตนเป็นเจ้านำพลไปก่อนหน้าลานพระเจ้าฟ้าก็ออกไปด้วยยศบริวารหลายมากเสด็จภาคนครไปหยาดใหญ่จ้างมาเลิศลาจะเจ้ามาหาทมกันไปก็มีวันนั้นแลตามาทางพังกาเศรษโทนาสัทธาอาหานาสาเสนามหาติอาสิอายุอุญยุตตาสิวิปานิจารินามักกะนะเยนะวักกังพญาสีปัปปะตังภิกขเวดุลาภิกขุตังหลายอันว่าลิปนนาสกลนาเสนาโยธาแห่งเต้าบรมสนใจตนใหญ่มีประมาณว่าได้12โขพินีมีเจ้าจารีนำตังไปก่อนหน้าตั้งจ้างม้าหยาดใหญ่ออกจากเวียงใจเตตุตละนครเมืองใหญ่อันสนุกใจสามานเข้าสู่ป่าหิมพานต์เก่าเกลืออันเป็นตี้อยู่ผีเสือนกเนื้อตั้งหลายอันเป็นตี้อยู่สบายแห่งพญาเวสันตลาชื่อว่าเขาวังกฎปปตากิลีก็มีวันนั้นแลต
ตาในกาละนั่นนาพามตั้งหลายอันอยู่ในเมืองกะลิงกะลาดก็นำมาจ้างแก้วลาจะปัดใจไปหลอดเมืองตนแล้วหาผลแก้วนาจนละทาลาก็ไล่หลังมาบอกขาดจริงนำมาจ้างแก้วลาจะคืนมาถวายแก่พญาสนใจดังเก่าจ้างตัวนั้นเล่าก็ยินดีปีติมีบ่อเศร้าโดยใส่ใจว่าจักได้หันหน้าเจ้าแห่งตนก็ล่องล้นไปมาโดยเสียงสะเคียนอันมากต่างศรัทธาเยตังกะถาพันธันนาอันนี้จื่นจอยพระยอดซอยสวัสดาเตียวรัตนาจงกรมแก้วกายวายฟากพระจักกะวาลอาศัยจางแก้วปัจจัยฮือเป็นเหตุพระจริงเตสนาในจริญาปิตกะแก่ตันธรรมเสนาในจริญาปิตกะดังนี้เป็นต้นดูลาสาลีบุตรผู้บริสุทธิ์โดยปัญญาจ้างแก้วปัจจัยนันนาพระเสริฐอันเกิดมาแต่องค์กะตัวแม่หนุ่มบอกแก่ทานมัดจิมะไว้อายุได้10 ขวบเขาจึงถอยเท่าลอยแรงอัฏฐะสะแลงหลายหลักอัฏฐะก้อยหาสันทิหายโนยังจ้างสารได้16 ตัวองค์อาจผจญแปรโดยง่ายกัจจยันโนในเมื่อเจือกสายกับปัดอันนากวานาจ้างดาสอดหางสายจะนักไปตันแล้วจ้างแก้วตัวนั้นใจโจมชื่นยินดีจึงร้องกองโดยเสียงสะเคียนเหมือนดังเสียงนกกะเลียนร้องกองก็มีวันนั้นแลอาจารย์นิยาหานาสีสาสันติมาอาจารย์ในก็หิเห็นจ้างกอดเซนสะเกียนตีบกงเกวียนเลิศดังสะสาวหรือตัวดาว4 ปีฝุ่นผงตุลีก็ปอกุมอากาศกุมไปบนปางเมื่อลิปนตั้นเต้าเทียนจากดาว4 ปีไปโยธาหารบรมเต้าสนใจย่อมหารหาดหาวเป็นข้าเต้าอาจอาสาก็เอากันมาระวังเวทล้อมย้อมยศเจ้าจารีกุมารตนเป็นลานมักกุเตศนำสำแดงเหตุหนต่างไปก่อนนาเข้าสู่ป่าหิมปานกษัตริย์ปูลาน4 พระองค์ก็เข้าไปสู่ภัยปงป่ากว้างอันเป็นที่อยู่แลดจ้างเสือมีอันมีพักและน้ำมากดาดเต็มไปโดยไม้2 จำพวกเลียงลายคือไม่มีดอกและลูกลายสิ่งบางพ่องก็จริงบานจุ่มจีแตกซ่อนกันบางพ่องบานเหลืองเลื่อเล้าแม่เพิงเก้ากู้จมดวงบางพ่องลูกสุกปวง3 สู่ลูกเก้ากลุ่มแก้มบายบางพ่องก็สุกใสอาตามเหลืองลามหามยุตั้งกินปลาหิมมาปานประกอบไปโดยนกต่างหลายต่างนานาพ่องก็ด่างดำแดงขาวเขียวจับอยู่เหนือเหี่ยวป่าไม้ในอันป่าในป่าอันเป็นจอบละดูก็เกิดกองร้องกันไปมาแห่งสกุลนาอันเป็นผัวเป็นเมียแห่งตนก็มีวันนั่นแล
เตกัตตวาทิขมัตทนังอโหลัตตานะปัจจเยปะเตเสนตังอุปาลัชชุงยัตถาเวสันตโลอโหภิกขเวดูลาภิกขุตังลายเมื่อปางเมื่อพระตถาคตาเป็นพัญญาเวสันตละนะลาธิบดีธรรมิกาละสีอยู่ในกิลีป่ากว้างปาเตตังแดนในกษัตริย์ตั้งสีตนปูญาลานาตั้งบริวาร12อโคเพนีอันใหญ่ก็เอากันไปจุจอดลอดต่อเต้าป่าหิมปานอันน่าเป็นสถานที่อยู่แห่งพญาเวสันตละนั้นโดยอันนับวันและคืนอันมากก็มีวันนั้นแลยิติวุตตปะกาเลนะโดยประการดังกล่าวมานี่แหละนะมหาลาจาปัปพตังนิติตังกิยาอันกล่าวห้องมหาลาจะอันประดับประดาโดยคาถาวใด69คาถาก็บังคมสมเลสเดช ทันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุกันที่11กันมหาราชมี69บาทบาลีเมื่อกี้กับผมก็วนไปเผลอไปเลยทำให้องค์เทศเป็นได้เป็นห่วงแล้วย้อนกลับมาใหม่ก็ต้องกราบประธานขอสมาอภัยตัวเนอครับรายชื่อรายนามท่านเจ้าภาพสมณสัทธาพระพวินทานิสโร แม่ชีรัตนาสุรวุฒิกุลคุณสวรักษ์อภิรักษ์ธนากุลแม่ชีเพ็ญแขสภกิจจำนงคุณเนตรนภาวงสุวรรณพลตรีอภินันท์ดอกเตอร์ชนาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้งคุณปุณรดาพระวรานนท์ทั้งหมดนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพกันเทศ 1,000 บาททุกจนคู่ตนคู่องค์ทุกท่านนะครับ คุณก็ เราไม่ชี้กันครับ แม่ชี้ให้มา สาธุ ตั้งใจอย่าแนมนะยะถาวาดิวหาปุลาปะริปุเรนติสังกาลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติเอจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวัสเมจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปะจันโทปนะระโสยะถามณีโจติละโสยะถาจยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุเจวันโนจะโพคังมุติจะยะสวาสัตวัสสะจะอายุจาจิวสิทธิภวันตุเตสัพปิติโยวิบัจันตุสัพพะโลกวินาสันตุมาเตภวันตนตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอาภิวัฒนาสิริสะนิจจังบุตตาปจายโนจันทาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังหันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุ
กันที่12เป็นการทำสกติทำสกตินี้มีอยู่16พระคาถารายชื่อรายนามกันที่12กันสักกชัดนั่นแหละครับคืออันเดียวกันครับมีรายชื่อรายนามที่เป็นสมณศรัทธาและพระวินฐานิสโร 1,000 บาท แม่ชีต่อมแก้วกาญจนะ 1,000 บาท คุณธนรัศมีทวัฒวงศ์มงคลศักดิ์ 1,000 บาท คุณพัชรินทร์ประเสริฐศิลป์ 1,000 บาทพลตรีอภินันท์ดร.ชดาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้ง 1,000 บาทกันที่12แสดงธรรมโดยพระพรชัยวิมโร ปีนักษัตริย์ปีกุลปีหมู ปีช้าง ต่อไปจะได้เอาเรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้นอบน้อมจุดเทียนทรงธรรมณบัดนี้ครับขอนิมนต์ครับนิมนต์พระวินฐานิสโรเป็นผู้เป็นองค์เมตตาที่จะได้จุดเทียมทรงธรรมต่อไปกับผมจะได้อาราธนาธรรมกันที่12ขอทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาณบัดนี้นะครับนมัสการโยมือสันขับไว้มหาราชกันใหญ่ก็แล้วเสียงขอดบัดนี้ก็มารอสักกติกันบ่เศร้าปางมือหกเอาเจ้ามาประสบพบกันในหิมมาวันดานดาวเลยสยบเต้าตายกันหมู่ยามนั้นฝนโบกขลปัดตกลงสู่สวยลังโอ้พระเจ้าจังลวดฟื้นคืนมาพระคาถามีนับอันใด16บอกไว้เป็นมาขอนิมนต์หล
สวัสดคือนั่งธรรมาสแก้วแล้วเตสนาธรรมอนุกัมปิมังปัจฉาอาราธนังกโรมา นะโมตัสสะทุกาลีกูมารุมุจจาลินทาราติเลปันทาวารังนิวาสาเปตาวาจุนทะตุนทาหัสสานีอาตามักกาภิกมุขานิวาทาเปตาวาตาสามิงปาเตเตสีอัพพายาคาทีปีขาคาทาทีสุอารักขังสุสังวิหิติลำดับธรรมเทศนามาส่วนว่าเจ้าจารีสีหนุ่มเนาอันเป็นนายมูนำมุนตนก็เข้าไปสู่ภัยสุนป่ากว้างจริงหือตำตับที่ข้างมูจาลินตาราซาสัพพัทธาเครื่องพร้อมนานุ่งนอมดูงามยามเมื่อรถยังพงพาวายนาลูกเจ้าฟ้าหากแต่มาควรลดตังมวลมี40,000 ปานแลมก็หือปลายนาซาพอเสริงมังคาหือคนลักษาอยู่บ่คานเพื่อบ่หือเนื้อลายราชาสีสิ่งดังมูกาติงและจางเสือคงอ้างกินคนบ่หือกาตำให้แก่ลิมปนมวลมูคือคนได้อยู่สบายอันว่าเสียงแห่งรีปนลองกายเกิดกองนั้นตัวทิ้งต้องหิมมาปานดูดดังแผ่นดินต่างจากอ่างแอนเป็นต้นว่าจางห้องแสนสาเขียนตัวแรงวิงเวียนตอนยากมานิ่งกากอ่านคำสองมือกำหีเฮียนจางแก้วแควนสงครามปนลามไรตามจูจอดต่างพองก็คำกอดแขนกูปลาแอมอหวยบาสรองสาวาสาจูคนจางมาสนกันไปคาคิดเสียงรถดังอาอิดตัวดงรีฝุ่นพงทุลีมืดกุมอากาศกุมปลายบนจอตุงสนลายสามมีพร้อมพรำลายสีก็มีแลเมื่อนั้นมาหาภาษาเจ้าได้ยินเสียงคืนเขาแห่นลีปนเสียงหมู่คนโห่ห้องดังสานันกองดองพังไพเจ้าก็ตกใจเรือคลากลอยว่าข้าศึกมากเรือร้ายได้ข้าตายเสียแล้วยังต้นแก้วสีสนใจแล้วพร้อมกันมาตั้งหมู่เข้ามาสู่สาวราเพื่อจะฆ่าสองราพี่น้องอันอยู่แห่งห้องดงริยามนั้นพาราศีเวสันตารันจิงจวงอากานาดนงเราขึ้นไปสู่จอมเขาสูงใหญ่
ตองเจ้าก็ตายบุญดอยแล้วจวนนางมาทีเหล่งก่อยพวกพอยังนี้ปนพาเจ้าแห่งจนก็มีแลตามาทางปากาเซนตุสัทธาหาเตสังสุตตาวานานิโกสังพีโตดังนีพีคาวิดูราภิกขุทั้งหลายอันว่าพายาวิสันตาราชาได้ยินเสียงโยธาแทมร้องไห้แหบกังวลมีตัวตนอ่านสันร้องไห้ปัวกันตายและตัวเดียวได้ลายมูให้สาสู่เชียนชาว่าดูรามาทีนองนาอันว่าเสียงข้าเข้าโกราลีปนโยธานานึมปุ่นตีดังเปิงขัวฝุ่นพงมือมวดฟ้าหันคนและจางมาหลังกันมาบ่อาจจะฆ่านาดับได้ดังป่าไม้เถื่อนจากพงจอตุงยายยังยืนคองเต็มตัวต้องหิมปานดูรานางนงขานเจ้าปีเฮาตั้งสองนี้เหมือนดังเนื้อในดงอันผ่านป่าจงใจจอถือเมียดหมอดมอรานาล้อมกันมาถูกจ้องหือตกพองลูกกุมแล้วก็ลุ่มกันแต่งตัวหอกเทียนกาฟันด้วยพาอันคมหือชีวิตจมมวยมอดบ่อหือรอดต่างตายเจ้าเมืองตั้งหลายป้องกะตำโตดขาเขาโคตรบ่ว่าเราบ่ดีขับส่งรานีมาอยู่ป่ากูนีพี่นาหากำลังบ่ได้แทบโอดไล่มูโยธาบาดนี้สองราศีพี่น้องจากถูกต้องอุนท้าลายขาดใจตายในป่าโบราณว่าจากคืนไปเมืองส่วนนางบุญเรือนมาที่ได้ยินพาราสึกกล่าวว่านางก็เล็งที่จันมูเสนาลีบนาโยลายบ่อน้อย ยายเป็นถอยดูงามนางก็หูว่าเสนาตนแต่ก่อนจากมาลมพาหม่อมเจ้าจอมหัวบ่ฮือตกใจกลัวสะดุงขีดแตกฟุ้งเจ้าเวทนาจิงกาววาพาเจ้าจอมเงาเจ้าอย่าได้เศร้ารังในป่ารามีตนเจ้าก็จากได้เท่ารันพายาสับปันอยู่บ่อพางนำสัตว์จากโอสงสารเข้าสู่นิพพานเวียงแก้วข้าเสกได้มาปานปล่อยป้องลายก็จากปลายปารามีดังอักขีไฟอันหน่อยหนึ่งจากมาเผาเสิงน้ำมหาสมุทรบ่อร้อนจากครูแห่งได้ไฟอันดันใส่จากดับไปเจ้าหนอไทยมีคุณเนรานาตูตังเขาสีเนรูลาดปาพาตาอันหนึ่งลอยว่าพาปีตาที่ราจากอยู่ทายาโทยาเข้าสู่อารัญญาป่าไม้มาเชิญพาเงาไทยเมื่อเมืองและกายามเมื่อพระมหาสีนายยินนางมาทีข่าวแก่เจ้าก็ว่าแต่พี่พวนจริงจวนนางงามรวนเท่าที่เข้าสู่ที่ปันนาสาราก็มีแลตามาทังปากาเซนตุสัทธาหานิวัติยาวนาราทังวุธาเปตาวาพิคาเวดูราภิกตังภิกขุตังหลายต้นลาทงสีใสเก่าปันโคตรผู้ลุงเรืองโลดด้วยสมาธิยาพายาสนใจผ่านแผ่วชิงจากับนางด้วยแก้วผู้สาดี
ว่าเราทั้งสองจากเข้าสู่ภาราสู่สุขไทยก็จากร้องไห้ขาดใจตายกูพี่จากพันภายเข้าไปก่อนเจ้าพรตวยไปส่วนลานนงไว้ต่างกูก้อยเข้าไปในสายปลายรังกาตามสั่งปีรักษาแต่เจ้าก็จงลงจากคอจางแก้วเลวพันลีพันพายเข้าสู่อย่างที่อยู่เวสันสาราทีเพื่ออาภิเษกสองสี่ลูกเต้าฮือป่าเป่าสีตาถือโยดเรื่องมีตังคำเก่าเป็นเต่าเล่าพองสองมหาสัตตุพระมหาสัตเจ้ากับนางเนาราชามาทีลำเปิงติกเกิดร้อนว่าพ่อพายอสอนชัยจากกาไก่มาสู่ในแก้วกูสาวราลวดหายพายาอันกลัวบ่ได้สองแขนไทยอยู่สาวราหันพาปีตาที่ราชอยู่ลาทายาเตียวมาก็แล่นไปตอนปีตำแขนไทยโยกไว้แทบป่าตานางมาทีก็วันตาตื่นโตพ้นพ่อก้มเก่าตาปอตาแล้วเชียนจำเสียงหวานว่าแต่ข้าพระผู้บานเข้าคอยน้อยชื่อมาทีทาลงกาสีหมวดเก่าขอไว้ตื่นพ่อเจ้าจอบตอมเขาในเมื่อดังสองไว้ขาพาบาสนชายยินใจดีลูกเราก็รูปหลังปูตามีน้ำตานองไหลต่อลูกรักพ่อสิเนหาในเมื่อโศกาลำงับแล้วตนพ่อแก้วพายาจากพาใส่ลูกเอาจิงตานกล่าวคาถาถาว่าคาจินุงกุสาวรังปุตตาอานามายังดูราเจ้าตั้งสองพี่น้องยังอยู่บ่ต้องโศกเศร้าอันใดบ่มีภัยอาพาธบ่มีพายาวัดไอสองจอมใจลูกหักป่อยังคอยเลี้ยงชีวิตต่อสบายหัวมันหลายเหลือยังคอยบ่ได้นาแก่พอสั้นในอารันมีหมูลินยุงปีกปินเปิ้นจอบ่มาล้อมล่อโคบตนงูสิงสนในป่าบ่มาผูกพามากาในดงนาป่าใหญ่เสือคุงใส่ใจมันบ่เปิดปานลูกแก้วกับหลีกแล้วหนีไก่อันจายามนั้นพามาหาสาเจ้าจากเรากำมาหิงกล่าวคาถาว่าอัตถิโนชีวิกาเทวะสายาทีสีจากีทีสาดังนี้ข้าแต่พ่อพาพายาเป็นเจ้าอันว่าสองลูกเต่าอยู่ดงไผ่ไก่เมืองเราแควนมาเพื่อข้าหากอุ้มตายเหตุควรควายหาลูกไม้หาได้ชิงเอามากินขุดหัวมันดินและหัวเจ้าว่าขุดตายหากนำมาเลี้ยงตุนลาปายนาชีวิตเพื่อข้าชิงหันมามีอาการหลากหลายข้าทำได้ยากหนักหนาเพื่อข้าเป็นตนตาบสาวราทีทุกอย่างเหตุใดพาดภาคสมบัติไล่ทานาโศกต้องขอสอนใจเพื่อสองพี่น้องคือหูเยี่ยงทองของดีกังถึงสาราทีทวนนามาสอนหรือมาอยู่ในกรรมและป่อเฮยข้าแต่พายาตนหยุดมาข้าแต่เมื่อเพื่อพวกปรากสีไพรคาบหนีมาอยู่เต่าก็มีคำปองสองคนโดน
พาพร้อมเรื่องหลายหลากเพราะได้พรากนาพาพีตาและนางพายาตนแม่ ทุกหนักแก่นานหันเพื่อฆ่าสันลูกไม่ทุกโศกไม่หัวใจ เหตุบ่หันนางสีไว้ออกเจ้าถูกคำเจ้าถ้าหมดใจและปอเฮยเยปิแต่เวสีเวเสสัตทังคาแต่พาพอพายาเป็นเจ้าข้าลูกเต่าพ่อพายาก็คำพานาอาณาใครได้ยังบ่ได้แก่ลูกคือพายาอันรู้ยิงรู้จูลิงเสยยาธรรมข้าได้กาตำตาตำเจ้าจารีและนางกันหาหือเป็นปารามีบ่อแพงและเอาพายาสับปันอยู่ลูกข้าเป็นสายสืบเชื้อเจ้าเป็นที่เอื้อใจเทิงไปได้เทิงมุทาพิเศษอาดีเลกว่าจาพรำบาทนานำกว่าตีแล้วตาจำไปตีหลังใส่จำแลนดังใจนายแหวนตีงัวพรำมาหลังโคโรดลงใจบาปเป็นพระมันนำลานเต่ากว่าปูนป่าไม้ดงลีอย่างบ่ฮูรู้ว่าจาสีกันหาลูกลักคาเอ่ยไปล่อแจงฟ้าเมืองใดนาร้อนผ้าพอพายาเป็นเจ้ารังดูลูกเต่าไปลอดเมืองใดสองสายใจตั้งกูพี่ว่าพอยังรู้ข่าวสองสี่จุงนำเอาข่าวสาวที่มาเราลูกเก่าลูสิปันเพื่อข้ากองหันบ่อน้อยพายาวซ้อยสองสี่โศกถูกมีใจจาข้านิ่งหาลูกคำพายินยานเมื่อนั้นเต้าองค์สารสอนชัยจักไวสารนิทานฮือแจงอิงทรงสวัสดิ์คาถาวาอุโภกุมารานิกิตาดังนี้เป็นต้นดูราวลูกแก่พ่อหักอันว่าลูกน้อยนอสองเกือพรำเที่ยวมานั้นมาที่ปีตนองค์แอนก็ลูกแลนตามผัวเอามือตุนหัวใส่ข้าวจวนกันกลมข้าวคาบตินออกจางนางอุษาดีนางมาทีงามแงหันเจ้าแม่เหนือหัวอันเป็นแม่ผัวมาสู่อยู่บ่อใดลูกไปนางสีนงไว้งามแงไว้ตินแม่ผัวตนว่าข้าเป็นคนสาไปแม่เจ้าขาคอขาบกุมเก่าปลายตีนปันนางมาทีไว้แล้วส่วนลูกแก้วจารีและกันหาอันเที่ยวมาตามหลังแม่ข้าน้อยมีล้ออ่อนหน่อยเป็นบริวารก็เข้ามาสู่อารามต้นแม่ด้วยสวัสดีแต่ไกลตานางมาทีก็ยังอยู่ในแก้วกูสารานางไกลตาเล็งแล้วยังหุ่นต่างลูกแก้วลูกจากมาก็หันสองปุตตาอ่อนอ้อยมีหมู่เด็กน้อยเป็นบริวารนางอากบ่จากตั้งต้นอยู่ใดก็ร้องไห้แล่นเข้าไปหาเบือนดังแม่งวนลูกอ่อนอ่างวินไปตอนลูกแห่งตนส่วนกุมารสองคนงามแงหันแม่มาที่ไก่ก็เล่นเข้าไปหาต้นแม่ร้องไห้แผ่ปูนผานีนางมาทีมีน้ำตาลังไหลให้สะอึกสะอื่นกลางคือตกใจมากหากลูกน้อยหาคืนสมนาพาลมถึงแล้วเราหันลูกแก้วเก่าจอมควันนางก็ฟังไปลูกไปหับลูกเก่าแล้วก็นำเข้าอาสมนางอารมณ์หากลูกร้อนลายถูกใจจึงตนนางไว้หายาอัน
ดังแม่มูดอันผีเขาคันหัวใจมีนมไหลออกมานอกตนนางไหลแผ่วกลางรอดตองเยี่ยร้องไห้ก่อเยี่ยไหลรังแลนานางแก้วมาทีนางมีเสียงแห่ไพตุนแก่นไทยนักหนากุมตาดำมืดเศร้าสายุบต่างตันเจ้าต่อตนปันลวงแนนเนื้อเปิ้นผุนทอรานีส่วนนางจารีและนางกันหางานแงนหันนางแกงแม่โศบซาตุยตายเต้านอนหงายถ้าเป็นสองเจ้าเล่นมาพันเท้าของกันเนื้อแม่เจ้าน้องแพ้ตนตายเมื่อสองสมสายกิ่งเนื้ออกแม่น้ำนุ่มแผ่น้องไหลเข้าไปปากลูกแก้วจุ่มหลอดแล้วในหัวใจพี่ว่าน้ำนุ่มวอลากไหลเข้าสู่ปากสองนุ่งวังแดนว่าหัวใจมองแห้งแล้วสองนอแก้วแตนตายเหตุนางลายไข่แห้งหิวฮอดแหลงตายไปในเมื่อรู้คักตายอยู่เต้าแล้วท้าวเวสสันดรมีใจอาวรณ์โศกไม่บ่อาจจากตั้งตนไว้ใดท้าวก็แล่นเข้าไปใกล้ตาสายบตุตายในวันนั้นแลมาตาพีตาลูว่าอันว่าพ่อแม่พายาเลิศแล้วอันสองแก้วและลูกหลานอันหัวใจบ้านผ่องแผ้วสายอยู่แปลวข่าวทองคันสองจอมทันบ่อาจจังทันตนอยู่ได้ก็ร้องให้สายอยู่ตายตาโตในกาลายามนั้นตีนาลาย60,000คุณหันเจ้าตรงสายุบตาวแล้วอามาตแก้วก็สายุบตาวไปพันคนทั้งหลายอันเข้าไปสู่ที่แก้วกูอาสาลมบุญบ่อาจจากอดตนอยู่ได้ก็ห้องให้สายุบตาวไปตั้งมวลกาวอนคุณนามีอาสมรับบทหากยินวังดังป่าไม้ลังสูงองค์อาจอังลมอยู่กันลูทายาปาถือต่อไปก็มีและนาตัดสามิงคานีในคาณายามนั้นโกลาหุนหลากหลายก็เกิดมีมากนักหนาตัวปาปาตาและมีนามต่างเทือนธรรมและกีรีมหาปัทาวีไววันกองสอนันลองปูนกัวเขาสีนีรูก็อ่อนน้อมไววันก่อมไปมาน้ำสามุดคงกาข้อคำเขือดยายาวเยือกตีพองต้องสาวันแดนจันทร์ฟ้าทุกต้วนฟ้านาลอดมาหาพมก็เป็นกูลาหุ่นใหญ่มาซาเผาหน้าเสิงเต่าพายาและสีนา60,000เต่าบ่อจืนสาคนก็มีแลสักกูสาวนว่าพายาอินเติบตาเต่าไทยเวตานาวากวนกูอินตาหุดรอคือฝนตกต่อสีนาขับตังพายานอไทยคือตัวดาวอ่าวลาลมเนรามีฝนตกลงมาสาซอถือเป็นบุคลาวาสต่อตาลงมาตัวตากลางจุมนุมเต้าขาดตียาราชา6 พระองค์ในเมื่อฝนตกลงถูกต้องตัวแห่งห้องอาสาลมตนผู้ใดบ่มักไข่จุ่มน้ำฝนก็ปิวแต่บุญนี้พลากกาบจากวินนี่ไกลปันบ่ต้องบ่ถูกต้องสักคนฝนตกลงไปปันดูลาเป็นดังน้ำกัดจากใบบัวหลอดได้ชื่อว่าบุคลาปัดอันว่าฝนตก
ลงมาจุมเต่าคาติยากับหมูสีนา60,000เขานั้นชินแล้วรวดอาศาจันเหตุบอกเคยหันปางก่อนใจอ่อนด้วยสมปานในผ้าภูบานตนวิเศษในห้องเขตอารามวันนั้นแลตะมาทังปากาเสนโทสัทธาอาหาสามาตานังยาตีนังมหาโคสุอาจายาทังตังนี้เป็นตนพิกขาเวดูราภิกขุตั้งหลายตนลาทงศีลใสสะอาดในเมื่อพายาเวสันตาราวาจาก็จุมนุมยังญาติกรรมพี่น้องในแห่งห้องอาสาลมบทฝนหลวงตกหลังไหลทั่วตัวต้องทรณีในกีรีไหลจุกลำแม่น้ำใหญ่ตีพองแผ่นดินห้องไว้วันพับตัวแควนกองจักเกาวานฝนตกน้ำมีกองฝ่าร้องล้วนคำเสียงโกมฟังเมื่อพระอุดมสมสู่จุมนุมมูเสนากับตังญาติกำปีน้องในแห่งห้องหิมปานเมื่อนั้นและนาในลากานั้นเต้าขาดตียาวราทกตนคือพายาสอนชัยต้นปอมาตานต่อผู้สาดีเวสันตาราสีอาเขานางโนเต้าแม่มาที่ตั้งจารีสีงามแงนางแก้วกากันหามาชุมนุมกันในสาวราแก้วกูอันมีอยู่ยามใดพายาสนใจยาวราชพาบาเต่าบุญเรืองและนางเหมือนต้นแม่อามาแก่เสนากับตังโยธาพร้อมคูอันเข้ามาสู่อาสาเราลมก่อผ้านมมือใส่เก้าไว้กึดเก่าจูคนก็อาราธนาตนพระเจ้าก็เชิญเจ้าลูกเต้าเมืองมือเสียงเนืองนั้นไว้คานาโกมนาราบอาธานาว่าแค่ทาพูดปากตนวิเศษเจ้าจุงลาเป็ดลาสีเจ้าอย่าอดเป็นจำสีลำบากอย่าอดอย่ากินลูกใหม่ในดงอย่าท้าลงนางเสือลายมินทราบเจ้าอย่ายืดอย่าภาวนาจุงไปเป็นพายาเสยยาวราชจะเป็นเจ้าเมืองจางเพือกอาจลือชาจุงเป็นพาญาตนใหญ่คือไปฟ้าปนบานเป็นเจ้าจ้างสาวรางามเลิศแล้วเป็นเจ้ามาแก้วใสอันดำดังเกวียนกำมาราชอาสาซาดอนหากเตรียมไปเป็นเจ้าแก่ภัยไต่ภัยฟ้าขออาราธานานังมาทีเมื่อมีควรแก่เจ้ามาทีจุงลาขอการลีวานไว้กับตังเจ้าลูกไม้ใส่ผ้าละไว้ตั้งเสียมกันเราจอดบองขออาราธานาเจ้าพี่น้องดาเมื่อแดเตออันว่าอันก็มีวันนั้นแลสักกายะปะพังนิธิตังขียาอังสังวันนาหองเหจักขัตติยาชายาติอันพาดาด้วยกาถาวาได้3-4ภูกาถาขอบังคุมสมเลสสาดิตหันขมยังสาธุกรังกโรมาเสสาธุสาธุสาธุขอนิมนต์และเรียนเชิญท่านที่เป็นเจ้าภาพในกันที่12ฉากกษัตริย์ได้เข้าน้อมประเกียนกันเทศ
ดังมีในรายชื่อรายนามดังต่อไปนี้นะครับ สมณะสทธาพระพวินฐานิสโร แม่ชีต่อมแก้ว การจนะ คุณพันลัศมีทวัฒน์ทวัฒน์มงคลศักดิ์คุณพัชรินทร์ประเสริฐศิลป์พลตรีอภินันท์ดรชนาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้งที่ได้กล่าวรายชื่อรายนามนี่ท่านเจ้าภาพอยู่ก็ครับ ถ้าบ่มีก็จะได้นิมนต์พระพวินฐานิสโรอีกครั้งหนึ่งครับประมาณแล้วนะครับสาธุครับ สาธุ ตั้งใจรับศีลรับปอนนะครับเนี่ยผมจะตั้งใจรับศีลรับปอนนะจ๊ะยะถาวาลิวหาปูราปาลิปูเรนติสาเข้ารังเอวาเมวาอิโตทินังเปตานังอุปกัปปาติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวาสามิชันตุสัพเพปูเรนตุสังฆปาจันโทปนาราโสยาธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภววันโตรายโยสุขีทีกายุกุภาวะอภิวาทานาสีลิสานิจังอุทาปัจจายโนจัตตารุธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังชายาสิทธิทานังราพังโสถีภาคายังสุขังพลังสีริอายุจาวันโนจาโภคังวุฒิจายาสาวาสตะวัสสาจาอายุจาชีวาสิทธิภาวันตุเตอันธรรมยังสาธุการังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุแต่วันนี้คือวันไหนเราเข้าสู่วันใหม่แล้วเนาะเราได้ฟังธรรมกันฉากกษัตริย์ในภาษาเมืองเขาว่าชากติฉากกษัตริย์กษัตริย์6 องค์เรียกว่าพระเจ้าสัญชัยพระนางพุษณีพระเมสสันดรพระนางมัตสีแล้วก็กันหาชาลีกุมารทั้ง6เนี่ยเรียกว่าฉากกษัตริย์สกติภาษาเมืองเหนือว่าสกติทั้งองค์6 องค์นี้มาพบกันเนี่ยเกิดความดีใจเกิดความมีปฏิสารเศร้าโศกทางจิตใจถึงกับสลบไปแล้วก็เราทหารราชบริพารก็สลบตายกันหมดนะสลบแล้วก็เทวดาพระอินทร์เป็นบาดาลฝนบุคารพัดตกลงมาบรรดากษัตริย์ทั้ง6และบริวารนั้นได้ฟื้นคืนมาไม่ว่าคนเรามันก็ว่าหมดสติก็ต้องอาศัยน้ำเนาะก็ทำให้เกิดสติสัมปชัญญะขึ้นมาใหม่นี่เลยเป็นเหตุที่ว่าที่พระองค์ได้พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าฝนภูเขาปานิมบริตกเฉพาะที่นี่ทีเดียวนะแต่ว่าในอดีตเคยตกมาแล้วก็ตกในตอนตีแล้วก็สัตว์ทั้ง6และราชบริพารทหารทั้งหลายนั้นได้ขึ้นมาด้วยอาศัยฝนภูเขาพัดนั่นแหละเป็นเครื่องเป็นเหตุให้เกิดการแสดงเวสสันตรชาดกนะวันกันต่อไปก็คือการนครกันเนาะการละครนิมนต์ท่านสัญชัยอากาโลขึ้นแสดงทางการละครนะ
ขอนิมนต์องค์เทศได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์แก้วในบัดนี้ครับธรรมนครกันมี48บาทบาลี เป็นกันที่นักกษัตริย์ปีกุลปีทุกปีฮะทุกปีเป็นเจ้าภาพครับกันนี้จะเป็นทุกปีของเจ้าภาพรวมกันครับกันที่13มีรายชื่อรายนามท่านเจ้าภาพทั้งสมณศรัทธาและมูลศรัทธาสมณศรัทธาพระบิณฑานิสโร 1,000 บาทแม่ชีกันนิกาอรุณรัตนาคุณเมธีคุณโชติมาวงประดิษฐ์ 1,000 บาทคุณทิชาคุณธรรมรัตน์จารุสวัสดิ์คุณทองเหรียญรานกลางและคณะพลตรีอภินันท์ดร.ชดาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้ง 1,000 บาทคุณวิรินทร์พิมลธรรมสิริคุณรวิวัฒน์ปิยธนสิริกุล 1,000 บาทต่อไปท่านเจ้าภาพที่ได้เป็นเจ้าภาพกันที่13ขอเรียนเชิญได้เข้านอบน้อมจุดเทียนส่องธรรมณบัดนี้ครับที่ได้อ่านชื่อไปตะกี้ท่านใดที่อยู่ก็คือได้มาจุดนะครับขอนิมนต์นะครับนิมนต์ครับผมต่อไปครับผมจะได้อาราธนาธรรมกันที่13ขอทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาณบัดนี้ครับสกติปาภาที่ตั้งไปแล้วก็มารอดกันผ่องแผ้วคือนครการปางมือพระจอมทำลาสิกขาแล้วขี่จางแก้วมาเมืองอินตาเรืองหากรู้เหตุฝนติบเตตกลงในพระเขตคงพระนครกว้างเงินคำต่างจังเต็มเวียงใจผู้คนใดดูตั้งใจพระนอเธอเวสันตระราต
ต่างได้โอกาสเตตานด้วยใจบานจมจืนจอยคาถามีบ่น้อย48 บาทบาลีขอนิมนต์ลูกศิษย์พระมุนีโตศักดิ์สัตย์ขึ้นนั่งธรรมาสแก้วแล้วเทศนาธรรมขอใส่ระบำกับเก้ากาไปศรัทธาผู้ค้าต่างหลายได้เงียงหูฟังธารานุกรรมปีมังปะชังอาราธนังกโรมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังสุตตามหาสัตโตปิตลาสัตถิงสัลลปัตโตอิมังกัฏฐาอาหาสาทโวฟังนาสาปุริสัตตาหังหลายจงจักฟังนิยายอันวิเศษอันจะห้องเหตุกันนครส่วนพานักทำโตนสักสวัสดเวสันตลาดบัวบานได้ยินข่าวสารสุภวาทอันปาจาลาถวายเมืองเพื่อหือตนบุญเรืองเลิศแล้วเมื่อนั่งเต้นแก้วอักขกสถานตามโบราณคติยาจาตคือเป็นดังเต้าราดพอสองเต้าปองเจียนจากับเต้าตนพอกล่าวถ้อยต่อไปหลังว่าธรรมเมนารัจจังกาเลนะตังรัตยาปพายิตังตะวันจะจานะปะตาเยวะเนวะมาจะสมานากตาดังนี้ข้าแต่พระปิตาธิราชขอเจริญบรมนาถดาฟังปางเมื่อใครยังเสวยลาตามคติยาจาตของธรรมตามโบราณกรรมอันจอบบ่อลักเลี้ยวหลอบแต่ดีลีเยาว่าตดข้านี้มีคำเคืองพอคือจ้างเผือกเป็นตาลบ่ใจการอ่านไผ่ดีปากจ้างแก้วหากของเราเกิดเตรียมเงาล่มคาปานหยาดฟ้าลงมาบ่ใจจ้างพญาแต่เก่าจ้างแก้วเก่ากับเมืองหากเป็นของเบื้องขึ้นคอยเมื่อยังน้อยเกิดกับมือดังหรือเขาปล่อยเกียรติจะสมเสียดบนิยมเจ้านิคมเมืองนอกมาน้อยขอกปันนาตังเสนาอำมาตย์ปัจจาราชเลียงลาย
เล่นหาคนนายทุกหมู่มาสะสู่สะสมมาละลนละลากขับข้าน้อยภาคเมืองมาอยู่ศาลาเถื่อนทองเพื่อข้าพี่น้องหากเอากันมาจำศีลภาวนาเสพสร้างในพระเทศนั่งลงนาดังดือปล่อยมาอาราธนาขาเมื่อเราคือเป็นเต้าเก่าเสวยเมืองข้ายินเครื่องใจจ้ายินเพิดหน้าแก่ฝงโคนขอพระปิตาเอาลิสปนขึ้นเมื่อสูมตีเต้าอยู่เสวยลมก่อนทารามตาโตนาให้กาละเมื่อนั้นเต้าสันใจนาลินได้ยินกามโลกกล่าวใจร้อนเฝ้าหนักอกเท้าพระทะรงยศจุดาวจากคือเต้าโอรสสาคือคำมาเสียยังโตดอันไล่โคดกระทำผิดในพระบัวพิทราตนลูกจึงตันถอยถูกกาถาว่าตุกตานาจะหิปุนตากุณันหัสสังดังนี้เป็นข้าวดูดาลูกเล่าแก่พ่อเฮยพ่อนี้นาก็จากปัญญาเหตุว่าได้ฟังคำสอเป็นกรรมหม้อแห่งเจ้าเมืองได้ขับพระบุญเรืองเจียนจากคือปัดภาคเมืองมาพระปิตาบ่มีโตดพ่อนี้โสดกระทำผิดเป็นตุจริตอันใหญ่สิ่งนี้ใจจักดีคือเสียสีตนลูกเป็นที่ดูถูกแก่คนต่างหลายพ่อนี่ลงได้เสียเปล่าเยี่ยแก่เท่าก็เสียสติและลูกเอ๋ยดูดาลูกรักแก่พ่ออันว่าลูกน้อยหนอยิงใจเกิดเป็นสายสืบเชื้อเป็นที่เอื้อแก่วงการย่อมมันนานยังตุกโตดอันหลายโศกกังวลอาหารเกิดถึงตนพ่อแม่พี่น้องแก่ลุงตาตั้งหน้าเอาอาป้าปูครูบามัวมิตรสหายแม่นกวนตายก็ล่างตายได้ละพ่อแม่ไว้เป็นโกนเจริญเจ้าตนบุญลูกพ่อศึกสร้างก่อไปกินเมืองฮือยศเรืองดังเก่าเป็นเท้าเล่าสองตีและเติมมหาสัตโตส่วนว่ามหาสัตเจ้าโตนองอาจแม่ไข่เสวยราชสมบัติเจ้าก็กำจัดจะเป็นคาถากรรมเก่าแสงจักมาเล่าแก่ปิตาส่วนพยาสารใจขัตติยาจาตสัมอาลาธนายังพุทธาลูกน้อยกล่าวอ่อนอ้อยกำกวนเมื่อนั้นอมาตตาทั้งบน60,000หน้าจ้อยจื่นจุคนเกิดมาตามตนพระบาทเขาก็รู้ว่าเจ้าได้รับราชนิมนต์อาณาเป็นมงคลวิเศษทะลงเกตเกษาราชาส่วนผ้าบุญนาโตนสักสวัสดก็กล่าวสีหนาฏกาถาว่าดูลาเสลาลายจึงจ้อยสู่จงยังหือน้อยก่อนทลาป
ปานานะสาลังปวิสิตตวาพระนลินตนใจหมอก็ไหวหน้าล้อศาลาก็แค่เครื่องละสีมาเลี้ยงแลบไว้ยังผ้าเปลือกไม้กองคำนุ่งผ้าผืนขาวงามสะอาดหอยสังวาดมีเปียเจ้าเสด็จเวียนภาคออกตั้งปลายนอกศาลาแล้วจึงกล่าวคาถาว่าอีตังปนะสละอาหารวิเศษประเทศต้องวงกฎเป็นที่กูมาอดอยู่สร้างมั่งกิเลสภาวนา7 เดือนทลานานสลัมอยู่สร้างพัมปาลามิยานคือตานเจ้าจารีสีสะอาดตึงหนอนาดกันหานาดดวงดีตั้งนางมัททีสีอ่อนหน้าแก่เจ้าฟ้าจื่อคุณอินแผ่นดินไหววันสัตตลั่นไปมาพญาลาจะถวายแล้วเต้าตนแก้วนลินก็ประทักสิน3 รอบไว้นบนอบอำลาปัญจังกาติดตอกไหวหน้าล้ออาสลมจ้างตัดผมผู้ฉลาดก็มาแปลงเก้าลาดลาจาหมู่เสนาและพามจบเป็ดก็มาสลงเกตลาจาน้ำอบมาหลายหลากให้เงินมากนาให้คำสลัมพร้อมกูให้แก้วหมูสละสลีพระดับดีพิเศษเป็นเต้าเอกราชาดังอิตาแหล่งล่าเสวยฟ้าแดนสวรรค์ก็มีแล้วเตนะอุตตังเหตุดังอันคาถาปัณธนาอาหันวิเศษพระพุทธเจ้าเทศนาในจีจริยาปิตกะว่าตาตังเวสันตะโลลาจาระโจจันลังปวานะหิดูลาสาลิบทอันว่าพยาเวสันตระรินได้ยินข่าวสารเลียงลาบเจ้าเมืองมะขาบนิมนต์ก็จำละตนผ่านเผาละเครื่องเจ้าละสีทะลงเป็ดที่จืนยาวเข้าเครื่องเต้าลวดดูงามสนานามไหลลังตุกเต้ากังกันมาหมู่พรามนามวนมากป้อมตุกปากถวายปอมตุรินตุริยนนดังสาสาวพับดาวผูปังเสียงดังเกิดก้องดังเมฆล่องที่สายทานนางกุญจรผ่านแผ้วพนับจ้างแก้วเลียงลายนำมาถวายบาทไทยที่จิมใกล้พระนาลีนผ้าภูมินเลิศแล้วสปายดาบแก้วสีกันใจลังสีใสลายสิงเป็นเจ้ายิ่งสามานขึ้นนั่งจันสารตัวโอหงอาจกะพุ่มชัดดาดมุงบนอาหันว่าตนอำมาตย์60,000น่าจ้อยจื่นทุกคนสหาจาตาอันเกิดมากับตนพระบาทเจ้าเครืออาจดูคานเป็นบริวารแวดล้อมอ้อมตินจังทุกไป
นางสีวิกัญญาลายบวนมากพร้อมด้วยทุกภาคนานาจวนกันมาจุเต้าตังลูกเต้าและพญานายเสละนายเสนาและอมาตย์ปาจาราชเศรษฐีก็นิมนต์มาทีสีหนุ่มเน่าอาราธนาเจ้าศึกลงแล้วก็สลงเก้าเกตอันว่าราชาพิเศษเบิกใบสีพดหล่อดีเลิศแล้วควรเป็นนางแก้วเตรียมเมืองและนาตามาตังปากาเสนโตสัทธาอาหะสีสันหาโลสุจิวัตโทสัปปะลังกาละภูสิโตปัจจยนังนามกามุนิหาขักกังปันที่ปารันตตังเพียงคาเวดูนาภิกขุเจ้าตั้งหลายอันว่าพระเวสสันตระบัวบานจำละองค์การแก้วเกียรติทะลงผ้าเตศผืนคานเครื่องอลังการซุบสอดแล้วสปายดาบแก้วกันใจลังสีใส่มาบข้าซึกคาบคืนวานขี่จ้างปลายสานตัวใหญ่งามเท่ใจสามานอาหัมมาดผ่าน60,000หน้าจ้อยจื่นเจียงการเป็นบริวารแวดล้อมเห็นแห่อ้อมถวายปอนว่าพาเวสสันดรตนศักดิ์สวัสดิ์จุงเป็นเจ้าจ้างอาจเสวยเมืองในกาลยามนั้นนางสีวิกัญญาก็เข้ามาอภิเษกนางแก้วเอกมัททีย่อมนางดีใสสว่างเจียนจะจ้างถวายปอนแก่พระเวสสันดรผ่านเผาว่าสมเด็จเจ้าจงรักษานางมาทีหน้าแม่เทวี ส่วนเจ้าจารีกันหาตังกู้จุงก้อยอยู่รักษายังนางแม่ยาตนแม่ยาคือศกแต่อันใดส่วนพยาสารใจตนป่อกับนางนอพุทธดีจุงรักษาแม่เทวีเป็นเจ้ายิ่งกว่าเก่าแสนดีแลดนาอิตัญจะปัญจะยังศรัทธาสองโสภาน้อยนาดได้เสวยลาดเมืองควางลำเปิงถึงปางลำบากเสวยตุกยากในภายนาให้การเมื่อก่อนใจเจ้าอ่อนยินดีด้วยสัมนปฏิสีอันตนได้เจ้าจึงใจตีกองใจปกเปล่าเก่าฮือเล่นมหรสพเพื่อฮือดับมาทุกไม่ในป่าเขาวงกฏนั่นแลสองข้าสัตว์ได้เสวยเมืองเก่าภาพโลกเล่าสองตีเจ้ายินดีจื่นจ้อยในป่าลูกน้อยสองสี่ส่วนนางมาทีราชามาทีได้ประสองสี่ลูกน้อยหน้าจื่นจ้อยยินดีจักเจียนจ่าซึ่งลูกแก้วจุบมาจมแล้วกล่าวคาถาว่าเอกพัตตังปุเลอาสินิจังกานาทิสายินีอิเมอิติเมตังว่ากังอาสิดังนี้
ดูราเจ้าลูกรักแม่แม่พามเท่าแก่นำไปสู่วิสัยสะล่ำแม่จักไป จอมก่อพัมยินไก่เมื่อสองลูกแม่ ลูกไปแม่ยินตุกยากกินลูกไม่มากเงาง่ายนอนเหนือดินทรายมันบ่มีศาสตร์ใบไม้สวัสดลองเจืองหนังเสือเหลืองหุ้มห้อยหนาวจะจ้อยธนาใจลูกสายใจแม่เจ้าแม่ เมื่อพรามเท่าแก่นำไปสองน้องไว้ผ้าต้องเอาสองพี่น้องผ้าไก่กาแม่ก็มาธนานังท่าก็ได้ถึงลูกกำพร้าทุกวันแม่หาหัวมันและลูกไม่มาบ่ได้เป็นลางเหตุว่าเสือสิงสางมานั่งท่าจักดากันกาบข้าคือแม่หมอละนาเข้าสู่สาราอาหารเย็นเยือกแม่ก็มาลองเรียกหาสองเขื่อเล่นไปเหนือทุกทีเย็นสังจีบ่หันในองค์แม่ลุกเป็นไฟผ่าเผาบ่รู้ข่าวว่าลูกแม่อยู่คนใดแม่เยาว่าตายเสือข้าเยาว่าราชสีขวาเอาไปกินเยาว่านกหัสดินลิงลงสูดแม่ก็นึกว่าจ้างไล่พกแตงผงหมาหมูแมงงูงอดกันเกี่ยวกอดกันตายกลางกองทรายและป่าไม้แม่ก็ไปเสาะใส่พันหาทุกปูพาแม่ก็ขึ้นพอบ่หันลูกนอตั้งใดแม่ก็ซ้ำขึ้นไปแถมลาวคุมไม้แม่ก็ไต่ไปเล็งดูบ่หันสองบนจูพี่น้องในแห่งห้องคนใดแม่ก็เยียวว่าสองเขือไปสู่ท่าเงือกกับว่าตกว่าแม่เตียวไปหาบ่ยังแม่จึงตั้งสัจจาว่าด้วยพระบุญอาจแม่ได้สร้างขอฮื้อลูกพระเจ้าจ้างขึ้นมาแม่ซ้ำไปหาแถมเล่าคบที่เก่าหลายตีคือมาสู่กุฏิร้องให้ยกมือไหว้พญาน้ำตาแม่นี่นาอาบนาทุกเต้าฟ้าอะไรนอนกลางคืนไหลกังกาไหลหาลูกกำพร้ายามนอนล้างคาบดังจักมีเปิดผ้าแม่กินนมล้างคาบก็เป็นดังมาอยู่อาสลมเต้าต่อยลังลาเล่นก้อยกับกันล้างคาบก็เป็นดังร้องเรียกนันสะเศร้าว่าพี่น้องแก้วแม่และนาจักมาหาบ่ได้แม่ร้องไห้หอดหิวตายสองสายใจแม่และนาขอไล่แก่จงหายสุนพระบุญอันเกิดมาแต่พ่อแม่ได้สร้างแผ่แก่สองราอย่าได้มีโลกาโศกเศร้าอายุยืนเตียงเต่าตีคาอย่าฟังจะลาแก่เท่าฮือยืนเตียงเต่าแดนเมืองและนาพุทธสติปีโตเตวีส่วนนางพุทธดีตนไว้แว่นฟ้าก็เลือกแผ่นผืนผ้าผืนแปลงก้าแสนคำแดงเป็นขนาดกวนแก่สไปลาดเกยถลงแหวนทำลงคำศพสอด
ต่างแก้วถอดดูลีส่องแสงสีใจจ้าสมแก่หน้าแม่มัททีนางผุดสดีแม่แก้วแต่งแล้วใส่ข้าอุบคำคือสาวจำนำเล่นใจไปสู่แก้วแควนไทยมัททีและนาตามมาตั้งภาคาเซนโตสัทธาอาหาการภาสิกันจะโกสยังโคมะโกมุทธาปาลานิดังนี้พิขเวดูลาพิขูเจ้าตังลายทะลงสินใสศักดิ์สวัสดิ์เป็นขีนาสวัสจัดอันดีบัดนี้จุงกล่าวเถิงปุตติแม่เต้าโจมจึนเจ้ายินดีกับด้วยนางมัททีสีสไปแก้วแก่นไทยจึงนำมายังวัฏฐามวลมากผ้าลายหลากนาคือว่าผ้าปาสิกาใส่สองซ้ำเส้นแลบล้ำใยบัวเจิงขายหัวสนแซวคือขาแก้วแสนดำงามแปะปอดด้วยยอดใหญ่ใหม่มาแต่เมืองไก่เตดเต้ากวนแก่ได้เสวยเมืองผืนหนึ่งชื่อว่าอุตุมปลาเรื่องลำฟ้าดูหลักหน้าตาลายเป็นตาใหญ่เป็นตายายใหญ่ลอดปุนตาสอดแยงดูตาหนึ่งชื่อว่าสิเนลูไม้ตวีปตาหนึ่งนำสมุทรวีปที่พองตาหนึ่งลูกอุดรขวีปตวีปตาหนึ่งชื่อว่าลูกปุพัฒนิมิตใส่ปุณณีตาหนึ่งจุมปูยาวยันกว้างตาหนึ่งลูกอาสาโกยานสร้างสมบัติตาหนึ่งลูกพญาจากงกวัดเสวยลาดตาหนึ่งเทวดาอยู่ภาษาแก้ววิมานคำตาหนึ่งลูกเต้าจตุโลกกบาลอาจนาตาหนึ่งพระอินทร์เจ้าฟ้าเสวยลมตาหนึ่งพญาพรหมตนสักสวัสดิ์ตาหนึ่งลูกนาลาธิราชภาพปรินิมิตสาวัตติตาหนึ่งลูกกินนาลีไล่เจยจมตาหนึ่งลูกยิงใจสมสู่สร้างตาหนึ่งแม่ล้างถือแว่นแยงเงาตาหนึ่งแม่กำลังเอาขอจ้างตาหนึ่งลูกบ่าวสารสร้างการเรือนตาหนึ่งลูกปอกขาเดินเตียวเตดตาหนึ่งลูกแม่น้ำเดินเขตเด่นดาตาหนึ่งสะเป่าความหมายท่าตาหนึ่งลูกจางหน้าดงภายตาหนึ่งลูกเนื้อไปเป็นหมูตาหนึ่งลูกมาอยู่ศาลาตาหนึ่งลูกสิงเสือตาแอนเล่นตาหนึ่งลูกกระต่ายเต้นเดินดงตาหนึ่งลูกราชหงส์บินอากาศตาหนึ่งลูกกุญจรลาดเมามันตาหนึ่งลูกเสร็จพันจ้างเผือกตาหนึ่งลูกเงือกเหมือนดาวตาหนึ่งลูกพระจันทร์ขาวใสส่องตาหนึ่งลูกนางเยี่ยมปองกองใจตาหนึ่งลูกแม่ไม้ให้หาผัวตาหนึ่งลูกงัวอสุภราชตาหนึ่งลูกกวางทัดลายและ
นาคน้ำตานึ่งไก่เถื่อนถ้ำและลาจะหงสาตาหนึ่งรูปสัตว์นานาและนาคน้ำตาหนึ่งรูปอกนางจำตาหนึ่งรูปแม่น้ำไหลจึงไขวัดทาผ้าวิเศษอันเกิดแต่ขมเขตลาดจิบผ้าพื้นแป้งใส่ขอุบคำแดงเลือดแล้ว แม่จึงใจไปถวายแก่มัททีโสมนั่งดีใจจ้าเยือนทะลงผ้าพื้นเนี่ยดูงามและนาตาโตโคมันจะแวนทำลงศพสอดนิ้วมือนางเอวนางเกี้ยวกาดใบสีสร้อยสังวานดีศพสอดแล้วผดับด้วยแก้วมากมวลมีนางพุทธดีสีขาวเป็นแม่เต้าบรมมีใจจมจุนจมแล้วอันวานางแก้วมัททีทะลงผ้าผืนดีงามสะอาดกวนแก่นางเต้าลาดเทวีและนาส่วนนางพุทธดีตนแม่ก็ใจไปถวายแก่มัตตีคือหมากปัดคำนี้เรียบร้อยพนับสร้อยสังวานดูเจียงการใจจ้าใส่สองหน้าจำนำเกือบคำลองรับบาทควรแก่นางลาดอุดมสองน้ำนมดำขาดแก้วบุกมาสะเอวเป็นของแปงนางนาดอ่านลูกสไปหาเกยทะลงประดับองค์หือตลอดอย่าหือข้างหลอดรอในตามเปิ้งใจขจายแก่ลูกสไปมาทีสมนางดีจึนเจ้าแขนสอดมาเม้างามคมนางนัดนุสนมรับใจคือนางใกล้ถวายสารเป็นบริวารแวดล้อมทุกปากพร้อมยินดีส่วนเต้าสีสันใจบรมนาถจะคือโอกาสแก่มาที12อาโคเพนีศักดิ์สวัสดิ์เต้าเป็นเต้าก็โปงลาดรางวัลแบ่งปันกันหลายสิ่งเล่นมโหรสพยิ่งเมืองสวรรค์พ้องฟ้อนฟานเจิงดาบพ้องกกาบของเลือนลังพ้องกอมขึ้นเรือลำใหญ่ลังผ้าลังพ่องก่อไตเสบียงหนังลังพ่องก่อสั่งสะเลือดขึ้นปืนอากาศกลางหาวลังพ่องก็เป่าจนดาบลังพ่องก็ฟาดพันแตงลังพ่องก็แตงคอหอกลังพ่องก็ตอกเป่าลงลางพ่องก็ขับสนเป็นระบำเอื้อมาดลังพ่องก็สวัสดอุสุลาลังพ่องก็ตกสากาลูกใหญ่ลังพ่องก็ซอใส่ขับขานกันลังพ่องก็ขับสานะลองมาพ่องก็ดิดเปี้ยวปาดเสียงหวานหลายสิ่งอานาปาดปีเมื่อนั้นเล่าปุนดีฟังอาพิเศษบุญเรืองเมื่อปุนธรรมเมืองรีบปนเรืองถึงเต็มเถื่อน
ปูด้อยเกลือนผาปังในดงตันป่าไม้นับได้12อโคเพนีเบิกบายสีพระบาทพอขนาดเต็มเดือนและน้ำตามาตั้งประกาศเซนโตสัทธาอาหาสัพพานหิเมอารันยัมหีพิขเวดูดาพิกูเจ้าตังหลายตนทะลงสินบัวลิยาตเป็นขีนาสวาจาตอรหันตาอันว่ามีกามวลมากตามทุกภาคป่าหิมปานมีใจจมบานยอยืนตัวใหญ่น้อยจืนยินดีบ่อลาวีเกี่ยวกาดบ่อกระตำโปดข้าเบียนการด้วยเตจะเมตตาธรรมเต้าตอดไม่ตีหลอดทุกจุมขาวยินดีมกว่าเล่นทั่วฟ้าหิมปานนกทั้งหลายมวนหมู่ลองสโลสะสนจับสาขาปลายบนจิมใกล้เนื้อหมู่ไม้นานาด้วยเมตตาธรรมมาทุกว่าตัวหากเสถียรบ่มีเบียดเกียดกันบ่กระทำลายล่าหิงสาปางเมื่อเวสันตาราเจียวจากอาวาสมาเมืองเตจะเรื่องอะไรลือสุขทุกเมื่อคือลืมอาการเต้าสันใจบานผ่านแล้วก็คือเล่นตัวเต้าหิมปานพร้อมสปานทุกอันเดือนหนึ่งจึงบ่มวนเล่าเอาลูกเต้าเมืองแล้วตนบุญเรืองสักใหญ่ก็แต่งใจไปหายังเสนาผู้ฉลาดยังเต้าราชใส่ไว้แตนตาว่าดูลาเสนาท่านจงลีลาไปก่อนเราจะผ่อนไปตามคนดินจะมาไล่หลังหมู่มาทางแถวไปหมู่ลวดแก้วแกว่งกวัดไกไกวไปตามจ้างและเห็นแห่คุณนางแวดแวดตำกลางเจ้าจารีนำทางไปก่อนนางมัททีแก้วย่อนไปจอมพระเวสสันดรจอมนาถทัดนั้นหมู่นางแก้วรหัสกันหาหมู่นางมัททีงามใจจ้าไปทัดเจ้าฟ้าเวสสันดรหมู่พระกุญชรอายการตนปู่ไปทัดบูนางแก้วราชมาทีส่วนนางพุทธเดชตนแม่ไปจอมเกท่านตางลายหมู่เด็กยิงใจไปตามหลังหมู่ไปสะสู่สะแสนตามขอกแดนจึงกินย่างเมื่อนั้นแลสานที่โยจนมากังส่วนว่าพญาสารใจตนใหญ่ไปด้วยมักกว่าไกวบ่โหดได้12โยชน์คุณนา2 เดือนธนาจึงรอดเวียงแก้วยอดนครพระภูธรผ่านแผ่วก็เสด็จเข้าเวียงใจเมื่อนั้นและนาส่วนเจ้าสีปีไฟฟ้าเขาก็มากวัดแกว่งผ้าปูจามัดแกว่งผ้าปูจาปากันมาข่าวไว้ว่าผ้าแก่นไทยผ้าจุมปู
จงมีสุขตีคาเตียงเต้าเป็นเอกเจ้าสักใหญ่เป็นเจ้าไม่แตนเมืองและนาให้เมื่อกาละดันเต้าก็คือตีกองล่องเปล่าในเขตดาวแดนเลือนว่าอาชญามีคือเถื่อนภัยไว้ว่าอย่าได้ฆ่าสัตว์อย่าได้ผูกมัดตีต่อยแม้นควรนะฆ่าก็คือปล่อยคารุณาคนผิดอาชญาอยู่คอกพุงผูกตอกกังกาจุงฮือปล่อยออกมาฮือเสียงอย่าฮือเขาเครื่องวิปโยคปอฮือคนเศร้าโศกกังวลฟูงหมู่คนอย่าได้ประมาทจุงฮือโอวาทของเราและนาส่วนพญาเวสสันลาดก็ขึ้นเหนืออาสนามีปัญญาที่คืดคงใจห้อมมุ่งถึงตาลว่าวันพวกเวลาการเมื่อเจ้าอาจจักเข้ามาขอกูวนยกยออันใดคือง่ายขอจกใจเป็นตานั่นจ้าเมื่อนั้นหินปันทุกรรมพลศิลาอาจแห่งเต้าราชอินตาก็อสุราล้อนกระดังแข่งสำแดงเป็นเหตุว่าพญาเวสสันดรยังมีใจวันติดต่อกึดใจลอดถึงตาลพญาอินตาตนผ่านแพ้วก็คือผ่าพลแก้วเจ็ดผักการตกลงมานาละลานละลมอ่อนแก้วโอดมแฟนยิ่งบ่ไข่แก้วขัดจริงเหี่ยวย่อมเป็นแก้วเมืองควรค่าตกแต่ฟ้าลงมาตกได้ลาดนิเวศขุมน้อยตกทีถ้อยลายแถวตกเปียวเอวบ่มีว่างและนาให้วันโลนาลุงเจ้าก็คืออมาตตางลายไปมายังหมู่แก้ววิเศษตกเขตคุ้มคนใดจูงไว้คนนั้นได้เต้าต่วนแก้วลาจาคนนำมายังแก้วอ่านตกแก้วตกแล้วไปนอกแดนดาวขอกคนต่างเอามาไว้ในเล่มสร้างอันใหญ่เข้าของเก่าใหม่ทมทอส่วนเล่มสร้างแห่งมหาเวสสันดรเจ็ดหลังและเจ็ดหลังและหลังเจ็ดเล่มปัทมาอันก่อนบ่คือบกบางเตียนย่อมเตรียมสางงามสำเงินคำพร่ำขึ้นตองท่วนสองมีมากเล่มคำหากดูได้ลางท่วนสามเลือดแล้วเต็มไปด้วยแก้วมุกดาหารของเจียงคานท่วนทีหลังท่วนสีเจียงจินมีแก้วมหานินใจจ้าหลังท่วนห้าแกนดูดีมีแก้วมหานินจื้อจ้อยแถวผูกร้อยปันปกหลังทวนหกนั่นนาเต็มไปด้วยแก้วปวาล้ำเลิศวะจีละปกเกิดกับบุญจูลาหังทวนเจ็ดกุณวิเศษวิตุณเตศเจียงการและนาตาโตเวสันตาโลลาจตานังสัตวานาคติโยเมื่อนั้นพญาเวสสันตลาดเกิดในคติยาจัดวงศาอยู่ปั่มเปงปรมีไปใจ
ถ้าลาบได้อายุ120 ปีการเมียนอินสีกากาศก็ได้เกิดบนภาษาทิพย์วิมานเทวสถานการจนาวิโรธชื่อว่าจันสันตุสิเตวราชอุตตมาวเวทในห้องเขตทุสิตาสวรรค์ก็มีแล้วสัทธาอิมังธรรมเทศนังอาหิริตวาจากังสัพโมทะเนสิสัพพัญโยพระพุทธเจ้าน้ำเอาอย่างเวสนานตราจาดกอันพนับกาถาได้ปานาหนึ่งแล้วที่นี้พาโตนแก้วจังนี้กลมลบมาสมธรรมเหตุคือแจ้งพระจึงแสงเทศนาว่าภิกขเวดูดาภิกขุเจ้าตาหลายอาณาว่าหาผลบกกรณีวัดเสวัดนี้นาตกในจุมานุมยัตติกายามนี้บ่ใจตกนะแต่ที่นี่นิโคทรามหาฝนงามก็ไหลหลังทางตกลงมานายจุมนุมญาติกาล่วงแล้วในเขตแก้วหิมปานด้วยพระการดังกล่าวมาและนาจาตกังสมโมจาเนโตพระพุทธเจ้าจึงสำแดงจาดกอ่านเป็นอดีตและปัจจุบันมาเตรียมกันฮือแจ้งพระก็แสงเทศนาว่าโลเพนุปุณโตจุโกเตวทัตโตอาโหสิภิกขเวดูดาภิกขุเจ้าตาหลายอันว่าจูจกะพามผู้ถึงจะลามาแก่เกลือไปยังเหนือเล่มคอในเมืองกาลิงกาลาถอยเท่าเสสาทั่วเต้าจุปายพามตั้งหลายมาสะผูพ่องก็ว่าปุณพ่องก็ว่าปูพ่องก็ว่าลุงบาปมาจุงใจล่อกึดติดต่อวันนี้ยักอักขิทัตตะมันก็ปุณจะไปผีบ่อเปิงใจเยี่ยวมาไฟวูวับไม่เลือนมันโคนหันพอเรืองลุ่งจุกล้ำหมู่คนซ้ำตั้งชื่อว่าจูจกะตกมาในบัดนี้คือได้มาเป็นตันเทวทัตพี่แม่แห่งเจ้าลาหุนอ่านโลกพญาสุปพุทธะออกบวชในศาสนาภคัตตาได้มีอิทธิแล้วปล่อยบังเกิดใจผิดเป็นเหตุมั่งสังเพศและโลหิตตุปบาทแผ่นดินบ่อาจอดอยู่ได้ยะจ้องไว้ลวดคืนกินตกไปในสู่อเวจีนรกการปนวิบากแล้วนั้นก็จักมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าตนหนึ่งชื่อว่าอาสิสโลเมื่อไหนอยู่ได้7 วันก็จักนิพพานกาละเมื่อจะแลส่วนอมิตาปันนาไปมาก็ได้มาเป็นข้าพามกุมกว่าเอาลูกเมียจักงาปองหนีเสียก็บ่ได้เงินตั้นเปะไว้วันเตาเป็นเมียใส่จึนเจตตังพามาเท่าเป็ดจะลากับนางมาได้เกิดเอากำเนิดปัจจุบันดังเราหันมาใส่หากได้นางจินจะบวิการผู้มักสนสออุ้มท้องทอภกถาคตะในกาละบัดนี้แลอาหารว่าพามปา
เจตบุตรอันเจ้าจตุราชใจรู้ด้วยกลัวปุ่นดอยก้อยนดต่างป่าไม้วันนั้นคือหากได้กันนะอามาตย์เป็นนายมาเกี่ยวลาดกันทกาก็ห่างมาจากปินเปียงมาตามพระคาถาคาตาในกาละบัดนี้เลนาอินตาราชาส่วนว่าพญาอินตาธิราชอันอยู่เหนือเขาสุเมรุนาถเขาตองเสวยสองสวรรค์จันฟ้ากายกับเป็ดหน้ามาเป็นพรามมาขอจะยังงามต้นเต้าในต้นเต้าหิมปานบาดนี้กับสงสารมาเล่าเกิดในเชื้อเจ้าผู้บานชื่อว่าอนุรุทธกุมารผู้น้องเกิดร่วมต้องติดตามพญามหานามะผู้เป็นปีจัตถิเตในเชื้อตถาคตาในกาละบัดดีแลอาจุตราราศีวันนั้นโสดสร้างพระโหษสมณธรรมมาหัดนี่บุญจำนำเกิดกว้างในมานั่งปางขว้างหนขวาคือพระธรรมเสนาสาลิบุตรเถระในกาละบัดนี้แลสหันจะโยราชาส่วนว่าพระสันใจพญาเกิดเป็นเต้าเลือดโลกาคือปิตาธิราชแห่งพระเวสสันตราชโอรสบาทนี้พากฏมาบุญจำนำเกิดสร้างมานั่งข้าหนขวาคือพระธรรมเสนาสาลิบุตรเห็นในบัดนี้เล่นนาสันใจโยลาจาสวนสันใจพญาเกิดเป็นเต้าเลือดโลกาคือปิตาธิราชแห่งเวสสันตราชโอรสมานี่พากฏคือพระศรีสุทโธธนะพ่อแห่งกูตถาคตบัดนี้แลอาหารว่าพุทธดีตนแม่ได้สร้างแผ่บุญแต่ปังหลังมานางปูจาพระพุทธเจ้าด้วยจวงจันทร์บุญมาตัญยอดไทยพัฒนาได้สมปานเป็นแม่พระเวสสันนันดอนตันเต้าบ่อเกิดตันดาวเด่นใดคือได้นางสีมหามายาตนฉลาดสมองอัดเนื้อคนพระสุดตนสมเด็จในนานอยู่ได้7 วันด้วยจุติปันไปเกิดในห้องเลือดตุสีตาแผ่เปรตมาบริสุทธิ์ชื่อว่าสีมหาเทวบุตรในกาละบัดนี้แลมัทธิปิโคอ่านว่านางราชมาทีสีโสภาอาข้าวดูหลักเล่าเรือคนบ่มีกังวลใจล่อบ่อยู่หน้าต่อตาจังบ่มีหวังอิงอ้างนางนั้นสร้างบุญมาบ่ใจใครได้ต่างมาบัดนี้ได้แก่นางยโสธราปิมปาแง่แห่งตนแม่เจ้าราหุนในกาละบัดนี้แลจาลีกุมาโลสวดว่าลูกใจสายสืบเชื้องามอาเครือชื่อจาลีมีคนดีอันงามย่อมาติดตามช่วยสร้างบ่อฮือหอนสร้างปารมีบ่อใจไขต่างนาบัดนี้ลูกล่าเกิดเตรียมเงาเอากำเนิดมาเป็นโอรสแห่งพระมูนี
น่าจือว่าลาหุนในกาลาบัดนี้แลนาการหาจินาสวนว่ากันหาลูกพ่อลูกน้อยน้อยหนอสงสารพ่อเตตันบ่ไว้ลูกน้อยให้ล่ำลักว่าพ่อเอ๋ยผียักษ์เพศมันกายเป็ดเป็นคนเอาตัวตนเพื่อข้าภาคกันนั้นนานออกจากจักกินเมื่อนั้นพญาอินตั้นเต้ายินเยือกเย้าขสดปออาจจักอดได้อกร้องให้โกธาว่าจะไปตามเอาขึ้นมาดังเก่าข้าจักพามาเท่าหือตายพานางสายใจจังฟ้องเป็นลูกหมอเป็นลูกน้อยน้องมัททีบัดนี้ก็มาเกิดเป็นนางอุปปวันนาลูกสาวเศรษฐีสัมปติมีบ่อโหดในเมืองสาวัตถีสดเมืองขวางในกาลปัดนี้แลนาเสสาปุริสาอันว่าปริสัทเดือนนี้ไส้คือหากมาเป็นบริษัทสามคือภิกขุอุปาสกาอุปาสิกาบัดนี้แลนาเหตุใดอาหารว่าบริสามอันบริษัทสามอันจะหิด้วยมีแต่แลยามนั่นนางประชาบดีโคตมียังไปตันบวชเล่นนาจึงได้เป็นบริสามจำพวกเพื่อนั้นแลเวสันตโลลาจาโลกานาโมเอวังจาเลธาภิกขเวดูราภิกขุเจ้าตาหังนายอ่านว่าพยาเวสันตราชเป็นนักหาดนอพุทธังกุลเป็นวงคุณเอกราชการออกจากกัพาวาดไกการู้จักปากจำด้วยแม่บ่อตันแก่เต่าได้ยังมีแม่จ้างตัวดึงไปในอากาศเป็นลูกจ้างจากขัตตระกูลเป็นจ้างข่าวเผือกปุ่นปามไก่ลาดเป็นจ้างลาดมงคลปาให้ที่ได้ฝนตกจะลุมบ้านเมืองชุ่มเย็นใจจ้างตัวนี้ได้ขึ้นนี่เป็นนี่สิกเงินเดียวแต่จัดหลังมาเกิดแล้วแห่งนอแก้วธรณีปาหางเมื่อกะหะบอดีกระตุมปีกบอลิกฟิกหมายแตนไปเต้าบ่มีอันใดแตนได้หลอนตายไปด้วยง่ายมิบากนั้นมากายสยองมาเป็นจ้างลองที่นางนี่สินานมั่งมุนมีมาตอบคุณเจ้านี่มิบากอันนี้บ่หอนหายเมื่อนั้นเมืองกลิงกลาตายเกิดแล้วปีจะเข้าก้าปีจะเข้าก้าเหี่ยวแห้งตายฝอยผงพามป้อยมาขอเอาจ้างเต้าก็แต่งห้างเป็นตาลเจ้าเมืองก็มาสนสอคือเต้าตนพ่อขับนี้เพราะวิบากมีมาแต่ก่อนคือตั้นคอนมองใจปาหังเมื่อพญาสันใจลาดปาอัมมาตและบริวารไปเล่นส่วนอุทยานสะสูยามเมื่อคนหมู่ญาติใหญ่ๆหัวหน้าไปเข้าเต้นพวกพาเป้าลองแตงบ่อปลาเข้าสีสางเป็นผู้วิเศษจบแจ้งเจตอันงาม
อ่านมาตามหนต่างเมื่อนั้นเขาเล่งชั้นอาญาฮือเจ้าละสีหนีภาคเพราะอาชัยยาหนีแต่งมีเจ้าละสีก็รีบหนีงะงาวเพราะกลัวกะคุดก็หยุดอยู่โตมาโตดบาปอันนั้นและขึ้นมาขอบปล่อยมาตอบสนองต้านจ้างปองเป็นโตดท่านขโมบจากเมืองไปอาหารหนึ่งเจ้าไปพางผ้าจอมโคน้องนาดเมื่อนางฝันร้ายหลากตกใจผ้าจอมใจรู้แล้วว่าพามจากมาขอลูกแก้วด้านยังปองจูไล่แล้วหือนางแก้วลงใจว่าสีนางไว้เคยตกยากบ่เคยตกยากกันใดบัดนี้มาอยู่ในดงไผ่ยากไรกินลูกไม้ใส่เนื้อตองหากเป็นกองหันนิมิตอันรอบลอยประกอบด้วยกัวเต้าได้พางนางเต่านี้บิบากี้ขอบสยองเมื่อสีนานองสะพูจังบามูโยธาแห่งพาปิตาตนปอเข้ามาล่อในภัยโมหาใจยีนามืดหากใจฟืดกว่าตายหากเอาพรได้สละลงได้มาพระองค์เต้าปอนังมาทีขึ้นพอดูจึงเล่าลมพระจุมปูนอเต้าพระเวสสันดรว่าเจ้าจุงขะเนึงดูพรเมื่อก่อนปางเมื่อข้ามอนเป็นตาลว่าบ่อนานเต้าตนปอจักลำเปิงเอาดิสปนโยธาเข้ามาอาธนาเมื่อเล่าเสวยเมืองเก่าทวนซองพญาอินก็สนองกล่าวไว้ลาอย่าได้เก้ากลัวจึงปาผ้าจอมผัวลงมาสู่ที่เก่าวิบากอันนี้เล่าคือได้ล่วงพระมาทีเมื่อฝันบอดีไปแก้เต้าเปลี่ยนแปรไปมาเต้านั้นใจไข้ไต่ตองหน้าอาหังเอวะคือว่าหากได้กูตถาคตตนประเสริฐตนเป็นที่จังที่ปึงแก่โลกและกาละบัดนี้และนาตุมเหพระขวตาสุตันตังหลายอันพาธนาคือได้สุขสามประการมีนิพพานเป็นที่แล้วดังอันจงได้โสตาภาษาหูตาฟังด้วยการวะคบยามและถ้าลงจำไว้คือมันแล้วปาการปฏิบัติตามอย่างมหาเวสสันตราชาติอันนี้ด้วยดังกูกถาคตเทศนามานี่แลด้วยอันปังเปงตาหน้าศีละภาวนาไปใจแล้วจากได้เสวยสุขสามประการมีนิพพานเป็นที่แล้วทุกชนทุกคนบอกอย่าช้าและนานาคตารทังนิธิตังขียาอาหารกล่าวยังนกรกันปริเฉดอันพนับพนาด้วยคาถาว่า48คาถาก็บังคมสมเด็จเสด็จ คารวะคบปันพระคาถาผู้ข้าตั้งหลายก็ขอสาธุการหันธรรมยัง
หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุนิมนต์ท่านพระวินฐานิสโลนิมนต์ก่อนนะครับเราเอาบุญทำเอาบุญเกี่ยวกับการฟังธรรมมหาจารย์เอาได้ด้วยความยากความทุกข์เราแต่เจ้าจนถึงเจ้าวันใหม่เอาอดหลับอดนอนไม่เปิดแข้งปวดขาเราทำบุญเกี่ยวกับเรื่องนี้จะได้ความเพียรความอดทนนะขออนุโมทนาบุญเจ้าภาพพรเจ้าภาพการที่13มีแม่ชีกนิกาอรุณรัตนาคุณแม่ชีคุณเมธีคุณโชติมาวงศ์ประดิษฐ์คุณทิชาคุณธรรมราชจารุสวัสดิ์คุณทองเหรียญปานกลางและคณะภาพวินธานิสโลพลตรีอภินันท์ดรชยาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้งคุณวิรินทร์พิมลธรรมสิริคุณลวิวัฒน์ปิยธนสิริกุลในเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาบุญด้วยต่อไปก็รับพรยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปปาจันโทปนาระโสยถามณีโชติระโสยถาสปปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังหันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุขอรัตนานิมนต์ท่านเจ้าคุณอาจารย์ได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์แก้วกันนี้เป็นกันอานิสงส์เวสสันดร
ขออาราธนาขอนิมนต์พระพวินฐานิสโรเมตตาจุดเทียนทรงธรรมครับ ปฐมะงามในเบื้องต้น มัชเชกัลยานังนะงามในท่ามกลางอริโยสานังงามในที่สุด ท่านเจ้าคุณพระอาจารย์พระภาวนาธรรมาภิรัตน์ท่านมีความงามสามสิ่งนี้ก็คือศีลสมาธิปัญญา เป็นลมโผลมใสกับศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายทั้งภายในและภายนอกวันนี้ก็ผมจะได้อาราธนาธรรมขอทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาณบัดนี้ครับบัดนี้ก็มาเถิดเวลาอันดีบนน้อยขอนิมนต์ลูกศิษย์ประโยชน์สอยคืนเตศนาธรรมบทใจว่าผู้ข้ามนน้อยมนนาน้อยแกล้งขนาบครับจำขอท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระภาวนาธรรมภิรัตน์ท่านเจ้าคุณพระจารย์จุงเมตตาเทศนา
ผู้ข้าศรัทธาตั้งหลายตั้งยิ่งและใจได้เงียงเงาฟังสาธุสาธุธรรมังอนุกัมปิมังปัจฉาอาราธนังกโรมา วันนี้จะได้แสดงทำอานิสงส์การได้ฟังทำเบสสันตรชาดกแก่พวกเราได้รับฟังเป็นการสรุปถึงอานิสงส์ของการได้ฟังธรรมเนื้อหามันก็มีเรียกว่ายศสรรเสริญสุขนะอายุวันนะสุขภาละสติปัญญาบริวารญาติมิตรนี่คืออานิสงส์อานิสงส์ที่สรุปเนี่ยเป็นธรรมที่เป็นได้แต่งมาในยุคสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชเนาะพูดถึงแต่ข้าทาสบริวารจ้างม้าวัวควายบริถึงยศบริพูดถึงรถยานพาหนะเนาะอันนี้ส่งบอกจะได้iPhone 16อย่างนี้มันบ่มีถึงคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้เนาะรถ EV รถไฟฟ้าบ่มีนะมีแค่ล่องวัวล่องควายมันเป็นของดีอู้ถึงเรื่องเก่าเนาะเขาจะต้องเปลี่ยนอันนี้ส่งเสียหน่อยนะปีหน้าจะพยายามแต่งให้เห็นอันนี้ส่งคำปัจจุบันเสียหน่อยคุณจะได้มีรถ EV ขี่รถสลอยขี่อย่างนี้เนาะมีเครื่องบินส่วนตัวอย่างนี้เนาะตอนนี้มันมีแต่จ้างม้างัวควายล่อเรืออย่างนี้นะติดต่อกันด้วยอย่างติดต่อด้วยโทรศัพท์ยังไม่มีเลยหรอจะต้องเรียนรู้นี่ภาษาตามยุคตามสมัยคำอู้แม้แต่อาจารย์เองอ่านก็ยังอ่านบอกเข้าใจอ่านบอกเข้าใจว่าคำนี้มันเป็นคำอย่างแปลว่าอย่างไรนะเพราะมันเป็นคำโบราณเนาะคำว่าเก่าเราไม่ได้ยินไม่ได้ฟังมาก่อนคำเหล่านี้แต่เป็นเอามาพิมพ์ใหม่ก็พิมพ์ไปตามที่เป็นมาจากคนเก่าโบราณเป็นคำอู้ของคนโบราณพอตั้งใจฟังเนาะ2 ปีมานี้อาจารย์บ่ได้มาเทศน์ธรรมะจาดเดือนนี้ส่งมหาจารย์ทีนี้ได้ลงมาก็มีความรู้สึกดีใจนะอดอิสระเฮามาฟังธรรมกันเต็มวิหารและตลอดทั้งวันเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะสาธาโวสุขากามะอริยเมตไตยังปัสสิตุกามะเวสันตระจาตกังสุนาทะเยจะสุขะธัมมังจริตวาเตปุญเยนะโลเกละมันติสาธาโวดุราสปุริสะทั้งหลายตั้งยิงใจหนุ่มเทาอันปากันเข้ามาสู่ติฟังธรรมบันนี้จักแสดงยังอานิสังสะแห่งการปูจาฟังมหาสันเวสันตราชาสกะอันอาจารย์เจ้ายกออกมาแต่มุขทวันด้วยคำมีต้นว่าเยจนาอันว่าคนทั้งหลายฝูงใดจะไข่ปรารถนาเอาสุขสามประการเป็นสุขแก่ตนไปหน้าและเปลือกไข่หันหน้าพระเจ้าฟ้าจิวาอายาเมตไตก็เบิ่งแต่งก็เปิงแต่งห้างเครื่องปูจาฟังธรรมเทศนามหาเวสสันตระชาตกธรรมด้วยอันคมยำดีวิเศษดังพระพุทธเจ้าหากเทศเทศนาบุคคลผู้ใดได้ฟังยังธรรมะมหาเวสสันตระเวสสันดรผู้นั้นเจ้าที่ตายจุติก่อนตายจากได้ปัญหาจากเมืองคนก็จะได้เอาตนไปเกิดในจันฟ้าเลิศอาสวะอาวสาอันว่าเสียงอายุขันธาแล้วก็จะกระแก้วลงมาเกิดในสถานห้องเลิศเมืองคนวัตถุอันใดแห่งตนก็มีจุสิ่งจะเป็นผู้มีบุญยิ่งกว่าคนทั้งหลายเลยนะเยเกจิอันว่าบุคลผู้ใดมาปูจาทำดวงใสจิวาเวสสันดรแล้วก็จะได้กัดแก้วจากพยาการจุติบนาก็บ่ได้เกิดในทุกติอันบ่ประเสริฐสักเตื้ออันจะมีสมบัติตันจมจื่นคนหุ่มเหินบันทนาหือเหตุได้ปุจจาธรรมเวสันตระชาลาดบ่จริงบ่ได้หนีจากต่างบุญและตัสสะวรกันทังละพิตัวเยปูเจติเยจนะอันว่าคนทั้งหลายฝูงใดได้ปูจาเอากันทศพรอันคำอันเคารพข่มย้ำดังอันพระบุญอันนั้นก็จะหือสนดังปรารถนาบ่ได้ไกลกาตั้งมวลบ่ได้แผ่ผวนก้อยกาดก็จะได้ภาษาโยยามีจอบฟ้าอันวิจิตอันนิสนาโดยแก้วงามแล้วด้วยงามเลิศแล้วบรมวลจ้างมามวลทรัพย์สิ่งสุลำเลิศยิ่งตั้งตัสสะวราอันกุฎอินทาเจียงเจ้าคือเป็นนางน้องนาวบุษดีสมปรามีจ่วยก้ำเบื่ออันเลนะหิมะบันตังละพิตัวเยปูเจนติอันว่าคนทั้งหลายฝูงใดได้ปูจาธรรมมีมาปานดวงพิเศษพระอานิสงส์เทศมีหลายก็จะเฮือสุขสบายยิ่งร่ำยิ่งจำเริญยิ่งโดยเข้าของเงินคำของเมียลูกเมียมากสุขหากมีเหลือประมาณตาหน้ากันตั้งละพิตัวปูเจนติคนทั้งหลายฝูงใดได้มาปูจายังตนะกันดวงพิเศษด้วยสัตตมหาทานก็จะมีบริวารบ่น้อยพายิ่งใจ700ทั้งหนุ่มสาวน้อยวันนับอยู่งามสมดังฤทธิตามไฟอ้าง
อันตนได้สร้างธรรมตัณขันธ์นั่นแลวันนับประเสนังละพิตวาบูเจนที่อันว่าคนทั้งหลายฝูงใดได้ปูจาธรรมดวงวิเศษจิวาวันนับประเวทดวงงามจะมีปัญญาหลามหลายหลากเสวยแคว้นมากจุมพูฝูงศัตรูเข่งขาบสมบัติมากมีมาฝูงเทวดาอยู่เฝ้าเหตุได้ปูจาธรรมเจ้ากันวันนับประเวทแม่นเกิดในประเทศใดคนเอาใจเอ็นดูต่อเหตุได้สร้างก่อวันนะประเวทนั่นแลโยกตะปัปพังระบิตัวเยปุจเจนติอันว่าคนทั้งหลายฝูงได้ในปุจจาการจูจกอันคนทั้งหลายฝูงนั้นจักได้พระบุญวิเศษสมบัติเต้หลวงหลายมณะใส่ผิวพองเป็นตีโยยองวันทาสินิหาแก่คนทั้งหลายจะได้ค่ายิงใจจุเมื่อคนหักถูกเนื้อพึงใจจะมีภริยาสามีกาบุตรีบุตตาฟังคำสอนสั่งเป็นดังนังอมิตตาปนาตนฟังคำสามีกาผู้เท่านั่นแหละนาจุลวันนังละปิตัวเยปูเชนติอันว่าคนทั้งหลายฝูงใดได้ปูจายังทำจุลปนออกจากบัวละมวลด้วยส่วนอุทยานป่าไม้ตั้งส่วนต้นออกไม้สะบกคลณีพระดับดีโดยเงาบัวหัวป้านป่าไม้นั่นก็บริบูรณ์ผุนดังงามเงาลมใบบังทุกเมื่อกวนถูกเนื้อเปิงใจหาพยาธิภัยบ่ได้บ่ได้ไว้ปูจาการจุลปนนั่นแลมหาวันนังละพิตัวปูเชนติอันว่าคนทั้งหลายฝูงใดได้ปูจายังกันมหาปนจากในอานิสงส์บุญไหลนามัคคาเขตประกอบด้วยยาวเรือนแสนสิ่งจังมามิ่งวัวควายสมบัติหลายมีมากด้วยพระบุญหากรักษาเหตุได้ปูจาและไว้ยังทำมหาปนนั่นแลกุมารปัปปังละปิดตัวปูเชนติอันว่าคนทั้งหลายฝูงได้ในปูจายังกันกุมารละบันใหญ่จะได้สมบัติใหญ่ไต่ตามมายุดสมบัติหนาแก้วกว้างเป็นดังเจ้าจ้างผ่าชมพูจะมีคนเชิดสู่สังเวชสุดเสียงเขตถึงนิพพานจะได้หันพระอริยเมตไตรบอกกาศสมบัติมากเมืองคนจะถึงนิพพานจนสุดเขตก็เพราะเหตุปุจจายังทำกันทักกุมารนี่แลมัทธิปปังลาบิตัวปูเชนติคนทั้งหลายฝูงใดได้ปูจายังกันมัสสีก็จะมีสมบัติดีมวลมากอายุหายินยาววันนะขาวผิวผ่องยามเที่ยวต้องไปผลไลละพระสการไหลมาสู่สมดังกรรมปรารถนาจุปการยะสะบริวารก็เชื่อฟังบ่มีไผเบื่อแหนงนายลูกเท่าหลายก็ได้เปิงย้ำได้มาถึงจราเหตุได้ปุจจากันมัสสีในแลสกปะปังลาปิตัวปูเจนติอันว่าบุคลาผู้ใดได้ปูจายังสกบันก็จะผลิตบุญนังโดยสมบัติจะได้ถึงความสวัสดีเป็นดีถ้าแก่คนในเทวดาทั้งหลายละพระสการไหลมาสู่จังมากูสีเนหาเป็นที่ทับปูจาแก่คนทั้งหลายเขาของหายก็จะคืนมาเล่าก็เพราะได้ปูจายังกันสกบันนั่นแลมหาราชปัปปังลาปิตัวปูเจนติคนใดได้ปูจายังทำมหาราชก็จะมีพระหากนาบุญก็จะได้มาตันโลก
ทั้งเครื่องบริโภคโภคามีเสนาสีจำพวกเป็นบริวารยศศักดิ์สการไหลมาสู่เตียนย่อมได้สมาคมกับหมู่ญาติพี่น้องผัวเมียสังฆเยียคาทาสแถมนางนาสนมทั้งหลายงัวควายหลายบอกขาดคนฟ้อนคนขับฟ้อนมากมีดุริยดนตรีก็จะมีตั้ง7เหล่ามีเสียงม่วนปุจจาก็พอได้ไว้และปุจจายังกันสกะบันนั่นแลชาคติญะปัปปังระบิดตัวปูเจนติอันว่าคนทั้งหลายฝูงได้ปุจจายังกันสกติก็จะได้สมบัติทั้งมวลหมากผู้ค้าหมู่ค้าศึกหากเก่งขามไผ่บ่มาลามอิงหนีจากได้ปันรีบเสวยสุขหายจากความทุกข์ฝังปอดระดับพ่อยอดเวียงแก้วนิพพานนั่นแลนักละกันตั้งนาภิตัวปูเจนติอันว่าบุคลาผู้ใดได้ปุจจาแล้วยังดวงแก้วจิวาละครกันพระนาบุญตันกับเกิดจากได้เสวยอานิสงส์เลิศทุกภาคาจากได้เป็นพญาตัวใหญ่ หมู่ไฟ มีหมู่ไพร่เจนะเจจีเราเห็นแห่เฝ้ายำเก่งเทนาแปลงจ้างมาเทนารถกาเที่ยวดินเดินตามดินในอากาศพักขาพักขีจัดชินีหาจากได้สมาคมขยัดที่กาพ่อแม่พี่น้องเลยแต่เดิมมาสมบัติสังกัญญาบ่ได้เหตุว่าได้ปุจจากันนักละและนะหูจาปะเกเตนะยันติทุกติเตนะปุญญาสาปะเกอันว่าพระสังฆายนะพระสังฆนาจารย์อันในอธิษฐานบางก่อนได้เทศนาไว้ว่าอันบุคคลผู้ใดได้มาปุจจายังเวสสันตนาชาดกผู้นั้นก็จะได้เป็นเจ้าพญาในเมืองคนมียศบริวารหมู่โจรมีมากยังมาหาเรื่องนั้นมีของนันทะเพลี9,000 ลูกเปียปิ่นผู9,000 เสียงและสัทธะสำเนียงชมชื่นสนุกต้องตื่นทุกราตรีอาสาตสีมีหมากพร้อมทุกอยู่บริเวณล้อมบริบัติพระสมบัติลำเลิศก่อจะเกิดมีถามเล่มเงินเล่มคำและเสื้อผ้าตังจังมาและเขาเปลือกเขาสารเขาจักมีตามดังคำพัฒนาทุกเมื่อจำเดินเปลือกมงคลยะตามีในกะละเมื่อใดตถาในกะละยามนั้นพระอาศีอริยเมตไตรมาทัดให้มาตรัสพญาสัพพญูเป็นพระพุทธเจ้าไปนาบุญแก่กาก็จะได้หันหน้าท่านบ่สงสัยเหตุได้เป็นป่าไถยะกับธรรมมหาเมสันตราชาตกะอันสังฆนาจารย์หากยกมานี้แล้วก็จะได้ถึงเวียงแก้วยอดมหาเนรปานบ่อยาจาและนาเทศนาปริโยสาเนสาธิกาอัมธรรมเทศนาโสตาปฏิภลานิปาปุนิงสุพหูจนาอันในเหมือนแล้วพระธรรมเทศนานี้แล้วอันว่าคนทั้งหลายก็ได้เกี่ยวยังโสตาสติสาคาอนาคาอรหันตาตามบุญสมภารอันตนในคตาธิการมาแต่ก่อนก็มีวันนั่นแลมหาเวสสันตรานิสังสานิทิตาขีญาเทศนายังอานิสงส์มหาเวสสันตระชาดกก็บังคมสมเด็จเสร็จแล้วก็ตัวนี้ก่อนแล้วขันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุ
สาธุสาธุต่อไปกับผมทั้งกลุ่มอุโบสถศีลจะได้ สุมาควตันตานทำมหาชาติชาดกทั้ง13กันทั้งต้นธรรมแล้วก็ครัวสัตตบริพันธ์ทั้งหลายทั้งสะบกกรณี ทั้งต้นธรรมที่มีทั้งคาถาปันมีจ้อตุงปันมีทูปปันเทียนปันรวมทั้งโคมไฟ12ราศีตัวเองแล้วก็พวกบริวารที่อยู่หลายล้อมทั้งราชวัตรชัดธงทุกอย่างจะได้ถวายพร้อมเดียวกันเข้าไปสู่ในอารามควงแก้วเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาสืบไป เจ้าหน้าที่ยงกันต่อไปกับผมจะได้กล่าวกรรมสุมาโคตานแล้วก็จะได้อัญเชิญเทวดาแล้วก็จะย่อกุลพระรัตนตรัยแล้วก็จะกล่าวคำเบญตานธรรมมหาชาติขอทุกท่านได้อยู่ในความสงบเน้อครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุโอกาสะพันติคาเดสัพพวัตถุตานานาบัดนี้กลุ่มอุโบสถศีลและมูลศรัทธาตั้งหลายผู้มีใจใคร่ได้ทำได้ตกแต่งห้างและดาตานก็เป็นการบัวระมวลดีพร่ำพร้อมที่จะยืนน้อมถวายเป็นทานมีตั้งบุพาบานดวงดอกไม้อันตกแต่งไว้เหนือขันเพื่อจะขอสมมายังวัตถุตานังหลายหลากสัพพะพร้อมพระจุอันดังข้าจักเว้นวางกล่าวไว้งามเมื่อผู้ข้าตั้งหลายได้ตกแต่งห้างดาตานหลอนว่ามีใจบ่จื่นบ่บานมัวมืดได้กล่าวกำลังเลือดโมโหนับปาโลออกปากเป็นกำกล้าหยาบวจีกรรมกูพิษจากกองทำสิ่งคือบุพคายิ่งหลอนบ่ได้บังเกิดขึ้นในใจมูลจนะภากเจตนาบ่มีใจข่าวใสผ่องแผ้วปราภากเจตนาหลอนว่าได้หือตานแล้วบ่มีใจจมชื่นยินดีบ่มีปิติชื่นต้องยังมีใจวงคองโดยโรภามเชรธรรมผู้ข้าตั้งหลายก็กลัวเป็นโตสากรรมติดแปดจริงได้แขวดขอสมมาขอสัพพวัตถุนานาภายโปรดหายจากโทษและเวรกรรมหายจากนิวรณ์ทำกรรมอันจังห้ามเสียยังหนทางอันขึ้นสู่จันฟ้าและนิลปานแก่ผู้ข้าตั้งหลายจุผู้จุคนจุใหญ่น้อยใจยิ่งนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีกายตัวเรวจีตัวเรมโนตัวเรสันจิจะปมาเตนะวาสันจิจะปมาเตนะวากายกเมนะวาวจีกเมนะวา
มโนกมเมนะวาอาติตาโตสังอนาคตโตสังปัจจุปันนโตสังสัพพังโตสังฆมันตุโน สุนันตุพนโตเทวานาคาราชาอินโทยามราชากัปปะราชาธารณีสิริคุตพิธานาวาสารคาปิตามตาปุภการาเทวโมทันตุตัสสมาตุมเฮหิอนุโมทมานาโหนโตเทวสังขายโยฟังรามุเทพดาวพรหมพฤกษ์ดาวเขตคงไข่ธรณีไกลอากาศกว้างไกลพระนมแผ่นดินกลมทั่วทุกดาวโค้งเขตดาวดันดงรีอันอยู่ในนาตีนั่นนามตุกเถื่อนทำสารสรีตังเสญญามากมวลมีตังคิลีปะพะเตอสุเรอยู่ตัวดาวตั้งกุมพันหัดเอาทัพพยคายักขีรอดอเวจีใต้ลาตั้งเต้าเที่ยวราชอาจกระยมวิบาลจตุโรกสี่องคารจอมเจืองเงาเจิญตั้งเต้าเที่ยวราชองค์อินอมรินทร์อันอยู่จันฟ้าสอกามาอันเจิญมาตัวตั้งคงโสรสะแผ่ถึงพรมเจื้องเจ้าถ้าหลับต่อเต่าเนวสัญญาตั้งเสือว่าเทวบุตรเทวดาหักษาพอเฝ้าโบสถ์พระวิหารรอยพระพุทธบาทพระธาตุเจดีย์กุฏิท่านเจ้าอาวาสแห่งวัดรำเพิงตะโปธารามที่นี่ขอเจิญมาน้อมนุโมทนาทานมาเป็นพยานแห่งการตานฝุ่งนี้พร้อมน้อมไปยืนยอถวายแก่พระยาอินตาไปเทศนาไขอ่านฮือพระบุญอันนี้สร้างเสงสาในโรงธรรมสาราเป็นเก่าถ้าลาบต่อเต้าสู่เวียงแก้วเนรปานนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีโยสันนิสินโนวาระโพธิมูเรมารังสาเสนังมหันติวิจัยโยสัมโพธิมาคันชีอนันตัญญาโนโลกุตโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆังโยโสภะคะวาพระเป็นเจ้าเลิศดวงใดสันนิสินโนอันสถิตแล้วนั่งเหนือเต้นแก้วแทบไม้โปสลายมาราวิจโยหมู่เจียนจากไปตุกดาวมากมนมีสัมโพธิมาคันชิทลัดถึงแล้วปัญญาแก้วชื่อสัพปัญญูโตนเป็นครูแก่โลกยอดใหญ่ยะยานตัดกิเลสสันดานมุดหมอดเมียนหมู่แสนเสียนจากราคีอนันตัญญาโนโตนทะลงปัญญาดียศยิ่งกว้างบ่อาจอ้างจักขณาโลกุตโมตนพาเสดกว่าโลกาตั้งปณมามิพุทธังอันว่าพระพุทธเจ้าตนผาแป้ยังจีนามานติวสังผู้คาก็ไว้จุวันมาตั้งปณมามิธรรมังโยพนมก่อนนบไว้จุวันมีตั้งปณมามิสังฆังสาธุโอกาสสิริวิสุทธิมกุตาวโรสดอุดมบรมพุทธาติรัตนไตรตนผ่านแผ่วผักแก้วเจ้าตั้งสามประการ
อย่างกลี้บานงามเรืองเรือเปือหือใดกะตำตาลป่าระมีศีระป่าระมีไว้เป็นยอดขอดไว้กับตัวจูจัวภาวะจะตีไปใจทาราบหอยนาไปรอดเวียงแก้วยอดเนลปานในตีขากันละวันนี้ก็เป็นวันดีที่เหตุว่าเป็นควันขึ้นหนึ่งแลมหนึ่งคำพร่ำว่าศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายมีใจใฝ่ให้ฟังธรรมมหาจาตุดวงพระเสริฐเพื่อเกิดประบุญกุศลเอาตนไปสู่ยังที่อยู่กระเสมสีดังธรรมพระมุนีไขกล่าวไว้ กันว่าคนโลกไตสงสารใกล้สุขอยู่เจยบานเตียงเตาบ่มีทุกโศกเศร้าสิ่งอันใดกันตายไปจากโลกนาหือใดหันนาพระเจ้าอาริยะเมตไตรจุงแปลงใจใสสะอาดหือใดฟังธรรมและตานธรรมมหาชาติตั้งแต่ผูกเก้าทลาบต่อเต้าถึงผูกปลายมีเครื่องปูจาหลายปลูกจุสิ่งหือบัวละมวนยิ่งจุอันผาตีดปอปันพร้อมไข่ดอกบัวใส่น้อมปูจามีจ่อและตุงมาลายละเข้าปันก้อนหักปอดีคาถาปันมีครบกล้วยทวนบอกขาดดวนดังคันนิ่งหมายกันคนยิงใจน้อยใหญ่ปฏิบัติได้ตามกองเตียนจักสมใจปองแต่เราจักหันได้หันนาพระเจ้าอาริยะเมตไตรอันจักราไกลมาโพดโลกได้พ้นทุกโศกในวัฏสงสารได้สุขเจยบานไปนาเหตุนั้นนาผู้ข้าศรัทธาตั้งหลายต่างมีใจฝ่ายจมจืนสู้เข้ามาสู่อารามนำเอาดวงธรรมงามมาคนละผูกเพื่อถูกตามประเพณีรวมกัน13กันมีบ่เศร้ากันเล่กันเก้าจื่อทศพรลำดับถึงนครกันอันเป็นพวกปลายดังมีชื่อหมายแข่งเจ้าละมุนละศรัทธาแต่ข้าพเจ้าเอาไปแปะไว้คือเทวบุตรเทวดาอนุโมทนาทานถ้าอ่านไปมันจะยาวรวมกันมี13กันบัดนี้ศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายจะขอถวายเป็นทานขอเป็นบุญสารกำจูศาสนาแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทลาบต่อเต่ามาปันประวัติศาสตร์ขอพระทรงมีเมตตารับเอายังการปูจาธรรมมหาจาตอันบูกาหักน้อมยืนยอถวายขอพระบุญแผ่ภายอันพาเสริฐมาบังเกิดกำจูผู้ขายำอยู่โลกลาสงสารคือสุขใจบานอยู่ชื่นจอยบ่มีทุกข์ใหญ่น้อยโพยพายามตายไปจากโลกาขอเป็นนาวาล้ำใหญ่ได้ขี่คำไต่วัฏสงสารถึงนิพพานเวียงแก้วเป็นที่แล้วมโนในนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดินลีดังผู้ขาจักเว้นวางกล่าวไว้ตามมัคคภาษาบาลีว่าพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุโอกาสะมายังพันเตภุปปะบุปผาราชาตานังเวสันตระจาตกังสัพพววัตถุนานาตานังสัปปริวารังสังคัสสะโอโนชยามะทุติยัมปีมายังพันเตภุปปะบุปผาราชาตานัง
เวสันตระ จาตกัง สัพพวัตถุ นานา ตานัง สปะริวารัง สังคัสสะ โอโนชยามะ ปฏิยัมปิ มะยังพันเต ภุปปะบุปผา ลาชะตานัง เวสสันตระ จากะกัง สัพพวัตถุ นานา ตานัง สปะริวาระ ตานัง อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ยาวะ นิพพานายะ สังวัตันตุโน ขอเชิญทุกท่านได้เข้าประเคนตั้งแต่การต้นธรรมหลวงแล้วก็มันลุกไปไม่ได้เนาะเอาประเคนกันหลวงกันด้วยกันเชิญทุกท่านนะครับขอเชิญเลยทุกคนนะครับที่อยู่ในนี้ครับตึงบนเลยครับแตะกันก็ได้ครับผมเชิญทุกท่านกลับไปนั่งหน้าที่รอบรองเดิม เตรียมน้ำยาดหมายตาลรับพรจากท่านเจ้าคุณอาจารย์เดี๋ยวรอท่านพระอาจารย์เพื่อนพร้อมก่อนนะครับ รับพรนะ เอวังโหตุสัมปจิตายะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสสตุสพเพปุเรนตุสังกปายันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาเอวังโหตุดีอาจในวันนี้สลีสุภมหามังคละอันประเสริฐในโอกาสดีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาอันนี้หมายมีพระภิกษุภิกษุณีสามเณรเมชีอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาสาธุชนน้อยใหญ่ทั้งที่ใกล้และที่ไกลได้มีกุศลศรัทธามาร่วมกิจกรรมทำบุญในการทำเทศมหาชาติเวสันตรชาดกพร้อมได้ถวายทานโดยปัจจัยทายทานน้อยใหญ่มาบำรุงเพื่อบำรุงพระสงฆ์บำรุงพระศาสนาสมาปฏิบัติ
ในโอกาสนี้เจ้าภาพไหว้ปัจจัยให้ทำให้ส่งเวสสันตระชาดกอันมีคุณโยมแพรคุณชยคุณวัชระแก้วกิริยานคุณพร้อมด้วยครอบครัวคุณสวนีคุณศิรวิทย์อาทิตย์โยมศรีเมธาพรสมพงษ์และพระคุณตรีอภินันท์ดรชยพรเดือกัตโถธนพลเจียมแจ้งมิดินวิมลธรรมสิริคุณระบีวัฒน์ปิยธนสิริกุลและท่านธานิสโรคือพระภวินจันหอมพร้อมด้วยคุณพ่อจะเราคุณแม่อาภรณ์และพี่น้องญาติมิตรให้ทำบุญถวายทานเป็นเจ้าภาพถวายทานแก่พระสงฆ์ที่ได้แสดงธรรมเทศนาเราทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญความดีในวันนี้แล้วด้วยปัจจัยให้ทำน้อยใหญ่ไม่ถึงการกิจคนเข้ามาทุกประหยัดแล้วถวายปฏิบูชาเราไม่ทุกเทียนบูชาในวันนี้เป่งขึ้น15 ค่ำพลังอานิสงส์คุณงามความดีที่ใจจัดสถานที่บัดในวัดของเราให้เหมาะสมกับเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาสมาปฏิบัติน้อยใหญ่ขอบุญกุศลนี้จงเป็นพระอานิสงส์ตบัดเดชะพระวักปัจจัยอุปถัมภ์คำจุนพระภิกษุภิกษุณีสามเณรเมชีโยคีอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาน้อยใหญ่ทุกคนทุกท่านได้งอกงามไปบุญในสัมมาปฏิบัติให้เจริญงอกงามไปบุญในฐานะสิไม่เสียละไม่ภาวนาไม่เจริญในสมาธิภาวนาปัญญาภาวนาทุกสิ่งทุกประการของเราได้เป็นพลังบุญเกื้อกูลเป็นปณิสัยกำจุนให้ได้เข้าสู่ความเจริญแห่งอริยมรรคอริยผลเพื่อเป็นความเจริญงอกงามไปบุญในพระที่จะให้เราเข้าถึงมรรคอริยผลนิพพานเป็นที่สุดพลังบุญนี้เมื่อเรายังบ่ได้เพียรพ้นจากวัฏสงสารของทั้งใดมีบุญสมบัติทั้งใดมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเป็นที่สุดของในเจริญได้รับยศสรรเสริญสุขพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยข้อปีเดียวมันยามจงระงับดับหายมีความสุขกายสุขจิตมีความสุขความเจริญในหน้าที่กิจกรรมการงานทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เป็นที่รักที่บูชาของเรามนุษย์เทวดาทั้งหลายและขอได้รับกันแล้วมนุษย์นับถือบูชานะจากเรามนุษย์เทวดาทั้งหลายขอเราทั้งหลายได้มนุษย์ได้นับถือในบูชาในพระรัตนตรัยเพื่อความดับทุกข์เพื่อความถึงสันติสุขเพื่อความสงบเย็นเพื่อความมีความเจริญของอภัยบุญในหน้าที่กิจกรรมการงานน้อยใหญ่จงมาเกิดผลจงมาเกิดมีจงจะมีจังแต่ดีๆพลังบุญนี้เขาแผ่ไปถึงยังเทพบุตรเทวดาเทวาเราพอเกิดไม่เกิดจากกรรมในเวรเทวาเชวาปิตามารดาปุญญาตายายมิสหาพี่น้องเทวาเราอันนี้จะพอหยดเชียงได้แต่ไม่แต่จะไม่อัตบาเทวีเราถึงพระสงฆ์ทุกเจ้าทุกองค์พระองค์มันที่ได้ลงรับรักขันมรณภาพไปแล้วพระวิสุทธิสามเณรเมชีโยคีทั้งหลายญาติกาวงศาญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนสรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้มีส่วนปัตตาอนุโมทนาให้ถึงสุขพ้นจากทุกข์ตามคติวิสัยของตนจงทุกประการนั้นจึงจะมีแต่งแต่ดีๆยันจะโคทักขินาทินาสังคมิสุปฏิทิตาทิคารตังหิตายาสัทธานาโสภคปติโสยติธรรมโมจะยังนิรสิโตเปตานาปูชาจักตาอุราลาพันจะภิกขุนามานุปทินังตุมิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติขอบารมีบุญนี้จงสำเร็จแก่บุรพกษัตริย์ที่เก้าเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่สมัยทุกพระองค์ตลอดถึงอาศัยผู้ครองจากสุโขทัยอยุธยาและนครศรีทุกพระองค์แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพุทธราชจุฬาโลกตั้งแต่รัชกาลที่1จนถึงรัชกาลที่9พระบรมวงศาวงศ์ที่ได้เราขานไปแล้วทั้งในพ้น
มีความสุขบุญจตุกรรมที่มีใสของบุญนี้จงเป็นปัจจัยเพื่อแผ่ไปถึงพระบรมราชชนนีอันปีหลวงในพระนามเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้มีส่วนประทานอนุโมทนาในบุญกุศลนี้จงทุกประการนั้นจงจะมีแต่งแต่ดีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุ กิจกรรมของเรายังบ่จบเลยเนาะขอนิมนต์พระสงฆ์พระครูประนมพันธ์และสงฆ์ทั้งหลายได้เริ่มให้พร้อมกันสวดมนต์